สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์รอ1 2
โลเทสกราบนมัสการท่านพระครูเจ้าท่านพระครูนพดลสุวรรณเมธีผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยมหาจุฬาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตที่เคารพอย่างสูงและขอสวัสดีท่านพุทธศาสนิกชนที่เคารพรักทั้งหลายทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันดีเป็นวันสลีนะครับวิเศษเป็นวันที่เราจะได้ฟังเทศน์มหาจารย์การเทศน์ธรรมมหาจารย์ในวันนี้ของวัดสถิตบรรพตได้แบ่งเป็น3ช่วงช่วงแรกก็เป็นวันนี้เป็นวันที่27กรกฎาคมมาช่วยกันหลายเรื่องอาจารย์จะขึ้นมาแล้วช่วยกันนี่ครับก็วันนี้จะมีการเทศน์ทั้งหมด6กันนะครับคือมาลัย9นะครับที่ก่อเกิดองค์พระรัตนตรัยคารวะแด่พระสงฆ์องค์เถรานุเถระทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงเจ้าก็พี่ในน้องเพื่อนปองวงศาปู่ป่าเอาอาตายายทั่วห้องบัดเดียวนี้นะเสียงดังจ้องสะล้อซอซึงม่วนเพราะมากันเถอะนะให้มันเหมาะเจาะใส่ขันแก้วให้เนอพุทธธรรมะ
ตอนนี้ศรัทธาพี่น้องที่อยู่ตั้งนอกเนอะก็เดี๋ยวจะประกอบพิธีทางศาสนาจะเริ่มไหว้พระหับศีลตามเวลาเนาะตีมาแล้วก็ขยับมาตั้งนาเลยแม่อุ้ยแม่ย่าแม่ย่าสาลีโยมบีเรียนเชิญมาเลยมานั่งข้างหน้าเดี๋ยวมันออกอะไรเขาเรียกว่าอะไรออกโซเชียลเรียนเชิญโยมแม่พัดวงพรมสายมาแม่ย่าเอาแม่ย่ามานี่แม่ย่าไปนั่งบมแม่ย่ามาเพ่เป็นประธานเก้าเพ่แม่ย่าสาลีมาพ่อมานั่งแถวหน้าให้เต็มถ้าคนใดอยากถูกหวยรางวัลที่ 1มาแถวหน้าให้เต็มกันเนอะแม่สุมาลีมานั่งข้างหน้าแม่สุมาลีขยับมาดังหน้าเลยเนอะแม่สุมาลีศรีชัยตาหน้าให้เต็มก่อนทั้งหลังเลยจะมาที่หลังมาเพ่ลูกเนาะกำลังบุญหาสถานที่อยู่มาตั้งหน้าเพ่แม่มาตั้งหน้าให้เต็มเอาจังฟ้อนเอาซีดีส่งเอาเทพส่งเลยทุกปีจุกครับเปิดกำเด้อให้ฟ้อนเหี่ยชุดหนึ่งก็เดี๋ยวก็จะไหว้พระจังฟ้อนเอาอันนั้นมายังซีดีเอามาเสียบเลยขยับเข้านานนะแม่ขยับเข้ามานานเลยไม่อยากมานั่งหน้าเพ่ไปว่างไว้แอมยังครูบาอาจารย์ไปจะนั่งพุ่นไม่อยากนั่งนี้ไม่อยากนั่งนี้เอาไปให้ตุปิจุกบาเดียวเนี้ยฟ้อนจบแล้วก็จะเอาชุดเดียวเนอะชุดเดียวก่อนอย่านั่งเลยไม่ย่าสาลีแต่งเราสวยไปนั่งข้างหลังมาข้างหน้าโยมบีเรียนเชิญเลยที่นั่งหน้ายังมีดักครับขอเชิญพุทธศาสนิกชนมานั่งเก้าอี้นะให้เต็มครับทุปิจุกดูแลเรื่องซีดีครับเปิดเพลงครับไอ้นัดมาเถอะครับทุกพี่จังฟ้อนมาเลยเนอะเวลากระชับหน่อยเวลากระชับหน่อยอะไรนะเอาฟ้อนตรงนี้แหละจังฟ้อนมาเข้ามาเลยเอาไหมครูจันล่ะเอาเพลงเดียวพอก่อนเอาเพลงที่สำคัญพอก่อนเอาเพลงที่สำคัญพอก่อนเอาเลี้ยงเข้าล็อกเลยก่ะเอาเลี้ยงเข้าไปเลยขยับตัวนั้นออกมาตุ๊พี่หนุ่มขยับไอ้นี่ออกมาดิเนี่ยไอ้กล้องนี่ทั้งชุดเลยขยับออกมาเลยกล้องก็ออกไปนอกเลยกล้องก็ออกไปนอกเลยครับแม่เอาไว้ถ้าจะนี่เอาไว้ปุ่นเขาแบบตีปุ่นไหนตีเขาอยู่ตีเขาหนังตะเกียบปุ่นกันก็วางเขาวางกันไปวางกันเลยบึดเอาไปวางกันก่อนไปวางกันก่อนจับเรียบร้อยโอ้ประธานแขกผู้มีเกียรติมีอยู่ ประธานใหญ่มีคนเดียวป้อมันนะพี่เดี๋ยวเวลาถ่ายรูปมันจะได้งามชุดขาวเข้ามาเลยเดี๋ยวจะไหว้พระแล้วเนอะเข้ามาเตรียมตัวเลยเนอะจะเอาจังฟ้อนขึ้นก่อนจังฟ้อนคณะดอกตะล่อมเนาะดอกตะล่อมตอมบุญพร้อมแล้วเนาะกราบพระแล้วหันมาดังแขกผู้มีเกียรติเพ่ยังเห็นคนเอาตรงหน้านี่นี่กว้างขวางพอเลิกประเต๋อสบายมากนี่จังฟ้อนอนุบาลเขตลางนครนับอายุได้600 ปี
ยับเนอะเฮ้อพ่อชุดเดียวก็เดี๋ยวจะได้ประกอบพิธีทางศาสนาญาติโยมก็ทยอยมาเนอะหมู่ที่อยู่ตั้งนอกเนอะหมู่เฮาเนาะทีมอาสาหมดงานดูเก้าอี้ถ้าบปอขยับมาเพิ่มเพลงนี้กะ นึกว่าจะฟ้อนเพลงนี้น่ะโอ้อย่ามาเก่งแต่เก่งว่าพร้อมรับพร้อมตุ๊ปปี้เอาเลย
ขอขอบคุณจากก้อนคณะดอกนาลมจากเทศบาลเมืองลำปางอันนั้นโอกาสดีด้วยครับขอขอบคุณครับอยู่ในลายเดียวอยู่ในลายอย่างเดียวเนาะศรัทธาญาติโยมเนาะตอนนี้จะได้เริ่มประกอบพิธีทางศาสนาเป็นลำดับไปเนาะจะได้ปูจาพระรัตนตรัยไหว้พระหับศีลแล้วก็อาราธนาธรรมกันแรกก็จะขึ้นเนาะสำหรับปีนี้ในการตั้งธรรมหลวงเตดมหาชาติเวสสันดรชาดกตีวัดบรรพตสถิตของเฮาที่นี่ก็เป็นปีแรกเป็นครั้งแรกที่เฮาได้จัดตั้งธรรมหลวงขึ้นโดยดำริของท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีอยากจะให้สถานลานธรรมวัดบรรพตสถิตของเฮาได้มีโอกาสได้รักษาอนุรักษ์เผยแผ่วัฒนธรรมอันดีงามของล้านนาของเมืองเหนือของเฮากูเตื้อทุกหัวตีทุกครั้งเฮาก็ทำร่วมกับวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางได้จัดทำที่วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางซึ่งก็เป็นส่วนกลางแต่ว่าส่วนของวัดเฮายังไม่ได้จัดกำตัวฉะนั้นปีนี้ท่านอาจารย์ก็ได้มีความดำริริเริ่มเพื่อจะให้เกิดการได้จวนศรัทธาญาติโยมบรรไกลเรือนเคียงตลอดถึงศรัทธาคลื่นสีขาวเจ้าลำปางของเฮาได้มีโอกาสมาตั้งธรรมหลวงที่วัดบรรพตสถิตแต่ว่าจะตั้งที่เดียวรวดมันจะ13กันบวกกันพิเศษ4กันเป็น17กันวันเดียวก็จบฉะนั้นก็เลยได้จัดเป็น3ยกตัวการยกแรกยกที่1นี้ก็จะเป็นจัดวันนี้ยกที่1ยกที่1วันที่27จะมี6ผูกด้วยกันการแรกผูกแรกก็มาลายเก้าผูกที่2มาลายปลายผูกที่3คาถาปันผูกที่4อานิสงส์เวสสันดรผูกที่5กันทศพรผูกที่6หิมปานเนาะศรัทธาปล่อยแม่ตั้งหลายตอนนี้ศรัทธาก็มากันพร้อมแล้วเนาะที่บ่ได้ใส่ขันดอกกันแล้วไปแล้วเนาะวันเดี๋ยวนี้จะเริ่มประกอบพิธีทางศาสนาแล้วเอาขันดอกปล่อยอาจารย์น้อยเอาขันดอกมาให้เนาะลุงบอยกขันดอกมานี่เลยกันยกขันดอกมาหน้านี่เลยอาจารย์ปั๊บตอนนี้ได้เห็นได้ก่อนเสียงมันเบาศรัทธาที่มาถึงแล้วมูปใจอยู่ตั้งนอกเนี่ยช่วยกันนั้นขยับเก้าอี้เพิ่มเก้าอี้จิมเก้าอี้ตอนนี้ตั้งในแบบพอแล้วคนเฒ่าคนแก่มาเพิ่มหันก็ขยับเก้าอี้มาแหมเนาะเอาขอบคุณทุกพี่ขยับเก้าอี้เข้ามาแหมขยับเก้าอี้มาฮือศรัทธาเท่าแก่เพิ่นได้นั่งเนาะตอนนี้ครูบาอาจารย์ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วกราบน้อมถวายความเคารพต่อหลวงพ่อท่านพระครูอุดมศิริทัศน์เจ้าคณะตำบลทุ่งฝายอำเภอเมืองจังหวัดลำปางท่านอาจารย์ใหญ่พระมหานพดลสุวรรณเมธีท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์นะที่ได้เดินทางมาถึงแล้วในขณะนี้เพื่อจะให้ศรัทธาได้พร้อมกันนะหมู่เฮาที่อยู่ตั้งหน้าเอาบุญยกแรกก่อนเอาบุญเจริญสวดอิติปิโส3 จบ3 จบนะเขาจะเป็นต้นเสียงให้ว่าพร้อมกันไผว่าดังจะได้บุญนักไผว่าเลยได้บุญน้อยไผดับปิดับปิงว่าสักน้อยมันได้บุญนะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชา
จารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติโอ้ได้บุญกันตั้งลำดับต่อไปจะได้เริ่มประกอบพิธีทางศาสนาวันนี้เป็นปฐมฤกษ์ในการตั้งธรรมหลวงที่วัดบรรพตสถิตเกล่าวกับผมพระมหาสมชาติชาตปัญโยอาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโยได้รับผิดชอบดำเนินรายการเป็นฝ่ายประสานงานตามดำริของท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีกราบในเมตตาของท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีหลวงพ่อท่านพระครูอุดมศิริทัตน์ท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์จากดอยสะเก็ดครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ศรัทธาสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านบัดนี้ทุกอย่างพร้อมศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายได้มาพร้อมเพียงเฮียงหน้ากันณศาลาบำเพ็ญบุญที่นี่เป็นที่เรียบร้อยอาตมาภาพก็ขอได้รับเมตตาจากท่านอาจารย์ใหญ่ท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีได้เมตตาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกราบนิมนต์ท่านอาจารย์ครับศรัทธาอยู่ตั้งหลังนะเดี๋ยวเก้าอี้มาเนาะขยับเข้ามานั่งได้ศรัทธาทุกท่านได้โปรดประนมมือเนอท่านประธานกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยลำดับต่อไปจะได้เป็นการจุดเทียนสัตพันธ์เล่มแรกเล่มกลางสูงสุดนะก็ขอได้กราบในเมตตาของท่านพระครูชลทานพิทักษ์ครูบาอาจารย์ที่เคารพได้เมตตาได้จุดเทียนสัตพันธ์เล่มแรกครับกราบในเมตตาของท่านอาจารย์พระครูครับเรียงกันมาเลยนะท่านที่สองขอได้รับเกียรติจากโยมแม่โยมแม่พัดวงพรหมสายเจ้าของการเต้ผูกแรกเนาะโยมแม่พัดวงพรหมสายเล่นเชิญนี่แม่ลุกมาเลยมาจุดเทียนสัตพันธ์ป่อบุญธาทีละโพลุกขึ้นมาเลยมาทัดกันไปเลยนะเล่นเชิญโยมแม่สาลีทองสอนเรียนเชิญคุณโยมบีนะสองคนพี่น้องมาด้วยกันสองคนแม่ลูกมาเลยบัดต้องกลับเนอะเดี๋ยวมันจะจ้าไปยามบรรเทาเนาะบรรเทามักจะกราบก่อนเรียนเชิญโยมแม่นั่งตั้งหน้าแม่ย่ากิ่งแก้วมณีเนตรแม่ย่ากิ่งแก้วมณีเนตรแม่ย่ากิ่งแก้วแก้แม่สุมาลีจุดด้วยกันมาตัวแม่กิ่งแก้วแม่สุมาลีลุกไปกับแม่จุดด้วยกันจุดด้วยกันนะโยมแม่บัวเย็นจันทบแม่บัวเย็นจันทบเรียนเชิญนะโยมแม่บัวเย็นจันทบโยมแม่อุไรวันธรรมะขันแข็งทัดกันมาเลยทัดกันมาเลยลุกมาเลยแม่บัวเย็นจันทบแม่อุไรวันแม่ย่าอุไรวัน
แม่ยาอุไรวันอภิธัญญากร ทำมาขันแข็งบนลูกติ๊กอ่ะแม่อุไรวันเรียนเชิญแม่อุไรวันลุกขึ้นมาแทนอันนี้แทนพี่น้องตังบันฟ่อนเนอะมาเลยแม่ไปทางพูดอีกแม่มาอย่างเพะ มาอย่างเพะ อ้าวเหลือแหบสองเล่มแม่บัวเย็นกับแม่อุไรวันมาแม่อุไรวันมาแม่อุไรวันอภิธัญญากรนัดจุดสองคนแม่ลูกแม่บัวเย็นรอกำเนอะแม่บัวเย็นมีกู้อยู่ตั้งหลังแม่บัวเย็นมีกู้อยู่ตั้งหลังแม่อุไรวันมาอยู่ใกล้ๆแม่บัวเย็นเนอะทีละกู้เจ้ากระเดียวก่อนเนอะกระเดียวก่อนไปหาอาจารย์พูดอาจารย์จะเข้าพิธีเรียบร้อยก่อนคนหลาย มาได้เตื้อมาเป็นอย่างเตื้อขันมาไล่เก้านี่ไผ่ก็บ้านอย่างก็หมู่บ้านอย่างก็เจ้าภาพมาไล่เก้าเจ้าภาพแหละเจ้าภาพกันเทศแหละบ้านบ้านป่าจ้ำเนี่ยเนอะบ้านป่าจ้ำบ้านน้ำโจกะป่าจ้ำน้ำโจแม่ท่าเนาะลำดับต่อไปจะได้เดี๋ยวต่อไปก็เชิญมัคคณายกประจารย์ใหญ่นะประนานศรีไวยปออาจารย์ครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถได้การได้สอนเทศสอนอย่างเยอะนะเป็นตู้เจ้าก็เทศมาซีเก่งตอนนี้พร้อมแล้วศรัทธาญาติโยมว่าโดยประหลวงนานนะอิมิดาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมิดาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิสาธุมะยังพันเตสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตุติยัมปิมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลายาจามะติยัมปิมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะสอบสาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิ พุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปาตังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อตินนาตนาเวระมณีสิกขาปาตังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปาตังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปาตังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปาตังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปันตานิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภคสัมปตา ธุ สีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสตะเย สาธุพรหมาจะโลกาทิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวรังอายาจทะสันติทะสตะประจักขชาติกาเทเสตุอนุกัมปิมังปะชังอาราธนังกะโลมา จุดเทียนทรงธรรมเนอะคณะศรัทธาญาติโยมจากบ้านน้ำจำน้ำโจกันเนาะแม่ทะเนอะเอามากันเป็นสัก2-3 คนก็ได้มาจุดเทียนทรงธรรมด้วยกันลุกขึ้นมาเลยแม่สวัสดิ์กับทีมงานลุกมาเลยเจ้าภาพจากตังบ้านจำอีเนาะ บ้านจำบ้านน้ำโจบ้านจำก็จำจอสระอำจำได้นี่กะจำกะมาจำจุดบ้านจำน้ำโจเจริญปอนจุดโดยกันเลย
โลหนึ่งสองสามสี่โลหนึ่งสองสามสี่โลหนึ่งสองสามสี่น้ำมนต์เดียวก่อนจุดเทียนบาทน้ำมนต์เรียนเชิญปหลวงนันมุนนะจากแม่เฟืองหลวงพ่ออันปนันมุนแม่เฟืองปนันมุนลุกมาจากแม่เฟืองปหลวงนันมุนวันนี้มาอบอุ่นใจแต่เนอะศรัทธาญาติโยมวันนี้หลวงพ่อถ้าจะเตะม่วนห้องนั้น หันญาติโยมมานักหลวงพ่อนี่ซ้ำเตะม่วนยกเอาเห็นไหมตะกี้อาราธนาบัดได้อันใส่กาบใส่กาบเห็นหน่อยห้ามใส่กาวกับใส่เนาะสุริยะอาทิเตตเตโอจรสาดอนมาแก้วบัดนี้แล้วขออาราธนาลูกศิษย์พระมุนีตนพันเพวขึ้นนั่งธรรมาสแก้วสถิตนั่งแล้วจุงเตสานาธรรมเบิดใจศรัทธาผู้ข้าแกงขับจำใส่ละบำธรรมสักสองสามสี่บังการว่าอิดในก็ยังจุงวานะมาโมไปสาตุอนุกรรมปิมังพระชังอาราธนังกาโลมาสีนะโมแม่นาโธขอเอาพระพุทธเลยเป็นอาติจังพระปุณพระธรรมพระสังฆาเจ้านาเป็นรัตนะก่อนสิ่งอาหารใด
ได้มหามลศรัทธาตั้งงานลาตั้งยิ่งใจถ้าลำแล้วแถวเท่าตีนใดเกิดมาปุ๊บศาสนาพระเจ้าตนจื่อว่ากอนดมาก่อนนับว่าเป็นบุญนากุศลอันใดสร้างไว้จัดหลังก่อนเกิดมาจากนี้ได้ห่วมพุทธศาสนาคงเขตต้องแห่งห้องดงนาวัดบรรพตสันติภานาอรัญญาแก้วกว้างมีตันเจ้าพระมหานพดลสุวรรณเมธีตนเอกอ้างเป็นเจ้าอาวาสรักษาอาลามบ่เฮเวิงว่ามองมนหันนาโซเศร้าตำแหน่งหนึ่งนั้นเป็นเจ้าคณะอำเภอวังเหนือคุณเขาอยู่ห่างไกลอำเภอเมืองเขลางเฮาบ่ใจไกลจึงขอย่อนยุกขาบไว้อภิวาทาวาหันตาขอข้าเล่าว่ามหามหาเทลานุเทละเจ้าสินนาสาย
ลวดถึงพี่น้องญาติโกติกาวงใหญ่บ่ว่ามาไก่ก็ว่ามาไก่ตัวอาตมามอนไทยก็ขอจะเริญปอนจะไปนักเป็นข่าวซอยสั่งก่อนยังห่วงอาทรทำอะไรเก่าโหกตอนยังยาวอยู่แต่หนอลามลอนก็ขอว่าหัดวางลองก่อนนะและดีขอการนมัสการท่านเจ้าอาวาสท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีตลอดถึงท่านพระครูชลทานพิทักษ์หรือหลวงปู่แดงนะตัวหลวงแดงเอาเป็นปูมละตัวหลวงแดงเป็นเดินทางมาจากดอยสะเก็ดนะวัดห้วยไข่แม่ห้วยไข่เนาะเคยไปละวัดเป็นนะสวยงามธรรมชาติดีมากเลยนะแล้วก็ขอนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์กันละกันเนาะขอเจริญสุขกรรมศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกผู้ทุกท่านที่ได้มีโอกาสย่างก้าวเข้ามาสู่อารามยสถานของวัดบรรพตสถิตก็ทั้งนี้แหละทั้งนั้นก็ตามที่ท่านพระมหาสมชาติชาตะปัญโยเป็นได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนบอกกล่าววัตถุประสงค์ของการเทศน์ในโอกาสในครั้งนี้คือเฮาท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบกันมาโดยตลอดนะโดยตลอดบางคราวนี้ก็มาถึงละมาเฮาจะได้ฟังธรรมมหาจารย์กันตั้งธรรมหลวงกันวัตถุอันยังประสงค์ทั้งหลายต่างๆเขาก็คงต้องได้ว่ากันละตอนนี้เวลาก็ดูเหมือนจะเลื่อนไหลไปนะเลื่อนไหลไปตามปกติก็จะว่ากันในเวลา9 โมงก็ฟังเอากันละกันนะคงมาได้เตะอย่างกำเตือว่าไอ้ทำอะไรอาตมาเนี่ยได้รับตรงนี้ทำอะไรเก้านะเลยทำอะไรเก้าทำอะไรต้นก็ยาวอยู่พอสมควรใช้เวลากันน่าจะพุ่น30-40 กว่านาทีมีมาลายเก้ามาลายป่ายมาลายป่ายแถมพวกหนึ่งนอกจากกับวันนี้จนมากก็จะเน้นเกี่ยวกับทำเรื่องทำประกอบเนาะแล้วก็มีทำเรื่องที่จะเดินเรื่องเข้าสู่13 กัน2 พวกอันนี้ก็ฟังกันไปจะได้ก็ต้องขออภัยกันไว้ล่วงหน้านะเกี่ยวกับพลังเสียงก็จะว่ากันเนาะไปตามวัยทำนองลำปังก็ยืดเยื้ออยู่นะเป็นทำนองเป็นเรื่องว่าทำนองมันเอาล่องของอาจจะบอกของแต่ตัวใดนะเพราะว่ามันเป็นทำประกอบก็ว่ากันไปแทรกแซงกันอย่างกันไปนิดหน่อยวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เฮาตันต่างๆจะได้ฟังทำหลายทำนองหลายจังหวัดมีจังหวัดเชียงใหม่เนาะจังหวัดเชียงรายจังหวัดลำปาง
ก็จะได้ฟังกันนะเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศไปในตัวเอาละก็จะใจเวลาตรงนี้จะได้ว่าทำมันนี่มันตัวหนังสือมันน้อยนะอาตมาคงจะถอดแว่นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุลานามาหินิยังพุทธัสเสนทังนานาสิตวามพุทธันจะธรรมันจะสังกัญจะนามิตัวเตียสันตะวนดุลาสัมปุริสันตังลายตังยิงใจนุมาเทาตังสันทางเก้าเป็นประธานมีใจบันจึงสมมานั่งโยนาน้ำจุงจางจำทวนที่ดังจังก้าวเจียจางไขยังห้องปันธรรมอะไรกันเก่าดังอาจารย์เจ้าได้กินตาน้ำวางกิละดังจังหัวมานิสัยปังเมื่อพันติไว้สัมปัญโยตนเป็นคุ้งแก่ลงเฮิมปนส่งภัยมันเข้าส่งนิพพานเวียงแก้วเมินหลวงแล้วว่าลายวาสายังมีมหาเทนเจ้าตนนั้นเองเล่าจึงวันเจ้าแต่ปะมาอะไรตนถ้าลงอาสินสายสานโยมจาลานอาภิญญามาบามามเพียมบอดแผ่มใดตนเจ้าไทยโมกันลาก็โยนสามลานยังจอดในอาลามายอดเรื่องไรชื่อกรรมปนจะนังกรรมในเตตองคงเข็นห้องลังกันตาวิมมาก็มีและนาสวนมหาเทนเจ้าตนนาสดยันยอมโพดคุณนายิงสันตังจุมพงก็ไปส่งใบหันคนลวงลายทุกอย่างโดยกรรมวิบากนาจริงนำมังบอกเก่าหูเข่าถึงหุงให้เจ้าจุมปูพี่น้องในหังส่องหันใสพี่ใจเกิดอาหอดอุ่นตีนสาตอดเตนตันแวบุญตันไปเตือมตุ่มเขาได้ปืนปองห้องรุมอาบายปันใดผ่านภายกะพังนี่ออกจากตั้งเข็นอยู่สุขเย็นชื่นจอยในผ่านสานซอยเมืองสวรรค์ก็มีแลเอกันติวะสั่งยังมีในวันหนึ่งเรายำมาลุงเจ้าเรื่องไรเจ้าสินใสวิเศษก็ออกจากเขตห้องตนจะเดินหนบินที่อาบานบ่เหือการป้าเวนิงในการลานั้นยังมีใจตนไม่ใจคนหนึ่งสอนทุกลายหนนันทางมันหักษาอยู่เฝ้าเลี้ยงแม่เท่ามาตายังมีในวันหนึ่งมันก็เตียวเอวสอดพลไปหอดสารลามปงกาลนีหันดอกนิลบนบันเด่นพบบันเด่นพุทธอ่องพึงปานออกในวังใสมันมีใจพองแผ่วจริงเด่นมาแล้วขึ้นสู่ยังที่อยู่เฮือนตนจริงเตียวหนตายเต่ามาหันใส่ตนเจ้า
เต็มมาปะมาอะไรมาไปนะอามิสันทาใสจงมาจืนจิงโยกอาญอยืนเนื้อหัวเอาดอกบัวแป่นดอกถวายแก่ตัวละอองเจ้าเต็มปะมาอะไรอธิษฐานใจตั้งมันนับว่าโดยเตจะตานแห่งคาของอย่าตามจ้าสูญหายขอเป็นบุญภายเติมกรรมหืมปนลำอาธากันขังเกิดมาไปนาของคือคานใดเป็นอดีความตุกขี้อยากไล่จุงอย่าได้เล็งหันขอจุงปันไปหลอดอัมมันตาญอนนมหาเนลำปันเดตว่าอันยามนันพระมหาเทนเจ้าเต็มปะมาลายตนตาลงสินใสบุญกวางจิงเก้าอ่างอะโนอมงตานามวังเอวังโหนตุดูลาอุมปัสสะกะเฮยนุ่มเนาแม่นวางกำขานิ่งแห่งเจ้ามีสารอะไรจุงสมใจไฟอังยาลีรามังไกการแดนเตอมาหาเทนเจ้าเต็มปะมาลายจิงกะนิ่งในบ่หาแล้วว่าจังเอาดอกบัวแก้วดวงดีกันตะมิงบ่ผ่อนจังเอาไปไว้ตนผ่อนแดนไกลจะเอาไปไว้พระปุณธเจ้าลึงจะเอาไปไว้พระเกณฑ์แก้วจุลามณีบุญมีมักเต้าแก่ใจเจ้าเก่าสันทางกันปิจารณาเมียนจอนพระตัวนยอนเต็มปะมาลายก็มีหัวใจจืนสู้จริงเข้าส่งจตุตาจันอัมพิอัญญาณบำเป็นน้ำบันแล้วสะยองคืนสู่อาการเร็วไวเจนกันใจก็ไปอลอดถึงควางแก้วหยอดจุลามณีแล้วยออันจุลิงแพงกวางยอมือต่างเนื้อหวางเอาดอกบัวงามอันปูจามอาหารทานจุลามณีก็มีวันนั้นแหละนาตาตาในกลางลานั้นเล่าตนพันเผาอินตาจริงมีกรรมจานทำข่าวว่าการแดนเจ้าสะลมสินอุดมลายแหล่งเจ้ามันแต่แดนใดจะไปไหนเตี้ยวสอนจริงมาหอดเพียงสวรรค์ยามนั้นตนโสพันมหาเทนเจ้าจริงตอบเล่ากรรมไปว่าเฮามาไกลตั้งนาจังโลกลาเมืองคนจะเดินหนมาน้อมไว้ยังพระอาทาไทยจุลังมณีลามหาลันสมปานอาจนำนาวานเต็งวาดานลายหลักเต็มวะบุรมากเลือลายได้คงควายบนไว้แต่โลกไตจุ้มปุงบนนาจูทรงโยคือมาเกิดอยู่บนสวรรค์เขาชวนกันเป็นหงเข้ามาสู่สะนามแห่งเจดีย์คำบ่เศร้านอบน้อมเก้าปูจาเป็นนิรันดร์มาใจบ่เวนใดนี่ไก่เป็นสันใดและบ่ไก่บ่หัวนายตั้งบุญนั้นจายามนั้นคนอินทานตนองค์อาจจริงตานวาดเจียนจังว่ากรรมอุปมาเพียบไว้ว่าคนละโลกใจโลกกิ่งเข้าเปลือกมีแต่น้อยต
ตัวสามปล่อยตุมวางมีใจจางขี้ข้านใจอย่าย่อยันกะตามกันนะบ่เฮิงนั้นแต่เราบ่มีเขาจังกินคนเตียวดินโลกไตมิงเขาใส่ทุกอยากเอาเจียงเอาเลี้ยงเมียงและลุงเต้าบ่งมากเต้าทมนากันอดสั่งไปใจห่างเขาใหม่มาหอมเยอะไหลจอมติดต่อเขาเปลืองกองก็กองมีมือจริงบ่เกืองกากะนาอยากจริงบ่ลำบากไปนานกำอุ้มมาป่ามามีไว้กึ่งหากมาได้หมุนแต่งว่าดังกันนาลายหลังแต่ว่าบุรมากนานนำมาเห็นเขาได้ก็ตามบุญไว้แต่ลงใต้เมืองคนโดนบันดอนจังกองเมื่อเกิดห้องเมืองสวรรค์จริงเอากันมนมุงเข้ามาสู่สนามแห่งเจดีย์มหาทันเพื่อจักกรมเก่าบูชาเห็นผาดานไก่ใดยังบุญใหญ่ทมทองล้อมกองบุญเก่ามากเต้าลวงลายได้สมหมายไฟห้อยก่ออากาศก็อย่าเร็วปันนาบุญตันทรงอายุจักได้ตั้งอยู่เมินไปแม่นมีใจจมจืนสนุกตื่นเจอจมมาอยู่พี่อารมณ์บ่ขาดในภาษาแห่งภัยมันพร้อมปางกันมาไว้พระธาตุใหญ่ดวงดิ่งบุญมีแต่ก่อนเตียนยอมอ่อนเบาบางกันบุญจังเสียงขาดยอมหากาดก้มกากันลงไปจากสวรรค์ไว้บ่จะยอมได้กว่าลงไปของเจ้าพระสินใสบุญใหญ่จุงหูควายตามมิงกันคุณนารินเก่าแล้วเจ้าตนแก้วเต็มป่ามาอะไรจริงมีกรรมไปแถมเล่าว่าตนพระนอนเจ้าอังลิยาเมนไตตนอยู่ในภาษาจันฟ้าอ่านตุสีดายังจักลงมังขับไว้พระธาตุใหญ่จุลังมานีในวันนี้ดังอันจะเลืองามนั้นคนบุญเลือเจ้าฟ้าจริงตอบว่าใครกรรมว่านอคุณท่านบุญหากวางตนอยู่สร้างตุสีดาเตียนยอมมาพร้อมพำมาในวัน15 ค่ำดีลีอันวาดิที่วันนี้ใสก็หากควาย15 ค่ำตึงตันนอจนทำบุญใหญ่เตียงมาไว้ปู่จำเป็นปังกาติมังหลวงแล้วบ่องกาดแก้วเสียในว่าอันในเมื่อมหาเต็นเต็มปะมหาไลเจ้าพงดานเราเจนจางกับตนอินตาที่รายังไปขันว่าจียามนั้นยังมีแต่งว่าบุราตนหนึ่งเล่าอันมีนังเนาแต่งว่ากันยานับสั่งกันยังบ่น้อยได้หนึ่งห้อยเป็นปาลิวันเจยบานจุพงก็ขาวามานสู่สนามแห่งเจดีย์งามพระทานเปื่อวาดาวาดปูจายามนามหาเทนเจ้าวะคเนงเหล่าในใจแล้วจางใครทำข้าทำข่าวว่ากับตนเต่าอินตาว่าเต็มว่าบุตรตนมาก่อนนางแห่งนางฟ้าสาวสวรรค์
หรือว่างแม่นนอจอมทันบุญกว้างมีชื่ออังวะอริยะเมตไตรยามนานาคุณอินตาจริงตอบถอยว่าบ่แม่นย้อนซอยจอมทันนะหากเป็นแต่ว่าพุทธสามันแต่ใส่จักมาไว้ปูจายังพระจุลังมหาธาตุตามโอหากาศเติงตันกันคุณสาวันเก่าแล้วพระตนแก้วเต็มปะมาอะไรจริงทำกรรมไปแถมเล่าว่าจัดเก่าปังหลังโคนาบุญสั่งนันใสอันแต่งว่าบุญใดกะตามมาจุงใครจะบ้องเก่าหัวข่าวเร็วปันส่วนคนสวรรค์ตนองค์อ่านจริงดานว่าเจียนจาว่าคันแดดเดิมมาปางก่อนเมื่ออยู่บ่อนเมืองคนแต่งว่าบุญตนนิสัยทุกยากไกลเครื่องขี่คุณนามีภายแพ้ได้ตอนก่อนเข้าฮือแก่นตัวกาอันบินมาจิ้มไก่บุญนั้นใส่ตัวตั้นจริงมาเกิดสวรรค์จันฟ้าคงแรงล้านตังว่าติงสามีนางกันยังบ่น้อยได้100เป็นปริวารกำบลานว่าว่าคนลงไตหญิงใจมีใจภัยแผ่แพงฮือตันแก่นสันตาลิสานพันละตันอานาใสนับอ่านได้101ดีลิงกำเป็นดังนี้แต่เล่ากำนี้เก่าโบราณใจคนผ่านหิวหอดเอาเข้าต่อตานกังภาละปุณนั้นมาจองเอาไว้จริงมีนางฟ้า100เป็นปริวารและนาในกังละเหมือนเต็งว่าบนตนนั้นเมื่อโดลาแล้วในกวางแก้วจุลามมานิงก็อันจุลีน้อมไว้ทวนความควายสามหนแล้วว่าเอาตนคดอ่องไปสู่นอกสะน้ำยามนั้นยังมีแต่งว่าพุทธแถมตนองค์อาลามีนางน้อยนาดสาวสวรรค์นับเป็นปันแวดล้อมมาแห่นให้อ้อมเป็นปริวารมาสู่สานฐานพระท่านเพื่ออัมพิอาวาสปูจายามนั้นเต็มปะมาไลเทนเจ้าว่าจริงทำเรากำไปว่าเต็มว่าบุญใส่ใจจ้ามาก่อนนานแต่งว่ากันยังละกาบ่เศร้าแม่นนอเจ้าจะเลือยามนั้นคนอิงตาจริงตอบถอยว่าบ่แม่นย้อนซอยคุณทันหากเป็นเทวบุตรสามันแต่เราจักมหาวัยพาทานเจ้าเจียงจีตามปะเวนินแต่ก่อนบ่เหือผ่อนสุนหายกันคุณอินตังเก่าแล้วพระต้นแก้วเต็มปะมาอะไรจริงทำไปบ่จาว่าจันกำปังลังมีนาบุญสั่งนันใสอันเต็งว่าพุทธใดกะตามมาคนอินตาจริงตอมทองแจ้งส่องตามมิงว่าแต่เดิมที่เมื่อก่อนก็เกิดอยู่บ่อนเมืองคนตุกตาลนกันอย่างใจนาหากคุณได้แบ่งพัดตาเข้าห้องยืนปันต่อสหาย
อันอยู่เลี้ยงว่าควายกินจังโดยกุศลสั่งเต้านั้นจริงมาเกิดบนจันทร์สวรรค์มีนางกัญญาหนุ่มน้อยจื่นจ้อยสาวสวรรค์นับเป็นอปันแวดล้อมเห็นให้อ้อมเป็นปริวารกรรมโบราณก็เอาไว้วางคนลงไตหญิงใจมีใจไม่จุ้มจืนหยิบยกยืนยอดตายังอาหารนั้นแหละแผ่นผ้าแก่คนตำจะบนดินอันหาสินบ่ได้บุญนั้นบ่ลายหายสูญเป็นพันละบุญแผ่กว้างนิสงสั่งได้ปันตามดังหันเป็นแก่นนี่แหละนายืมนั้นแต่งว่าบุตรตนนั้นก็ออกมาลอดแล้วสูงควงแก้วจุอาลามมานีแล้วอันจุลีน้อมไว้คบทวนควายสามหนแล้วคดตนออกไปน้องก็มีหันและพัดนามาแถมเรายังมีแต่งบาบุตรแถมตนปุงอันมีนานาสาวสานมมาควันพี่ลมจะมาจืนได้เมื่อหนึ่งเป็นปาลิวานเอากันมาสู่สะทานพระธาตุเจ้าตนสักสวดมาลัยจริงธรรมมาเต้าไทยอินตังว่าเต็มว่าบุรตนนั้นมาก่อนนาแห่งนางฟ้าสาวสะลีหันลังสีมิงบ่เศร้าจากแผ่ตะกะแม่นนอพระเจ้าจะลึงคุณบุญหรืออินตาจิงกล่าวจัดตั้งต่อว่าบ่แม่นน้องพระตอนสามปนหากเป็นแต่งว่าผู้นั้นตนในงาใสหากจักมาไว้ปูจายังมาหาท่านเจ้าส่วนตนเจ้าแต่ปะมาอะไรจริงจากกรรมไปทำข่าวว่าจัดเก่าปังลังย้อนนาบนสั่งนันใสอันแต่งบาบุตรใดกะตามมาคุณอินเตอจริงต่อบาทองแจ้งส่องหันใสว่าเมื่อก่อนเป็นคนเขนาใจยากไล่อยากเกิดต้องอาตายจุมผู้มีใจหมู่ตู้ไล่แหล่งได้ตานาเขาแก่สามมาเน้นกันดับเข็นเสียงจันบุญนาบองขาดตัวตันจริงมาเกิดสะวันฝากฟ้าในแหล่งลานต่างว่าติงสามีนางกันอาญาลายหลังมือหนึ่งหากเป็นปริวารกันโบราณว่าไว้ว่าคนโลกไตหญิงใจมีสารทานหลายภายแพ้ได้ตานแก่งปุตุจนผัวมีตนบ่เศร้าหักษาสินเล่าคืนวันบุญตัวตันเป็นมืออยู่ลาเลือนโดยอานิสงส์และนานยามเมื่อแต่งว่าบุตรตนนั้นมาแล้วหลอดควางแก้วจุลามมานิงก็อันจุอาลีน้อมเอาไว้คบทวนควายสามหนแล้วถอยตนบกไกบ่ไปนั่งอยู่ใต้เจดีย์ทัดนันมาแถมเล่ายังมีเทวาบุรตนหนึ่งสายมีนางฟ้าได้20,000เป็นปริวานก็มาสู่สานทานมหานทัดเพื่ออังปิอาวาสปูจา
ยามนั้นเต็มมาปะมาได้แทนเจ้ากะนิ่งเหล่าในใจยินสงสัยย้ำบ่แล้วว่าจริงทำตนแก้วอินตาวานแต่งงามว่าพุทธตนนั้นเมื่อก่อนหานาแก่งนางฟ้าสาวสาลีงวันนะงามดีชื่นจอยจักแม่นพญอดซอยจะลึงพญาอินตาจริงมีวัดจะนันตานต้องว่ายังบอกว่าแม่นนอพระจอมธรรมหากเป็นแต่งว่าพุทธสามันแต่ใส่จักมาไว้พังจุลังมานิ่งความสังกามีบังเกินแก่เจ้าตนพระเสด็จเตปะมาลายเจ้าจริงทำไปแถมเล่าว่าจัดเก่าปางหลังเพราะนาบุญสังสนได้มาพอดตัวตันยามนั้นคุณสวรรค์จริงทานกล่าวว่าหัวข่าวขี้ยาว่าจัดเดิมมานันใสมันเกินลมไตแผ่นปัตตาวิสัทธามีบ่อขันได้หือเขาบินอดีบาทเป็นตาลแก่เจ้าศีลบานจ้อยจนบุญนาโพดตัวตันจริงมังเกิดสักวันฝากว่าคงแรงลาตาวะติงสามีนางกัญญา20,000อยู่อาลาเลินเป็นปาริวานดังอาจารย์กล่าวอุปมาไว้คนลุมาไตยิ่งใจมีสันทามภายจุ่มจืนได้หายกเยินย้อนตานยังเข้าปิกขาหันเข้านำวัตถุพรมปัจจัยแก่เจ้าสินใสจ้อยจนบุญอานานโพดต่อตำมาได้จักนำมาไปเกิดในห้องพระเสด็จเจียงคันมีบริวาร20,000อยู่ละเลือนคืนวันดังได้หันแจ้งที่นี่และนานในขณะยามเมื่อเต็มว่าบุญตนนั้นเมื่อหลอดแล้วในกวางแก้วจุลามมานิงก็ย่ออันจุอาลีน้อมาไว้คบทวนควาย3 หนก็เอาตนคดออกไปสู่ภายนอกตามเปิงทัดนานมังแถมเหล่ายังมีเต็งว่าพุทธแถมตนเองอาศัยมีนางฟ้าได้50,000เป็นปริวารกองเขามาสู่สารทานพระทานจากอัมพิอาวาสปูจังยามนั้นเต็มปะมาได้จริงจะใครทำข้าวกับตนตาว่าอินตังว่าเต็มว่าบทตนนั้นมาก่อนนางแห่งนางฟ้ากันอาญาแม่นและการนอพามพุทธายอดซอยจืนจอยว่าอาลิญาเมตไตคุณอินตาจริงหวังบ่ใจน้อมพระบุญมีความสังกาปีบ่แล้วว่าพระตนแก้วมาไรจริงทำไปแท้มาเล่าว่าปังเก่าสังจาจริงได้มาบังเกินในจนาฟ้าเลิศไปบนยามนั้นนอคุณพ้นอยู่ฟ้าก็ตอบตากรรมไปว่าเมื่ออยู่ในโลกกว้างมิงจืออังว่าศรัทธาติดอาสาลาจาเป็นกะนิทานน้องเนาแห่งดนเจ้าตุดท่าคางมีนี้อยู่สาเวยปูดีนั่งห้องในเขตต้องอลังกามี
สันทางผ่องแผ้วในพระแก้วตั้งสามหักษาศีลแปรห่างกันมาลานาจากเมืองคอนจริงเอาตนมาเกินนาจนาฟ้าเลิศไปปุณนี้แหละยามเมืองแต่ว่าบุญตนนั้นเมื่อรอดแล้วในกวางแก้วอาลัมก็ยกมือน้อมไว้ทวนความควายสามคนแล้วเอาตนใหญ่อ่องไปสู่น้องตามเปิงควันก็มีหันแลตะตรงปาลังธารานามานแถมเหล่ายังมีเต็งบาพุทธแถมตนมีนางกันอาญาได้60,000เป็นปริวารก็เข้ามาสู่สถานพระทานนายกมือวาดปูจานส่วนว่ามหาเทนเจ้าก็กะเนงเหล่าในใจจริงจางใครทำข่าวว่าดูอาลานตานเต้าอินตานเตว่าโบราตนมาก่อนนางแห่งนางฟ้าสาวสาลีลักกะนางามดีบ่หาเศร้าว่าจากแม่นานอนเจ้าอันจะลือคุณอินตาจริงตอมถอยบ่บ่อนใจพระย้อนซอยเจียงจีความสังกามีบ่หาแล้วว่าพระตนแก้วเต็มปะมาอะไรจริงทำไปแถมเล่าว่าย้อนบุญเก่าสังจาจริงได้มาบังเกินในห้องเลิศไปบนนองคุณปนบุญกว้างจริงเก่าอังจะใครว่าเมื่ออยู่ในโลกกว้างได้เป็นเจ้าจ้างภาพปุรีชื่อว่าตุตะกาเมนียศใหญ่ภาพเสียงควายเมืองลังกามีสันทางเลิศแล้วในพระแก้วตั้งสามมีเจนตานากำบ่ขาดแปลงอาวาสศาลาตั้งนั่งการตั้งไตตันเสียงควายจูอันกันดาบขันก้อยกาดจีวิราขาดดับขันบุญนั้นบันดลมาเกิดในจันฟ้าเลิศตังว่าติงสาแต่ว่าบุตรตนนั้นมาลอดแล้วก็ไว้พาเกณฑ์แก้วมาจุลามมานีแล้วเอาตนนี้ออกไปอยู่ไปนองก็มีแล้วตันสามิงคะแนนในขณะยามนั้นยังมีเตงว่าพุทธแถมตนมีนางฟ้าเป็นปาริวารไป70,000 ตนก็เอากันมาสู่พระทานแล้วอัมพิอาวาสปูจายามนั้นมหาเทนเตปะมาลายจริงทำคุณอินตะวันเต็งว่าบุรมาก่อนนาแห่งนางฟ้าสาวสวรรค์รัศมีอัสมัสมีโสพันวิลันยังจักแม่นน้อมพระบาทสัพปัญโยจะเลอคนอินตังจริงตันต้องว่ายังบ่แม่นนอพระมัวนี้ความสังกามิงบ่แล้วพระตนแก้วเต็มปะมาอะไรจริงทำกรรมไปแถมเล่าว่าบุญของเก่าสังจาจริงได้มาบังเกิดในจันฟ้าเลิศคงสวรรค์จุงไข่ปั่นบองกาวหูข่าวตาเต็มมา
ส่วนว่าอินทราเจ้าฟ้าจึงตอบว่ากรรมไปว่าเมื่ออยู่ในเตตองคงเขตห้องปันตาวีศรัทธามีบ่เศร้าว่าได้บวชเป็นเจ้าสามมาเน้นดับทุกเข็นรอนาไม่หักษาสินใหญ่หมดใสกันดับใจมังละนานตายก็ผากเมืองคนจริงเอาตนมาเกินในจันฟ้าเลิศเมืองบนตะตรงปะลังทัดนานามาแถมเรายังมีเต็งว่าพุทธแถมตนมีนางฟ้าได้80,000เป็นปริวารก็มาสู่สถานพระทานเปิดอภิวาทปูจางยังมหาท่านเจ้าตนท่านเจ้าเตปะมาลายยินสงสัยบ่แล้วจริงทำตนแก้วอินตาวันเต็งว่าโบราณตนนั้นมาก่อนนาแห่งนางฟ้าสาวสลีลักกานาดีบ่เศร้าแม่นนอพันเจ้าจะเลือคนเอ็นตั้งจริงเก่าว่าบ่ใจหนอพระมุหานีความสังกามีบ่แล้วตนตันแก้วมาไลจริงจังทำไปปุ้นสั่งจังจานาแล้วบอกการแก้วตัวตันจริงได้พันมาเกิดในห้องฟ้าเลิศไปปุ้นนั้นจายามนั้นอินตานตนบุญกว้างจริงจะอ่างกำไปวางเมื่ออยู่ในโลกไตทุกอยากไล่อาณาถามีสันธาองค์อันบ่ได้ใส่บาตรเตตันเจ้าใจหวานตันกาล่วงเอินเป่าสักตักเตือนเจ้าเฮือนจิ้มไก่หูแจ้งไข่สัญญาว่าปิกกามาอุ้มมาเขาห่อเทียนเจ้าตั้งหลายจุงคงควายวายาวาดมาใส่บาตรเตตานเอาพริกขาหันเข้านำมาวันทุกพามมาปัจจัยตัวกรรมไข่เก้าจีอย่าหือแจ้งทีสัญญาอุนนั้นนาปะกาภาคกันตายจังเมืองคนจริงเอาตนเมื่อเกิดในจันฟ้าเลิศไปพุ่นนี้แหละต้านเฮพัดนั้นยังมีเต็งว่าพุทธแถมตนหนึ่งอาศัยอันมีนางกัญญาได้หมื่นเป็นปาลิวานก็เข้ามาสู่สถานพระธาตุวังอัมพิอาวาสปูจังมหาเทนเต็มปะมหาลัยจริงจาใครทำแถมเราวานเต็งบาบุตรตนมาก่อนอาณาจักแม่นนองอลาอาลีญะเมตไตจะเลือคนอินตาจริงตานตองว่าหักบ่ใจนอมบะมัวนิงพามาไรสังกามีบ่แล้วตนแก้วจริงจานทำโดยกรรมอ้างแถมเราว่าย้อนบุญเก่าสั่งจาจริงป่ามาเกิดในจันฟ้าเลิศภายบนยังนั้นคนอินตานตนอยู่ฟ้าจริงตอบตากำไปว่ามันอยู่ในเตตองในคงเขตห้องสังกามีสัทธามพองอาแผ่วในกุนแก้วตั้งสามมีเจนตานาคำสระอาไปสูงฟ้าถาดเจียงจริงเอาดอกกันนี้กาดีน้อมาไว้อธิษฐานควายดวงใน
เอาหัวใจตั้งไว้ตั้งเตียนใจปูจาเอาเกษาเกณฑ์เก่าแทนดอกเราเอาบุญส่องตานุนว่าแว่นตั้งแทนกลมไฟด้วยใจใสสะอาดผู้จำปาถาเจียงจินกันดับขันอินสีโมเหมังจังโลกวังเมืองคนจริงเอาตนมาเกิดในจันฟ้าเลิศไปปุณนี้แลทัดนั้นมังแถมเล่ายังมีเจ้าแต่งว่าบุตรแถมตนเล่าใสมีนางฟ้าได้แสนหนึ่งเป็นปริวารก็มาสูงสะทานพระธาตุจักอัมพิหาวาสปูจำพังมหาเทนเจ้าหันแล้วเล่าสงสัยจริงจางใครถามเขาว่าตนเต้าอินตาว่าแต่งว่าบุตรมาก่อนนาแห่งนางฟ้าสาวสวรรค์รัศมีโสพันทองแผ่วลอยว่าแม่นตนแก้วอังอริยาเมตไตรยามนั้นอินตาเจ้าฟ้าจิงไว้พระมาลัยเป็นเจ้าว่าตนนี้ก็ยังบ่แม่นนอนเจ้าปูธาเลยอ่านตีนต่างลวงแล้วแต่เมื่อนั้นเมื่อก่อนมันอยู่บนเมืองคนทุกข์ทารุณกันยากบ่เว้นจากศีลธรรมใจบ่ทำหึกหยาบเว้นจากบาปจูอันยังมีในกาละวันหนึ่งก็ไปสู่อัตตาเป็นที่ลาบดอนสายมาก็หันใจไหลเผาผ่องแสงต้องส่องเอาใจมีวันนะไว้วานะเป็นดังจัดเงินค่ามันจริงเอามากองเป็นนางแปงเป็นจ้อเจดีศรัทธาดีพองแผ่วนบน้อมไว้แล้วเอาปูจากันดับขันทางก้อยอาการชีวิตขาดเสียตนบุญอันนั้นบันโดนมาเกิดบนห้องฟ้าเลิศตังว่าติงสาก็มีและนาย้ำเหมือนแต่งว่าบุตรตนนานเมื่อลอดแล้วในควังแก้วว่าจุลามมานิงก็อันจุลีน้อมไว้พรนควับควายสามหนจริงถอยตนคดออกไปนั่งนอกตามเปิงแห่งตนก็มีว่านั่นนาและนานิดที่ตั้งขีญาสังวันนาวิเศษจะห้องเหตุปะกรรมมาไล่ผู้เก่าก็บางก้มสมเล็ดสารเด็ดแล้วเต่านี้ก่อนแล้วสาธุได้ยินเสียงโทรศัพท์อยู่ตั้งใดทางพุ่นมีก่อนหัวใจนี่นำพงโทรศัพท์อยู่ตรงไหนได้ยินเสียงต้องนะปิดกันทางพุ่นมีก่อนฮะหัวใจมันอยู่ใกล้ไม้สักทีหนึ่งไม้ตั้งงานพุ่นมีก่อนโอ้ไม้อยู่นี่รู้นี่อยู่นี่ทั้งกูนี่ลายรู้งานประเดี๋ยวเป็นพาวเวอร์เป็นที่ลืมเรื่องศรัทธาญาติโยมชอบหาแต่เจ้าโยมโทรหาว่าโทรศัพท์ไปไว้ไหน
ตอนนี้ผูกที่หนึ่งจบลงไปเนาะขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมที่เพิ่งเดินทางมาถึงเนาะเดี๋ยวเก้าอี้ตีบะมีไผ่นั่งกรุณาบะฮือตะกร้านั่งนะเขาปั่นคนอื่นนั่งเพราะว่าตะกี้ไปยืมพอแล้วยังมีตีนั่งอยู่เอาตะกร้าขยับวางตรงไหนก็ได้ถ้าเฮาตะกร้านั่งคนอื่นก็บ่ได้นั่งเดี๋ยวหาเอาอย่างมาวางเอาเนาะส่วนตั้งเพศก็วางได้เนาะตะกร้าอีแม่ตีหลังครูบาอาจารย์ก็วางได้ถ้าสมมุติตะกร้าเจ้าแม่ได้ของอยากเอาวางเจ้าขึ้นก่อนเลยตอนนี้สำหรับเจ้าภาพชุดนี้นะเจ้าภาพชุดที่หนึ่งมาลายเก้าประนานบอกเลยมาลายเก้าชุดที่หนึ่งนี้เป็นน้องบานป่าจ้ำนางน้ำโจแม่ท่านะเรียนเชิญตึงคณะเลยนะป่าจ้ำน้ำโจมาตึงคณะเลยมาเลยลุกขึ้นมาเลยนะมาประเคนที่หลวงป่อวันนี้บ้านน้ำโจประจำนะเรียนเชิญเลยมาเลยมาเลยมาเลยเก้านะหลวงพ่อท่านพระครูอุดมศิริทัศน์เจ้าคณะตำบลทุ่งฝายอำเภอเมืองจังหวัดลำปางได้เมตตาเป็นองค์แสดงนะที่แม่มาถ้ายกเนี่ยมันเจ็บแอวมันนักเอายกตนมาตั้งนาเว้ยกตนมานาเว้กันด้วยกันเงินด้วยช่างภาพอยู่ไหนช่างภาพกับได้มีนะไอ้เบิ่มก็เดี๋ยวมาอยู่ตรงไหนพี่แม่เป็นช่างภาพพี่ครับเอาหลวงพ่อท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์มาแล้วเลิกศรัทธาเอายกวางที่เก่าเดี๋ยวมันจะปิ้นจะลิ้นตกใจครับขอบคุณวงสล้อซอซึงของเทศบาลเขลางนครวันนี้ได้รับเมตตาได้มาบรรเลงในงานนะกราบนิมนต์หลวงพ่อได้เมตตาให้ศีลให้พรศรัทธาญาติโยมก็ขออนุโมทนากับคณะศรัทธาที่เดินทางมาจากน้ำโจกะแม่ท่าอาตมาก็อยู่แม่ท่ากันนะ แต่เป็นลูกศิษย์ของตั้งแม่ท่าลูกศิษย์ของอาจารย์อินสมเกลือตันเนาะเป็นถึงแก่กรรมไปละก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับทุกผู้ทุกท่านเนาะที่ได้มาร่วมในการฟังเทศน์ฟังธรรมและเป็นเจ้าภาพในโอกาสในครั้งนี้ขออนุโมทนาสาธุก็ได้อยู่ดีมีสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บประกอบไปด้วยอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามไปใจบ่ต่อจากนั้นก็ขอได้แค่วคลาดปราศจากเสียยังซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายทั้งปวงประกอบไปด้วยจตุรพิตพรอันประเสริฐสี่ประการมีอายุวันนาสุขปละมีสุขภาพประดานามัยแข็งแรงทั่วหน้ากันยุคทุกคนเด้อต่อไปก็ไม่เป็นภาษาบาลีเนาะมีน้ำตรวจก็ตรวจเด้อไม่ก็เป็นยังนะเอาจิตเอาใจตรวจไปยะถาวาลิวหาปูลามปะลิปูเลนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังบดิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันโตสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโตปนรโสยถามณิโจติระโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวะตุหันตรายโยสุขิติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุครับที่จบลงไปแล้วคือการเทศน์มาลัยเก้าโดยท่านพระครูอุดมศิริทัศน์เจ้าคณะตำบลทุ่งฝายเจ้าอาวาสวัดศรีภูมิมาท่าสมปอย
ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาขึ้นสีขาวทุกท่านนะครับลักเอาละประนามใจเย็นล่ำ ตอนนี้อาจารย์ใหญ่ท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์ที่เปิ้นจัดเตดมหาจาติวัดเปิ้นตีทศพรหิมปานไปทศพรหิมปานไปเตดเนอะศรัทธามานั่งอยู่นี่ละการหิมปานเดี๋ยวได้ฟังแน่การหิมปานของไผหิมปานยกมือขึ้นปีฉลูใครปีฉลูหิมปานหลวงพ่อมานั่งรอแล้วนะฟูกที่สองเนอะฟูกที่สองมาไล่ปลายมาไล่ปลายมาจากดอยสะเก็ดย่ำยาวหน่อยเนอะ เอาร้อยสาวก็ได้ ท่านอาจารย์พระครูประหลัดสุเมธพระสังฆลักษณ์ สุเมธสิทธิวรยาโนนะจากดอยสะเก็ดจะได้เมตตาแสดงผูกนี้นะเอาหลวงพ่อมาเป็นพิธีกรนั่งอยู่ปุ่นเนี่ย กระเดียวเป็นพิธีกรช่วงพักเบรกผูกที่สองขึ้นนะศรัทธาญาติโยมอันนี้ตั้งไว้เสียบพันกับก็ขอบคุณครับศรัทธาญาติโยมทยอยมาเนาะส่วนใหญ่ก็เอาลงทานมาตัวเนอะก็เดี๋ยวแหมสองผูกนะแหมผูกคาถาปันแล้วก็จะได้นิมนต์ครูบาอาจารย์ฉันพระทหารแล้วก็ศรัทธาก็กินข้าวกินปลาแล้วก็ฟังต่อเนาะสำหรับการนี้ขอได้รับเกียรติจากญาติโยมที่กำลังมาเนาะมาใหม่ก็มีกำลังมาก็มีเจริญพรโยมแม่อมรวรรณเล้ากุลโยมแม่อมรวรรณเล้ากุลจากร้านเฮงมั่งมีออโต้สันทรายเชียงใหม่นะเจ้าของการเทศมาลัยป่ายนี้ได้เป็นจุดเตียนส่องธรรมเรือนเจิญไหมมาเลยจุดเตียนส่องธรรมช่างภาพอยู่ไหนล่ะช่างภาพมาถ่ายรูปจิมาถ่ายรูปพระอาจารย์จิช่างภาพถ่ายรูปกันสถาปนมมือเนอะปูจาการเทศการทำกันนี้ความจริงก็เป็นเจ้าภาพด้วยกันหมดนะเพราะส่วนหนึ่งก็เอาปัจจัยที่ศรัทธาญาติโยมให้หอมมาเนอะเป็นเจ้าภาพการเทศพระอาจารย์นามัสการขอยกมือสานกราบไว้ยังตนตานไทยองค์เตสานาธรรมขออาราธนาใส่รำนามมาธรรมสักสองสามบังกันว่าอิดไหนก็อ่อยยังจุงเตสานาธรรมไปสาธุอนุกรรมปิมังพระชังราชทานังกาโลมาสิ
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยแก่เจ้าทั้งสามประการขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปจุตนจุองค์เจริญสุขเจริญพรเจริญธรรมกับบรรดาศรัทธาญาติโยมสาธุชนวันนี้อาตมาภาพพระครูสังฆรักษ์สุเมธสิทธิวรยาโนจากวัดใหม่มงคลชัยห้วยบอนตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้รับหน้าที่ในการอาราธนาในการแสดงพระธรรมเทศนามหาเวสสันดรชาดกในมาลัยกันท่วนป่ายก็ขอสุมาอภัยกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะสัทธาสาธุชนเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าอาตมาภาพเพิ่งหายจากการเป็นวัดเป็นไอมาเพราะฉะนั้นก็ขอสุมาอภัยกับบรรดาศรัทธาญาติโยมที่มาฟังธรรมในวันนี้ก็ขอตั้งจิตตั้งใจน้อมเป็นบุญกุศลในการสดับรับฟังพระธรรมเทศนา นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตถาอะริยเมตไตโยโพธิสันตนตึงสันตะโวฟังลานโดนลานสัมปนเล่นสัตตังหลายในเมื่อเทวาบนตนมีปันเรวันใดแสนหนึ่งนางโยดังอันยามนั้นอันว่าภาษีอริยเมตไตรโปเตสัตเจ้าก็มาเสด็จโดยราศมีอันรุ่งเรืองไรใสสะอาดงามยิ่งกว่าพระอาทิตย์ได้ปั้นดวงมีมูลนางฟ้าและเทวบุญตั้งหลายได้มาแสนโกรธบ่เลวันก็มาถือเอายังเครื่องปูจากันว่ากันธามาราดอกไม้เพื่อจากมานุบน้อมขับไว้มหาธาตุจุฬามณีกันมารอดแล้วก็มาสังการะปูจาอย่างพระมหาจัดเจ้าแล้วก็เข้าไปนั่งอยู่นางหนตะวันออกแห่งพระเกศแก้วจุฬามณีเทโรยามนั้นบาปมังอาจเทนรัเจ้าเต้นปั๊มมาไรหันแล้วก็ตามยังตนแก้วอินตาว่าเทวบุตรตนนี้แม่นเป็นอริยะเมตไตรอันเจริญยามนั้นแท้ญาอินตาเทวบุตรเทวดามวลมากหลวงหลายอันยังใหญ่เป็นเต่ามาก่อนหน้าตามหลังโปรดญาณบดัดปดาอลังการสะอาดวันนจัดเปิงเปล่าเตรียมย้อมเจ้าข่าวจุปูบุญได้ปูลูกฝังหลังว่าข้าบุญสั่งมันเราติดตามเขาดีสุนห้าสุนแปดเสือฟ้าเป็นตามเติมอลังการเครื่องใจเตรียมย้อมเลือกไว้ซ่องข่าวดูเปิงเปล่าสะอาดถึงจังพระศาสยอดตานบนอันนั้นบันดาลส่งอยู่จากเมืองขนมาเกิดในจันฟ้าเลิศเมื่อก่อนในโพธิญาณมีอลังการสะอาดวันจัดงามข่าวสะอาดดำนันพระมหาเถระเจ้าข้าหนึ่งเราสงสัยจึงจะไขตามข่าวตามคำกล่าวอินตาวเตวกัญญาหากไหลหลากบูเตวบุตรและเทวดามากนำดามาสู่คงกว่าที่ไกลแห่งเจ้าบุญใหญ่โพธิญาณพระดำอลังการสะอาดวรรณจัดเรื่องไรเทียนย้อมเรือจุโพบรู้ไข่รู้ปางหลังว่าเป็นพาบ่นาบุญสั่งแสแต่ใสมาสนองไข่อันเดียวส่วนคนสวรรค์จึงกล่าวว่าเมื่ออยู่เต้าปัตตวี
รักษาศีลดี85หือเสื้อผ้าเป็นตาลกับตังบริวารเครื่องใจยอมเลือกได้เลือลายดูรุ่งเรืองผ่องแผ้วยกยืนแนวตานไปกันดับใจไกลกาดก็จักจัดเป็นคนจึงได้เอาตนมาเกิดในจันทร์ฟ้าเลิศดุสิตามาอยู่กำขวางแห่งพระอริยสีเมตตายามนั้นพระมาลัยตนแก้วได้เย็นแล้วแห่งแก่อินตาจึงได้สัมมาแทนเราว่าเตวดามีหลายหลากเตวบุตรก็มีมากหลายฝูงยัดใหญ่อย่างย้ายมาสู่ซ้ำซ้ายแห่งหนอพุทธามีปูสาเสื้อผ้างามใจจ้าเปิงแปงเปื้อนย้อมสีแดงจุกโวปุ่นไข่ลูกปังลังว่าเป็นพ่อบุญสั่งแต่เราติดไต่เต่าเตยมาเมื่อนั้นคุณอินตาเจ้าฟ้าจึงเอาไว้นาแจนจ่าวัดดุลามหาเถระเจ้าเมื่อเขามาอยู่เต้าปัตตวีดาเสื้อผ้าเป็นตาลกับตังบอนหรือวันเครื่องใจเตรียมยอมไว้เอาตั้งของแดงเอาหย่อนแยงลักขอดยกยืนต่อเตตานบนอันนั้นบันดาลหือเกิดในจันทร์ฟ้าเลิศดุสิตาจึงมีปูสาเครื่องใจแดงเสียงไข่จุตนอยู่กับองค์ทางย้ายแห่งตามซ้ายนอโปติญาณโสเทโลยามนั้นพระมหาเถรเตปมาลายจึงจะไขว่าตีว่าเตวดาก็มีมากหลวงหลายเตวบุตรมากนำนาเตยกันมาเป็นมุเป็นหมู่แห่เห็นอยู่ปังหลังนอพุทธาที่ไว้ประดับประดาเครื่องใจนานี่แหละนาเกี่ยวงามตาจุโกปุ่นไข่โลปังลังว่าพ่อบุญใดสั่งแต่ใสมาสนองตอบใสเตยตันยามนั้นโคนสวรรค์จันฟ้าจึงไหวนาเจียนจ่าว่ามนุษย์เมื่ออยู่เมืองคนไตลุ่มไตอันรักษาศีลไว้ดีงามศรัทธาตามบอกอ่อนได้พระผ่อนเป็นตาลดังบริวารเครื่องใจย่อมเลือกใดแต่ของเกี่ยวใจบ่เหนียวทันนี้มีใจขีตั้งไปกับดับใจกากาตายจะกาจากเมืองคนจึงเอาตอนมาเกิดในจันทร์ฟ้าเลิศดุสิตาจึงมีวัฏฏาเครื่องใจเขียวเสียงควายสันดินนิลีกันคนอินตากล่าวแล้วป้าตนแก่เตป้ามาลายจึงจะไขไปแถมเล่าว่านอพระพุทธเจ้าโพธญาณมีสัมปานแต่ไทยพระสังไว้สันใดขอจุงไขบอกกล่าวลูกขาวขีญาแด่เตสักโกภิส่วนอันว่าตนอินตาจึงน้อมนมัสการนมขับไว้เจียงจาวาคาแต่พระเจียนจีอุปมามีปางเปล่าดังพระกตายสามัญอันมิใจหานใครรู้จึงเล่นไปสู่กงกาจึงเอาสองขาอันสันวันตักวันใส่สองขาลีจักไปรอดห้องถึงตื่นตองนาทีบ่ร้อนจักเมอย่างใดนัยยะหนึ่งใส่กันอุปมาดังจ้างตัวตาบอดแอวลาสอดดงตนบ่อาจจักพ้นขึ้นลอดถึงยังจอดยอดดอยผาเป็นดังอุปมาแห่งคาเป็นดังเจ้าฟ้าโคงสวรรค์จักไข่ปันเก่าอ่างกระบุนสมปานมากกวางนำนาหนอโพธิญาณติไวจักคือมดควายสันติบอลลอนจักเมแ
แก่ผู้ฆ่าเหตุมากดังหลวงหลายอันว่าพาติไว้จิวาภาษีอริยเมตไตรตนจักมาลงบังเกิดเป็นตนประเสริฐเมื่อปลายโลนจากใดมาก็ตำบุญหลายหลากป่ารมีนำนาปั้มเปิงมาเหมือนนานับแต่ใด16อสงไขยปลายแสนโกดเหมือนแต่โสดดิเลสวนปารเมใหญ่น้อยกันบละมวลจูพระการอันว่ามหาตาน5สิ่งก็บัวละมวลจูสิ่งจูอันเกิดได้หย่อปั่นเสื้อผ้าตั้งจางม้าหัวควายเงินคำลายบ่ไว้จกจ่ายให้เป็นตาลูกเตรียมใจรักกอดก็สละต่อเตตานเมียเจียงคานจื้นจอยก็สละปล่อยตานไปโดยศรัทธาใส่ไฟเอื้อจุงสละเดือดเนื้อกาญาตั้งหูตาตับปอดเต้าสละต่อเตตานโดยใจบานป่องแผ่วสละชีวิตแล้วตานไปบ่อาจจะขายกล่าวอ้างป่าละมีจักกวางนำหนาบ่อาจจักสมทกัดกล่าวจาว่ากุณหน่อโพธาบุญใหญ่เสียงไข่ตามเบบัดเนพระอริยะเมตไตรเป็นเจ้าปารมีมากเต้าบุญเมปารมีกุลแก่นแก้วจักทานั่งเต้นแก้วทะลัดทะไหลพระญาไปนาและนาในกาลยามนั้นนอกคุณธรรมตนองค์อาจคือว่าพระอริยะเมตไตรก็มาเสด็จไปบอดจาไปนั่งสองนากองตาแห่งพระมหาเถรเจ้าเทพพระมาลัยนบน้อมกับไว้จะถามว่าข้าแต่เจ้าศีลงามลายแลเจ้าลูกแต่แดนใดจักไปไหนจึงมาลอดเนจุงกล่าวเจตามเมถวายตีดังอันเทโรมนันพระมหาเถรเจ้าเทพพระมาลัยจึงจากไก่กล่าวตานวดุลามหาราชตนองค์อาจเจียนจ่าตะรงสมปานหลายหลากเราก็มีมาจากจุมโปเพื่อมาโดน้อมไว้ยังทัดใหญ่จุรมันเดตัดยามดีมาหลอดจึงได้หันเจ้ายอดองค์คำและนายามนั้นพระอริยเมตไตรโพธิสัจเจ้าจึงตาเล่าพุทธาว่าในเมืองมนุษย์ลุ่มไตจุกวัวน้อยใหญ่หญิงใจมีหลวงลายมากมวลมีเขาก็เอากันอยู่สันใดพระมาลัยเป็นเจ้าจึงตอบเก้ากำไปว่ามนุษย์อยู่ในลูกลมไตปัทวีพ่องก็มั่งมีหลายหลากพ่องก็ตุกยากอนาถาล้างพ่องปาลาบาใบล้างพ่องไตตามธรรมความสุขนำแต่ก็มีน้อยความต่ำก้อยก็มีหลายคนหญิงใจโลกไตพองก็ลูกขี้ไหลกาลีพ่องรูปงามดีมีใจจามีความพร้อมนาการว่ามหาเถรเจ้าเทพพระมาลัยมีคำไขบอกกล่าวแล้วต่อยังตนนอกแก้วพุทธาเกิดหนอวงศาอริยะเมตไตรจึงน้ำไขบอกเราว่าคนหนุ่มเทาหญิงใจก็มาอาไว้นากงควายตั้งบาปใจกาหยาบตาร้นหรือว่ามีใจบุญแผ่กว้างขออ้างไข่จ๋าป้องเตอว่าดังอันเมื่อนั้นพระมหาเถรเจ้าจึงตานเล่าไข่จ่าพองมีใจผ่องแผ้วสร้างกัตตามบุญแล้วลายประการพองมีใจหานหึกหยาบกัตตามบาปตาโลนคนใจบุญก็มีน้อย
คนใจถอยก็มีหลายทัดนั้นแถมเราหน่อโพธาเป็นเจ้าจึงถามเล่าโดยไปว่าบุญสันใดนิสัยอันหมู่น้อยใหญ่ยิ่งใจได้มาคงควายสร้างก่อนสืบติดต่อตัวมาคนนาน้อยใหญ่อันเขาพาทันาไว้เป็นสันใดจุงเตสนาไขบอกกล่าวให้รู้กล่าวตามเบวันนั้นพระมหาเถรเจ้าจึงกาบอกเล่าตามมีว่าคนในปัตตวีหญิงใจกะตามบุญหลวงหลายก็มีมากตามไฟอ่างเจตนาพ่องสร้างมักกาต่างไตปลูกต้นไม้เป็นตาลพ่องสร้างวิหารอาวาสศาลาบาทกุฏิวัตถุก็มียกยืนด้วยใจจมจื้นเจยบาทลางพ่องก็ฮือตานเข้าน้ำปัจจัยพั่มครองจีนลางพ่องก็รักษาศีลไปใจคนลุ่มใจหญิงใจกะตามบุญก็มีหลายการตามไฟต่างอ่างศรัทธาต่างกำผาธนาตุกคร่ำเจ้าเมื่อตนเป็นเจ้าภาษีอริยะเมตไตรจักโลงมาป่ายโปรดยังสัตว์โลกพ้นจากโศกเรื่องเกียขอนาบุญมีมืออยู่ไกลและนบน้อมขับไว้ฟังธรรมคนหน้านำน้อยใหญ่เขาก็ปรารถนาไว้สันเดียวกันยามนั้นตนพระอริยเมตไตรก็มีหัวใจจื้นจอยจึงกล่าวกำถอยใครจะว่าคนนำหนาน้อยใหญ่ก็ปรารถนาใครใดเติงตันมักไก่หันยังตนแห่งคาในเมื่อไปนาไปโรนจึงเขาก็ตามบนมีเศษตามห้องเกตมีมาจึงตั้งใจฟังธรรมมาเวสันตระจาตกะจุงฟังใดวันหนึ่งไขสุดไปโดยเครื่องตั้งหลายตามจะรีบประเพณีกึศพติปันดวงดอกบัวหลวงและดอกบัวบานวางเป็นฐานจักโกนตั้งพักตบซ้อนอย่างพรวางเป็นบ่อนเป็นกองดอกไม้แต่ละสิ่งปันพอยิ่งเอาใส่ขันตั้งไว้เตียนน้อยใหญ่ตัวจอมต้อตุงล้อมไล่หลากปานนึ่งหากเป็นทารามแล้วก็รีบตกแต่งหางหยาบอ่อนเข้าปันก่อนดีงามลำดำครบไขว้มานบน้อมขับไว้ข้าจ่าแล้วอาราธนาพระมาเตศยังทำมหาเวสสันดรอันบวรลายลาคาถามากถึงปานจงพากันฟังเกินวันดวนไซเมียนแล้วไข่สุดป่ายงามเมื่อคนตั้งหลายน้อยใหญ่ก็ตามใดตามธรรมเป็นดังกรรมของเล่าเก่าเพื่อลูกข่าวจิญญาเตียนจักสมกำผาธนาไฟงอยบอกกาดก้อยแปลงผันก็จักได้หันยังตัวผู้ฆ่าผู้ชื่อว่าอริยเมตไตรตนจักลงไปผายโพดอย่างสัตว์โลกและไปนาและไปรุนจะแลส่วนขนฝูงใจหยาบก็กระทำบาปนำนามีอนันตริยกรรมหาสิ่งเป็นกรรมนักหญิงเลือลายบ่สมหมายได้ปากพ้นเสียจากอเวจีคนมิจฉาทิฏฐิมืดบอดบอดแจ้งสอดตางกองทำคนบัวดำอาจเอาอยู่ประมาทตั้งบนคนทารนหยาบจากะตำบาปกาล่วงลายฝูงยิงใจนั้นใส่จักบ่หอนได้เตรียมตันบ่อาจจักหันแห่งคาจิวาพระอริยเมตไตรตนจักมาสู่แผ่นดินเมื่อปลายล้วนบ่อยาจะแลนา
ส่วนอันว่าพระมหาเถระเจ้าเทพปมาลัยก็รีบขึ้นไหวบอดจาก็รีบปอกหนาขึ้นตามโหนว่าสู่เมืองคนร่มไตเจ้าก็ได้มาหลอดมาถึงเร็วไวแล้วจึงไขกำบอกกล่าวฝูงหมู่เท่าแก่ยิ่งใจตามดังอันตนได้ฟังมาจุงประการก็มีวันนั้นแหละนาส่วนอันว่าคนยิ่งใจตั้งหลายน้อยใหญ่เขาก็มีใจจมเจือนปิติตื่นยินดีกันว่าเดือนและปีก็มาลอดเขาก็บรรตอดปังหลังจึงจวนกันตั้งและฟังบอกขาดยังมหาเวสสันตราชาติเหลืองไรเกิดเป้าเวสสันดอนใจไปบอดเศร้าตั้งหนุ่มเทายิ่งใจกันจุติตายกราภาคเอาตนไปจากละเมืองโคนจึงเอาตนไปเกิดในจันฟ้าเลิศและปลายบนก็มีวันนั้นแลนาทาลิโทปิอันว่าใจเขียนใจหนุ่มน้อยอันอยู่เลี้ยงเท่ามารดามีศรัทธาหลายแหล่อันเดียวมาแต่สะโบกกรณีได้เอาดอกบัวดี8 ดอกมาบ่งบานออกเงยงามน้อมถวายแก่เจ้าสินงามเทพปมาลัยโตนบุญสมปานดังนิสัยจึงมาช่วยกายและตัวตานกันมันดับขันเอาไว้หน้าก็เอาตนไปเกิดในจันฟ้าตาวะติงสามีนางกัญญาลายลา100,000หากเป็นบริวารอยู่สุขสำราญบอกขาดในพระศาสตร์ดอกดินละบนกันย้ายเอาต้นเตี้ยวตองไปสู่ห้องแดนใดดอกไม้ใส่หอมเหินก็พดออกมาลับปื้นปัตตากินกันทานนั้นใส่หอมตะลบควายตัวเตียวว่าติ่งสาส่วนต้นอินตายดเงาตนภาพเต้าโคงสวรรค์ก็มาเล็งหันยินได้หลากจึงออกปากจะถามว่าดอกอุบลนี้งามบ่เศร้ามามากเต้านำนาโพดออกมาบอกขาดเตยตามบาดมายามไปหอมเอาใจบอบผ่อนก็เตอมาจัดก่อนปางลางตั้นก็ตามบุญสั่งมามากกว่าขอจุงเก่าอ้างไข่ปันแดดเตยยามนั้นเตบอกบุตรนั้นจึงบอกคือรู้ข่าวจุงอ่านอินตาคุณเศร้าวันมูแล้วมีใจผ่องแผ้วและยินดีด้วยปิติเมลำออกอันจึงเอาดอกดิลบนถือดอกบัวเขียวเสด็จไปเลี้ยวไว้วะวาดเพื่อเอาปูจาประทาจุลมณีก็มีแลตุนเอปวันตาสุตันตั้งหลายมวนโบอันนั่งอยู่นานนำตุงป้ากันจดจำสนำจำเจอไว้เพื่อให้เป็นไม้ไต่สองตั้งเตียวจุงเล็บเลวก่อสร้างกระตำบุญอ้าง3 ประการคือให้ตานไปใจรักษาศีลไว้กับตัวอย่าเมามัวมืดเศร้าตุกข้ามเจ้าให้มันภาวนาบุญจักบอกให้ใดจักสุขพร้อมไขว่3 ประการมีมหาเนรปานเป็นตีแล้วในสำนักพระตนแก้วจิวาอาริยเมตตาตนเรื่องไรล้ำเลิศอันจักหลงมาเกิดในที่นี้บ่อยาจะแลนานิทิตังขีญาสังวลนาวิเศษจาห้องเหตุอย่างตุติยะมาลัยทวนปายก็บังกรมสมเด็จเสด็จสาธุอันนี้100 เหยียบ100 จบลงไปเนาะก็จะแหมพูกหนึ่งเดี๋ยวก็จะได้ฉันเพลนเนาะสถานตอนนี้ก็ขอเรียนสังสลาถ้าจะถ้าบาแห่ก็เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวไปแห่ช่องต่อไปก็ได้ศรัทธาญาติโยมแม่อมรวันเล้ากุล
เจ้าภาพกันนี้เนาะจากสันทรายได้มาประเคนถวายครูบาอาจารย์เนาะพร้อมกับสำรับของศรัทธาญาติโยมที่ร่วมกันให้กันหอมปักต้นด้วยกันมาตะกี้ก็ไปปักต้นเรียบร้อยแล้วเนาะได้ชมไหมมาประเคนเลยแม่อมรวันเล้ากุลก็สายบุญขึ้นสีขาวอาตมามีกิจกรรมที่ดีมาได้ร่วมตลอดนะแล้วก็ปีก่อนเพิ่นก็เอากฐินมาตีวัดบรรพตสถิตของเราปีนี้ยังมีใครจองแต่นะไม่อยากพัดมาจองกฐินเห็นนะ เป็นเรื่องใหญ่วัดบ้านหนองยางกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ครับศรัทธาญาติโยมหับปอนเนอร์มีน้ำหยาดก็กวดน้ำ ยะทาวาริวาหาปูราปาริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังหิปะเมวะสมิจันตุสเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาจยสิทธิลาพังสดทีภาคยังสุขังพรังสิริอายุจะวันโนจะโพคังวุธีเจญสวาสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตสปีติโยวิวัจจันโตสปะโรโกวินาสันตุมาเตภววันตรายโยสุขีตีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุโอ้พระเอกมาแล้วศรัทธาพระเอกคิเปีย แข่งขาว่าค่อยดีกว่าเดือนนี้วันนั้นเดินขึ้นดอยนางแก้วบัพพศกรรมหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินเดินทางมาถึงแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายต่อไปก็จะเป็นการคาถาปันคาถาที่ใจเตดในเวทสันดรมาชาดกนะทั้งหมดอยู่รวมในขันคาถาปันนี่เนอะศรัทธาท่านอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์จะได้เมตตาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนากันนี้เนื่องจากว่าเตรียมยังเหลืออยู่ฉะนั้นเอาเตียนส่องธรรมชุดตะกี้นะเนาะในการเป็นเตียนส่องธรรมนะพระอาจารย์อาราธนาธรรมประจำตำแหน่งประนานไว้มาประจำตำแหน่งปนันไว้ไม่อย่างพวกน่ะปัญญาถวายว่าพระอาจารย์จะได้อาราธนาธรรมแน่การที่3สำหรับวันนี้นะแต่ว่าเป็นการพิเศษเรียกว่าคาถาปันนะคาถาพันหรือว่าคาถาปันนะศรัทธาญาติโยมท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์มาจากดอยสะเก็ดจะได้เมตตาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาเมตตาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนากันนี้เนอะสำหรับเจ้าภาพกันนี้คณะศรัทธาพี่น้องจากบ้านฟ่อนบ้านตาบ้านลำปางหลวงเตรียมตัวเนอะโดยโยมน้องสมจิตอินทรวิจิตรพร้อมกับญาติธรรมโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายบ้านตาลำปางหลวงตำบลชุมพูจะได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันในการนี้เอาเลยแบบนี้แหละหวานเลยนะขวายละมืออยู่กับตันปราจารย์พร้อมแล้วหาตนาเลยแจ้แล้ว
ดนตรีเด้อพักเลย วางเลยเดี๋ยวนะ ครับขอบคุณคณะดนตรีผู้สูงอายุเทศบาลเมืองลำปางเป็นอย่างยิ่งครับนามาสการขอสารกราบไว้ยังตนตาอันไทยองค์เตศเตสนาธรรมขอลาธนาลูกศิษย์พาภูธามตนพาอันเพวะคืนนั่งธรรมาสแก้วดิดนั่งแล้วนำมานำธรรมมาถึงคาถาปันอันว่าคาถามีปันคาถาว่าอันข้าเจืองจันขอราชธานาองค์สัตุอนุกรรมปิมังพระชังอาราธนังกะโลมาสีสุรนันโตโหนโตฟังลามูลาดศรัทธาตั้งหลายเฮ้ยกาอันเอากันมาจมเจยยิงใจนอนใหญ่น้อยออกบานออกจองมาเลียบมาล้อยมาฟังข้าวซอยมหาเวสสันตาละลาดนอนเดินนาขออังเจิญเทวบุตรและเทวดาโตนรักษาวัดวาอารามแห่งห้องมาอนุโมทนาทานกับมูลศรัทธาพี่น้องอันมันยืนย่อมือสองจุโหดนอนยิ่งใจข
ขอหน้าบุญหลวงหลายจุงมาปกห่มเกลาหญิงใจหลวงหลายใหญ่น้อยเพื่อได้ถึงที่สุดสอยคืออมตะเวียงแก้วยอดมหาเนรปานก็บิดโดยประกาศดังกล่าวมานี้บ่ญญาจารย์และเดขอถวายความเคารพนับถือหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ผู้มีสมณเมตตาได้มานั่งฟังพระธรรมเทศนาจุตนจุองค์ขอความผาสุกในธรรมจุมีแก่บรรดาพี่น้องศรัทธาตายกตาญิกาจุผู้จุคนที่ปากันมาร่วมกิจกรรมส่วนนี้แล้วก็พออยู่ตั้งบ้านตั้งจองฟังอยู่ตั้ง8จังหวัดภาคเหนือในตอนนี้พร้อมๆกับเฮาท่านทั้งหลายที่มาจุ่มนุมกันวัดบรรพตสถิตที่นี่ตะกี้หลวงปู่พระครูอุดมศิริทัตได้เทศนาให้เฮาท่านทั้งหลายได้ฟังเป็นทำนองแมงปู้จมดวงซึ่งเป็นทำนองประจำเมืองลำปางในการเทศนาธรรมเนื้อมหาจาตุนั้นมันมีอยู่ด้วยกัน5 ระบำอันมีระบำประจำเมืองเจียงแสนเจียงไฮ้กินข้าวตอนแล้วหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินจะได้มาเทศตำนองเจียงแสนเจียงไฮ้ให้เราท่านทั้งหลายได้ฟังระบำที่2คือระบำประจำเมืองละปูนประจำเมืองเจียงไฮ้นี่เป็นทำนองมะนาวล่องของถามว่ามันจะได้มะนาวล่องของท่านทั้งหลายลองเอามะนาวไหลล่องน้ำเถอะก็เรียกว่าจมก็เรียกว่าฟูก็เรียกว่าจมก็เรียกว่าฟูน่ะอย่างเดียวกันระบำก็จะอย่างนั้นละปูนกับเชียงใหม่นี่เป็นทำนองระบำน้ำตกตาดกับเป้าก๋วยใบระบำน้ำตกตาดนั่นคือมันจะตกจากที่สูงลงมาที่ต่ำเป็นจั่นมาให้ดีหายไปพดออกมาเป้าก๋วยใบมันก็ไผ่บ่ฮู้นี่ก็ลงไปพอเวลาลมปัดไม่บะเป้าใบมันเป้าก๋วยเหยียกเงียกอันนี้เป็นทำนองเชียงใหม่ละปูนทำนองระบำประจำเมืองลำปางก็ยังที่หลวงปู่พระครูอุดมศิริทัตเทศตะกี้อย่างที่พ่อนาถอาจารย์ได้ใส่กาบแล้วก็อาราธนาเนี่ยจากดอกไม้ดอกหนึ่งไปหาแหมดองไปหาแหมดองมันจะเอาจิหันน้อยนี่น้อยจิหันน้อยนี่น้อยถามว่าทำนองหมู่นี้มันมีประจำเมืองมาเมินแล้วก็คงจะเมินนักแกถ้ามาอันมันจำเป็นทำนองส่วนเมืองแป้เป็นทำนองนกเขาเหินบินไปจากเสื้อก็เดี๋ยวลงต่ำเขาเหินขึ้นสูงขึ้นอันนี้เป็นทำนองเมืองแป้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะล่องลงไปอันนี้ทำนองเมืองแป้เมืองน่านนี่เป็นทำนองจ้างข้ามตุ่งอันนั้นถ้าถามมาตั้งวุยจ้างข้ามตุ่งเลยนะยิ่งยั่งกว่าจะแล้วนี่ใช้เวลาเหมือนกันอันนี้คือทำนองต่างๆปัจจุบันนี่เป็นลูกผสมไปถึงหมู่ถึงมวลละอาตมาภาพนี่หาได้กูทำนองตะกี้ถึงปนานอาจารย์ว่าตู้เจ้าที่ต่ำ50ลงมานี่บอกใครมีไผ่เทศได้ละทำนองทั้งหลายเหล่านี้เพราะว่ามันเอาไปผสมผสานถึงหมด
อย่างอาตมาภาพเทศออกอากาศให้ท่านทั้งหลายฟังกูเตื้อก็เหมือนกันวันศุกร์มาเจ้า5 โมงถึง6 โมงเนี่ยบางเตื้อก็เอาทำนองนั่นบางเตื้อก็เอาทำนองนี่มาเทศมาให้ดีเอาศูนย์อันกัน มีกันน้อยกันนานที่ได้เฮียนมาแล้วจะรู้ว่าทำนองอย่างเป็นทำนองอย่างวันนี้เป็นเรื่องการเทศมหาจารย์ในสมัยพุทธกาลนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่นิโคธารามมหาวิหารในเมืองกบิลพัสดุพระประยุรญาติทั้งหลายก็หันว่าฝนตกปากันโจจ่าโจ้จ้ากันว่าฝนน่ะยังมาตกยามนี้พระพุทธเจ้าหันได้ตี้ได้ตางแล้วบอกว่าฝนอย่างเอี้ยไม่ใช่ตกเตือนนี่เตือเดียวสีมันเป็นดังสีน้ำข้างเนี่ยคนใดใครเปียมันก็เปียคนใดบ่ใครเปียมันก็เปียไปตกใส่เฮาเนี่ยเฮาหมูเปียนะมันก็บ่ตกใส่เป็นฝนโบกคารปัดคนใดต้องการเงินต้องการคำขอเงินคำตกใส่เฮาเด้อก็กลายเป็นเงินไปคำทั้งหมดคนใดมีเสื้อผ้าเขาขอเสื้อผ้าเนี่ยก็ตกเป็นเสื้อผ้าตกแวดตัวแล้วก็เก็บเอาไปของไผ่มันอันนี้เป็นฝนโบกคารปัดพระพุทธเจ้าว่ามันจะมีจาดนี้จาดเดียวเด้อสมัยก่อนเมื่อเขาเป็นพญาเวสสันตระมันก็ตกอย่างเอี้ยแล้วก็ย่างปากอ่ะตุเจ้าทั้งหลายที่ฉลาดด้วยโบหารก็ไหวสาพระพุทธเจ้าว่าขอเทศให้ฟังกรรมเปิ้นก็เลยเทศตั้งแต่มาลัยเก้ามาลัยป่ายกถาปันอานิสงส์เวสสันตระแล้วก็ตั้งแต่ตัดสปอนหิมปานตานขันวนาประเวทจูจกจุลปนมหาปนจนปุ๊บมหาราชเป็นกันสุดท้ายแต่วัดบรรพตสถิตนี้บัดได้จัดวันเดียวคืนเดียวเพราะว่าปั่นตาฮือศรัทธาที่อยู่ไกลแล้วก็ศรัทธาที่อยู่ใกล้แล้วก็ศรัทธาที่หมอนัดไข้จัดใครไปหมอนัดตุลุงเหยได้ไปสักกรรมอาตมาจังหวะเล่นจะไปนัดหมอกะจะไปให้หมอนัดกันนัดหมอถ้านัดถ้าว่างวันใดจะไปวันนั้นเลยไปได้เองทุกเจ้าหมอนัดเราต้องไปอันนี้เป็นต้นดังนั้นการเทศนาธรรมเนี่ยวัดนี้เลยแบ่งเป็น3 ยกท่านอาจารย์มหาสมชาติโทรไปถามอาตมาภาพว่า3 ยกนี่เขาจะเอาอย่างไรหาตุลุงก็เลยมานั่งคิดแล้วก็เขียนกำหนดการออกคือเปิ่นว่าเอาไปให้ฝ่ายเทคนิคทำเถอะได้ตะเอียได้คำว่าได้ตะเอียคือปั่นตาว่าเมื่อเจ้าก่อนเตี่ยงเนี่ยคือได้ตึกกระถาปันกินข้าวตอนและดีดักอานิสงส์ตัดสปอนหิมปานปอ6 หูกปอวันนี้แล้วก็จะไปยื้อไปวันอาทิตย์ที่24 สิงหาคมเพิ่มกรรมแล้วก็เหลือนั่นก็จะไปย่อกันเอาวันอาทิตย์ที่28 กันยายนท่านทั้งหลายที่มาวันนี้จะไปว่าแห่ม2 ยกนะเขาไปแล้วพร้อมแล้วรู้เป็นเจ้าภาพแล้วโลนะลองมาฟังตู้เจ้าหลากหลายตู้เจ้าลำปางมีตู้เจ้าเชียงใหม่มีตู้เจ้าเชียงรายมีตู้เจ้าแปะตู้เจ้าน่านที่มาอยู่ทั้งอื่นอยู่เต็มนี้ก็มีจะได้เทศน์ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังในทำนองลีลาระบำต่างๆหลายท่านอาจจะเข้าใจแล้วเมื่อใดตู้เจ้าจะเทศน์ก็เดียวก็จะเทศน์ละเพราะใจเวลาเหมือนถ้าว่าตามธรรมนะ2 ชั่วโมงกถาปันเนี่ยศรัทธาก็ฟังหมู่เรื่องตู้เจ้าก็ฟังหมู่เรื่องมันเป็นภาษาบาลีถึงหมู่ถึงมวลวันนี้เลยยกก้อนไก่เอาแต่ละกัน13 กันนั่นน่ะกถามันมีครบปันพอดีครบปัน1ก็จะพยายามเทศน์ให้มันอยู่ในเวลา11 โมง20 นาทีเพราะว่าพระเจ้าประสงค์จะได้ไปฉันกันเวลาต่อจากนี้ไปก็ขอท่านทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจฟังกถาปันเพื่อให้เกิดเป็นพระอานิสงส์กับเฮาท่านทั้งหลายตามสมควรแก่เวลาสืบไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธติวาระวันนาเพวรันสุทัสสะทาวเรปัทัญญาจาลูปุปังกิยังตุนังมหาโสปิญาทัสสาวาลากาธานะมะตาโตจาโตสาพุทธติคติเยปาปัจจทาเจตุตารัมหินาคาระสัญเยจะเยโนสัมมากามิหิมาวันนังนิทิตังเตสะละลาปิตังสุกาปุตตาสาสุนิสาญจะกุสุนังปาริเวเทสิราชปุตติญญัสสาสีเนตานะกันดังนามายาทิเตวิมานุจจาเอนาติอนุมุตจักเขปฏิปาเถมะคานเตปฏิปุชฌามะกุหิงวางกาตาปัปปะโตวันนาปัพเพเวสานังนามะอะหุวาสีกาลิงกาเลสุจุจังโกนามะพรามโนตัสสะปิกาหาราภาริญาณาเบนามตินตาปะจุจักกาปะปังนามะคัจฉันโตโสภาลาทัชชโยอันทัสสะอาจุนตังอิสีทิสวานาตังภารทวาโชสัมมาติอิทินามะอิสิงมหาวันนะนามะอุเทหิจาติปาติทาโปรานังวิญญาญาทิสาติพรามนังวิญญาปัสสามิทานทาตโยมาภิกิระเรราชกัปปะปะเตนามะเตสังลาลาปิตังสุตัวตัญโยวาลาวันเนมิคาสิโพทัสสะโคจาทิปิจาอิตังวาจนังวรัสสามัทธิปปังนามาตะโตรัญญาวิวาสันเนสุริญานสุนาคามปานังปาติสโกพรามณวันโนนาปะโตเนสังอาทิสาสกาปัมปังนามาตัสสะเกตังมุขามาภาติเหมังวุตันติมิขะนังนิขังวัตาโลปัสสังอุณนามุมะคาปาลิตังมหาลาจาปะปังนามาเตนะสุนตานานิโคสังพีโตเวสันตโลอาหูปัปปะตังอาภิโพหิตัวพิโตเสนาอุทธคีสักการติญาปัมปังนามะธรรมเมนารัจจังการเรนตังรับภาปัปปัจจานิตังมังวัฏฐาจันนังจานะปาทาเจวะเนวะคัมมาจะสมากาตาระตันดังนามะมหานิปาตังนิทิตังหิ
ขีญาอันเตเตสนายังกะถาปันโดยอันยออันแควบก็บังโกมโสมเลศเสดสาธุสาธุสาธุครับก็จบลงไปแล้วครับคาถาปันแบบย่อแสดงโดยท่านพระครูชนพิทักษ์นะครับชลทานพิทักษ์นะครับแห่งวัดดอยสะเก็ดวัดแม่ห้องไข่ที่เขาไปตานเขาไปหล่อเตียนกันใช่ไหมอันนี้วันนี้ตุลุงเป็นได้เมตตาเนาะเป็นที่ปรึกษาของการจัดทำโครงการนี้วันนี้ก็เมตตามาแสดงธรรมตัวเจ้าภาพการเทศนะปลูกนี้แม่อุไรวันพร้อมคณะเนอะบันฝ่อนบันตาบันหลวงบันอย่างก็ลำปางหลวงเอาลุกขึ้นมาเลยตีอยู่ทางในตีอยู่ทางนอกเขาได้ยินเนาะเอาบันฝ่อนบันตาบันฝ่อนบันตาบันฝ่อนลุกขึ้นมีไหนหมดฮะเข้าใจประสงค์ออกตังแต่ประสงค์ออกนำมาเลยเนอะพี่น้องบันฝ่อนเขาท่ากันจิมเดี๋ยวล้อกันบันฝ่อนบันตาแม่อุไรวันอภิธัญญากรมาเนอะอันนี้ก็เป็นเจ้าภาพร่วมกันอันนี้เป็นคณะเป็นกลุ่มบ้านเปิ่นเนาะแล้วก็ของเฮาตัวของศรัทธาญาติโยมตัวแม่อุไรวันยกนี้กันสตังนี้สาธุสาธุสาธุเอาละครูบาอาจารย์จะได้เมตตาฮือศีลฮือปอนเตรียมน้ำหยาดเด้อฝ่ายพระทหารเพลก็เตรียมพระทหารเพลเด้อ11:30พอดีแล้วนะยะถาวาลิวหาปูลาปาลิปูเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปัตติตังตุมหังคิปเมวะสมินชันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถากัมมักกัมภาธนาของเจ้าสมณะศรัทธาและมูลราชศรัทธาทั้งหลายมีโดยประการชันใดดังอันก็ดีสมินชันตุจุงเฮือปันอุดมโสมสละบุธิจุเยี่ยงจุภการนั้นจุงจักมีเตี้ยงแต่ดีหลีสุขีตีคายุโกอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวคือครูบาอาจารย์ออกไปก่อนเนอะเดี๋ยวจะบอกหวยก่อน ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจอันอาจารย์ว่าตั้งโต๊ะสัก100กับพอเนอะสักตั้งหน้านี่กับพอละแต่เจ้าที่เขาหันนั่นนะปัดท่อเอามาเสริมแต่ฮือกับปอ มาเดี๋ยวนี้คอนอยู่ตั้งนอกปุ่นก็มีคนจิกคนแจงดีใจก็กะว่าจัดเป็นสามยกก็ว่าคนจำหลายนะแต่มูนี่ที่มานี่นะจดเจือไว้เพราะว่ามายกสุดท้ายจะฮือรางวัลนะเดี๋ยวจะเขียนเบอร์ติดหมดละมายกสุดท้ายวันที่28ก่อนจะออกวาสาอาทิตย์1ยกสุดท้ายวันนี้มากันเยอะมาจากตังเชียงใหม่ดอยสะเก็ดเวียงป่าเป้าแล้วก็สันทรายน้องวันนี้มานะศรัทธาญาติโยมจากตังพุนก็มาพี่น้องบันน้ำบันน้ำจำน้ำบันจ้ำบันน้ำโจบันโจตั้งหลังนี่ข้างนี้ครับตุลุงตั้งข้างนี้เนอะเดี๋ยวให้ตุเจ้าเพิ่นออกไว้ก่อนเนาะอันศรัทธาญาติโยมก็ได้มากันหลายตีหลายแห่งตอนนี้กับข้าวกับป๋าตีศรัทธาอีป่อเอาอีแม่เอามากินจะเอาไปจะกินนั่งลุกไปว่าได้นั่งในนี่ก็ได้เนอะแล้วก็ถ้าสมมติว่าลุกไปได้เดี๋ยวเขาไปกินตีอันตั้งงานหิมสะหิมหน้ามันชุดหนึ่งหันก็มีรองทานแล้วก็ตั้งหลังนี่แหมชุดหนึ่ง
นั่งตรงไหนที่สะดวกก็กินข้าวกินปลากันตรงนั้นได้ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวครั้งนี้บ่ได้ประกาศให้หอมแต่ไผจะหอมก็แล้วแต่เนอะ ก๋วยเตี๋ยววันนี้เอามาประมาณสัก600 ชุดก็น่าจะพอสำหรับจะดูแลอีแม่ทั้งหลายตอนนี้พักยกเนาะจะได้ไปกินข้าวกินน้ำห้องน้ำอยู่นี่เนอะด้านข้างนี่ห้องน้ำก็มีห้องน้ำลายปุ้นก็มีถ้ามันไปซ่อนกันหลายคนเข้าห้องน้ำห้องท่าได้ตอนนี้อนุญาตให้ได้พักผ่อนก่อนสำหรับจ้างฟ้อนก็เดียวก่อนเนาะให้เปิ้นกินข้าวแล้วกลับมาก่อนตอนนี้ก็เดียวเปิ้นหิวข้าวเปิ้นจะบ่มีสมาธิได้พอแหละก๋วยเตี๋ยวแห้งไปแจกเนอะไปจ่อยแจกกินนะไม่อยากไปกินข้าวไม่อยากกินข้าวนอกก็ว่ากินนี้เดี๋ยวเอามาให้นี้เนอะมาให้อย่างนี้เดี๋ยวจ้างฟ้อนกินข้าวแล้วยังน่ะกินข้าวแล้วก่อนนะฮะฟ้อนก่อนเลยกะก็ได้นะเอาเสียบเลยปล่อยทั้งนาเพิ่นบอกอันนาเนาะแต่นาที่มันกวาดง่ายให้มันขยับให้เนาะลำเปิงลำปางเพื่อเปิ่นไปกินข้าวสักกรรมเพื่อเปิ่นกลับมาเนาะเขาก็กินข้าวก่อนกันเดี๋ยวกับข้าวมดใช่หรอเนี่ยเอากินข้าวใจกินข้าวให้เปิ่นได้พักก่อนจะกินข้าวกินย่อยอาหารตอนนั้นไก่ฟ้อนเนอะย่อยอาหารเดี๋ยวไก่ฟ้อนแม่กับอันคณะแม่กับคณะแม่บัวเลี้ยวใช้อุดครบรอบวันเกิดเดี๋ยวจะฮือดนตรีเล่นนั้นเล่นแฮปปี้เบิร์ธเดย์ฮือเด้อใครมีห่อเข้ามาคนเดียวกดไปถึงอยุธยากดเตะห่อเข้าเลยเนอะถึงอยุธยากดเตะห่อเข้าได้เลยฮะถวายล่ะก็เดี๋ยวก่อนบอกเขาไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวผมได้กินข้าวด้วยป่ะนะกินข้าวกินปลาก่อนอันนั้นตังสลาวแฮก็ว่าไปเนอะเอาลุงบอกินข้าวแล้วยังลุงบอกินข้าวแล้วมากลับไม้ได้ลุงบออัดเสียงกะก็ขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านไปกินข้าวกันเนอะเดี๋ยวปิ๊กมาแห่ใหม่ครูบาอาจารย์นิมนต์ทุกรูปทุกองค์เอาวางไว้โอ้คนเก่งเนาะมากับคุณตาคุณปู่กับคุณตานี่คุณตาสาธุเนอะสาธุพูดไหนสาธุนั่งแลกันเพื่อนเอากันเดี๋ยวมายังมาถึงแล้วกันได้กันเดี๋ยวเป็นกันที่1เนาะ1 2เพื่อนเนาะเดี๋ยวกันต่อไปนี่จะอันเป็นของบ้านใหญ่ตะกี้กันพิเศษเดี๋ยวจันฮึสาธุหลวงพ่อพระครูอยู่ไหนนิมนต์ไปฉันนิมนต์หลวงพ่อไปฉันก่อนจ้ะ
3 เดือน 3 วันเดือนละวันเข้าออกพรรษาแล้วคณะสิงหากันยาวันละเดือนละวันตอนนี้ฟังเพลงบรรเลงปืนบ้านลานาก่อนเนาะหมูจะกินข้าวก็ไปกินได้เลยเนอะกินข้าวอิ่มต้องหน้ามดตาใสครับความสุขใดๆไหลมาหาคอนยกที่หนึ่งผ่านบัดกี้3ผูกด้วยกันนักกับผูกต่อไปวันนี้อาจารย์มาหลายผู้หลายท่านผู้นั้นขึ้นนั้นเมืองเนอะวันนี้เอาวัตถุมงคลมาแจกนะบอกมาขายมาเนี่ยมาแจกจุยงานนี้เอามาประมาณสักร้อยปลายวัตถุมงคลเป็นหลวงพ่อทวดเป็นชุดใครต้องการก็มาเอาได้ผมจะเอาวางใส่ถาดใส่ขันนะเอาโอนละองค์โอนละชุดเนอะครับเป็นวัตถุมงคลขอขอบคุณโรงทานท่านทั้งหลายที่มากันมากมายช่วยสรรเสริญคือตายายกินอิ่มหนำและเพลิดเพลินมีกำลังเดินต่อโอ้ก่อบุญญาวันนี้วันเดียวเนอะสิงหาแห่งกรรมกันยาแห่งกรรมจะครบ13 กันมีตสปอนหิมปานธนาคารบรรพเวทจูจกจุลโพนมหาโพนกุมารบันมัทีสกบันมหาราชกษัตริย์นคร13 กันด้วยกันนะฮะเดี๋ยวอย่าไปซ่อกินข้าวกับเพื่อนเมืองนะไปนานไว้เขาลุงโบไปไหนเป็นบ่าลุงโบไม่จ่วยอู้จ่วยจ่าคันเวลานะเดี๋ยวผมจะเอาพระวัตถุมงคลไปใส่ขันนั่นเนอะใครต้องการเอากลับไปเอาคนละชุดเดียวนะครับลำดับต่อไปนะครับบนานอาจารย์จะได้แลคันเนี่ย1 เพลงแลมหาจาตุเกี่ยวกับมหาจาตุด้วยนะครับในแลชมนกเพื่อย่อยอาหารสักน้อยเนี่ยเชิญชมปักษาทิชาชาติล้วนนางนาอาจกินนนนงบังบินเล่นนะละเลงลงล้วนอนงสังกุณีนนนกแก้วจับโกงกลางบ
บนต้นมาสังก็นั่นแหละนกอินทรีนกแสงแซวน่าจับสีสุกแสงแซวสุกเข้าเสียดสีแสงแซวสนสังกุดีแสงแซวนิ่มเขารังนอนนกนางนวลก็จับไก่เน่านกกาวาวร้องเสียงหวานกระตูกองกังวานแววเสียงหวานกะวาวอนเบนเจ้าวันก็จับกิ่งว่าโนนนกกระทาจับต้นกระท้อนนกกระทุงจับต้นถอนใต้ต้นกระท้อนนั้นมีแต่นกกระทาแก้วกะลิงจับกิ่งแกแลที่ต้นแกแลนาศาลากะลิงเลี้ยวแลกะลิงลาไม่แลเลยนกอีรุมมันบินทลานอนไก่นาหากินแน่นกไก่นาดูนาแน่กินแต่แน่เชียวนกไก่นาร้องชมนกก็มาเสียเพลินเวลาจะเกินเสียแล้วแฟนจ๋าผมร้องเป็นแหล่ชมสักกุณาแอ่นลมทลามสู่รวงรังโนนนกเอียงมันเคียงนางแอ่นบินโลดแรนนาไม่เลี้ยวหลังนึกอิจฉาสกุณาเสียจังเข้าสู่รวงรังแสนสุขราครับขอบคุณมากในเสียงปรบมือครับครับผมแม่นมันต้องมันตรงมันเนี่ยมันใช่อันนาตะดนตรีก่อนไปกินข้าวกินน้ำกันก่อนเนาะครับเดี๋ยวก็มาว่ากันทำไมครับขอบคุณจัดนักขอบคุณจัดลายขอบคุณบดายบ่มีอย่างฮือเนอะคณะนี้คณะฟ้อนดอกตะล่อมในเมืองลำปางนะครับเทศบาลเมืองลำปางก็จะได้มาแสดงการฟ้อนให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกระเดียวก็สักครู่นะครับพากันไปกินข้าวกินน้ำก่อนนอเปิดเพลงเลยครับคลอเขาจะได้ร้องคอไหลลื่นๆ
ทดสอบ2 3 4อ้าวเจ้าก้อนนี้ไหนเบิกซ้อมก้อน อยากกินแล้วกะฮะโอ้ยนึกกินอย่างอื่นเหรอดูไม่อยาก
สถานตั้งนอกเนอะกับเข้ากับป่ายังมีอยู่ตั้งงานภายที่ไปตั้งใดเก่าโอ้หมดแล้วอีนะที่ศาลาด้านข้างเนอะต่างที่จะไปห้องน้ำถ้าไปทางห้องน้ำอยู่ขวามือเขาตั้งครูบาอาจารย์ฉันเสร็จเรียบร้อยละกับเข้ากับป่าโอ้โหฮะบ่ได้หันฮะบ่ปะล่ะ ดูเอากำนี้จะบอกเจ้าเราไปเนาะบอกหลวงหน้าแล้วก็ไปแอลจะได้ปะกันหลายคนเนาะเจ้าได้ โอ้ยินดูจ้ะอ้าวสลายแฮก็กินข้าวพอดีจับเนอะจังฟ้อนก็เดี๋ยวเอาจังฟ้อนเดี๋ยวครับศรัทธาเข้ามาแล้วก็จะได้เริ่มแสดงเนาะวันนี้จังฟ้อนมา2 คณะ 2 ชุดนะก็ทำงานด้วยกันนะเนาะคณะดอกตะล่อมกับคณะรวมศิลปินวันนี้ฝรั่งจะมาฟ้อนคือคนไทยพอเนอะพอเฮียนั่นคนไทยบอกคือเนี่ยบ่เนี่ยบอกคือเนี่ยบ่เนี่ยเมียวันนาฝรั่งมาฟ้อนคือเฮียฮะเอาไปหมดมูนี่กับปุ้นกะกล้วยแพะนะกะอันนี้กูลูกหลานบ้านกล้วยหลวงนั่นร้อนหัวหน้าเก้าปุ่นคุณยอมถามปณีนี่ได้กะอยู่ปุ่นอยู่ในกุฏิเดี๋ยวก่อนมูนี่พังไปเถอะตั้งแต่ขึ้นมานี่ผมเจ้าตึ้มเลยปิกย้อนไปกุฏิกันเถอะสถากินข้าวอิ่มแล้วมาเนอะแจกหวยแม่ก้าวหวยมาได้ไหมเขาจะแจกหวยเข้ามาเร็วกินข้าวแล้วเข้ามานะถ้ามาจ้านี่ก็จะจบจ้ากันต่อไปสมวนเนอะกันตะเจ้านิ่มปอตะหือ กันสุดท้ายนี่ซ้ำให้โอ้เดินออมนี่ไปจะเข้าห้องน้ำเสกรรมไปถึงหน้าห้องน้ำเอวังก็มีด้วยประการราชนีไปละตุลุงได้มวยไฟเตอร์ขึ้นเวทีแล้วตีอย่างเดียวนับเปิ่นก่อนนับตัวอีรถตุลุงว่าขอบคุณครับโรงทานทุกโรงเด้อเอาโรงทานมาช่วยกันบางพ่องก็เอาลงรถมั่มตันปั่นปอนสักคำ กูเยื่องมึงเยื่องไปพุ่นนะวันนี้ก็มีสำหรับโรงทานที่เปิดอันมาทำสดเขาตั้งใจมาเลี้ยงแล้วเนาะเนี่ยลูกบ้านมาก็ได้บุญแล้วตั้งใจแต่บ้านมาไม่ย่าพัดวงพรมสายนี่ไปฟังเตดที่ไหนบักเกยก้านไผเนาะอายุนักเหลือเปินแต่บักก้านไผดูเจ้าสุดยอดเนี่ยบุญเนาะแต่ว่ามาออกกาออกกาแต่ว่าแมลงเขาก็ออกเหรอออกนะเนาะออกอยู่ลูกบางเตือวิทยุมันอาจจะมีปัญหาเนาะขื่นพ่องไอยังพ่องถ้าเรียบร้อยก็เข้ามาทางในเนอะอาจารย์เปิดตุปิจุกมาอะไรอย่างนี้เปิดเพลงธรรมะคอไปเบาๆหรือไปสนีอาจารย์อยู่ในศาลานี่เข้ามาเลยเนี่ยเนอะทุกปีเข้ามาในศาลานี่เลยในเลยเนอะพี่ผมฟังฮะเดี๋ยวรถหมายเลขข้อเพลงให้ทุกปีในนี่เลยนะครับทุกปีเนาะโอเคครับไหนปากตูไหนโอ้อยู่ปากประตูนี่ก็มานี่แหละฮะโอ้จดหมายเลขเงี้ยมันอย่างหนักอยู่ลายประตูเนี่ยเอาตังค์ไปศรัทธาเข้ามาเข้ามาทึดๆแล้วเนอะหมู่ตั้งนอกเก้าอี้ไทยอย่าบปอเห็นมะเนาะขัดใจอยู่ตั้งนอกขัดใจเข้ามาเดี๋ยวเก้าอี้ปอแต่ว่าเข้าห้องน้ำหุ่นแล้วก่อนนะตั้งหลังนี่เนาะ
กระเดียวนี้จะเป็นการอานิสงส์เวสสันตละนี่คนหนุ่มน้อยจะเตดคนหนุ่มน้อยนะหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงปู่ดอยจะเป็นองค์แสดงเนอะอ้าวพ่องก็จะลู่ห้อมตังเห็นมั้ยมาใครจะห้อมตังมาเร็วเข้าใจตะกี้ก่ำได้ห้อมผังเตี่ยก็ได้ผังเตี่ยก็ได้เอามาอ้าวโอ้แม่เลี้ยงใหญ่มาแล้วแม่เลี้ยงแม่วิไลวันอย่างวัดโลบ้านศาลาหลวงเนาะตะกี้ไหนก็ตะกี้ศาลาหลวงบ้านก่อนอย่าเนาะเอาไปน้ำท่วม มันท่วมปีนี้เขาไม่อยากใจสาธุอย่างเอาเจริญปอนว่าอย่างใดกดดับประกาศบนฉันเข้าอยู่บัดดับยังดอเดี๋ยวรอกรรมพ่องก็อยู่บ้านให้เดือดร้อนทุยยุดับเห็นมะแต่เปิ่นย่างกินข้าวเนอะย่างฉันข้าวศรัทธาญาติโยมไผ่จะถวายซองมาเพื่อนเนอะจะปั่นปอนให้เหี่ยกรรมสาธุชยสิทธิตะกี้ที่มาปั่นถวายเนอะแม่ย่าอย่างก็แม่ย่าศรีนวลวงชมพูถวายปัจจัยร่วมบุญไปน้ำท่วมที่เมืองน่านอนุโมทนาบุญขอบคุณโยมแม่และคณะญาติโยมญาติธรรมทั้งหลายที่มาถวายปัจจัยเอามานั่งได้นั่งอันนี้แหมนี่ของอีแม่นี่พี่น้องบันจำอีหลายจื่อบันน้ำบันแม่บันลุกแต่เจ้าบ้านเนี่ยก็ติดปลาจำกับน้ำโจแหละนี่บันลุกเนาะปลวงปลวงกำนั้นเขาเอาใส่ด้วยกันสาธุวัดบรรลุกด้วยเนาะศรัทธาญาติโยมพ่อโยมแม่นะปลวงแสงแก้วแม่สวัสดิ์นามสกุลอย่างก็ลืมละวงกันทะพ่อแสงแก้วแม่สวัสดิ์วงกันทะบรรลุกพร้อมกับคณะศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านวัดบรรลุกได้ร่วมบุญร่วมกุศลถวายปัจจัยสนับสนุนในโครงการเตดตั้งธรรมหลวงเตดมหาจาติที่วัดบรรพตสถิตยกที่ 1วันที่27นี้อาตมาภาพเป็นตัวแทนครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีสมปันเจ้าอาวาสเจ้าของโครงการได้ปฏิฆารับเอาแล้วขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาท่านเจ้าครูบาอาจารย์สมณาจารย์ครูบาอาจารย์วัดบรรลุกและศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เป็นตัวแทนคณะศรัทธาญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้ให้ได้อยู่ดีมีสุขให้ได้มีอายุมันขวัญยืนจากฮีก่อปันมาจากหาก่อปันใดแม้นจากเดินทางขึ้นเหนือล่องไตก็ขอให้ได้ปลอดภัยในทุกเส้นทางยะถาวาริวาหาชยาสิทธิอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายิโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลาห้องหาพี่น้องบ้านนั้นบ้านจำบ้านน้ำโจปลาจำปลาจำน้ำโจปลาจำเจ้าสาธุสถานจังฟ้อนเอาอันเพลงไปใส่เลยไหลใส่เลยเนาะฟังพินเนาะตุปีจุกมาเลยยังตุปีจุกมาเลยยังเช็คตุปีจุกกำเนอท่านอาจารย์จุกเปิดเพลงเลยเนอะเปิดเพลงเลยท่านอาจารย์จุกท่านอาจารย์จุกมาแล้วก็เปิดเพลงได้เลย
เปิดเพลงจังฟ้อนเนอะให้จังฟ้อนได้เตรียมตัวอ้าวก็เดี๋ยวก็จะได้เริ่มแล้วเวลาตอนนี้เที่ยง15 นาทีเที่ยง15 นาทีเที่ยงกึ่งเนาะเที่ยงกึ่งยกต่อไปครึ่งหลังนะครึ่งหลังก็จะเตะเวลา12:30 นาทีเอาศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทางนอกเด้อเข้ามาแล้วตอนนี้ตีนั่งทางในจะบปอแล้วเด้อกินข้าวแล้วกาก็ปากันเข้าทางในมาเด้อแม่ย่าพัดวงพรมสายตึ้มไปไหนความตัน แฟนคลับหลวงปู่แม่ย่าเป็นเจ้าภาพการที่2ปีฉลูเนาะแม่ย่าปีฉลูหิมพานต์หิมพานต์หลวงพ่อใหญ่พุ่นน่ะตอนนี้หิมพานต์หลวงพ่อท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์อันนี้บ่ผิดหวังแน่นอนเดินทางมาจากวัดไซมูลตอนนี้ตนเอกของขึ้นสีขาวเลยอันคนเปิดมาแล้วล่ะตุปีมาแล้วเนาะไอ้ลูกเอาละเนอะจังฟ้อนมาแล้วเนอะถ้าใครอยู่ทางนอกกับได้หันนะจะพอกับหมูเฮาไปละเอาฝรั่งไว้ตั้งกลางได้กัน ฝรั่งสูงดี ว่าเล่นได้หันเป็นสูงจะมันหมุนไปมาอ้าวพร้อมแล้วแหละถ้าพร้อมแล้วเอาเลยเนาะจังฟ้อนพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเปิดเพลง2เอาแล้วเนอะจังฟ้อนมาแล้วอนุบาล3โรงเรียนปงสนุก70 ปีที่ผ่านมา โยมแม่อย่าได้ปกปักลับเลยนะเอาละจังฟ้อนเหมือนใดปกตับล่ะแฟดได้บัลเล่นกะแหละฮะอยู่ตรงไหนโทรหาอะไรยังตะกี้ไผ่ถ่ายรูปเพิ่งก็เบิ่มก็มาไผ่พอสิไว้มีติดให้ก่อนกล้องถ่ายรูปเอาไป เอาไว้ไหนฮะตัวไปไว้เป็นเลยแล้วหาว่าอยู่นี่น่ะกินข้าวป้อมลำพร้อมแล้วยังมี2 เพลงไงเขาน้องเปิดครับมันไหลมาได้รู้อันนี้ก่อนจะไปไหนเด้ข้างไว้อย่าไปกินเมี่ยงไปนอนหลุมเลยฮะจะอยู่หลุมนอนจะกินเมี่ยงเลยหลุมเลยกันนี่กะในรถเนี่ย
เดี๋ยวฟังไปไหนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนิมนต์สอนบายด้วยนะเปิดเน็ตพลาดนะเปิดเน็ตด้วยนะบอกทุกคนเปิดเน็ตด้วยลมแหลมนิมด้วยนะเปิดเน็ตด้วยเริ่มเดือนนี้โทรหาทุกปีนั่นล่ะวัดอย่างไรวัดนั้นวัดน้ำท่งอ่ะออกมานั่นฤดูเนี่ยออกมายังเนี่ยถ้ำมาทุลุงเต็ดแล้วนะเดี๋ยวแป๊บเคยไว้หันก่อนเนอะทั้งหมดแถวตรง อันอย่างก็ซีดีติดเปิดเนี่ยมันกอไปเพลงสองมาได้ อันเปิ่นจะฟ้อนเพลงที่สองเดี๋ยวรออันโน้ตบุ๊กกันอีแบบปั่นป้อนล่ะมาตะกี้ห้องมากับมาเนี่ยมาแม่อุ้ยน้ำท่วมกันโอ้น้ำท่วมละอ้าวสาธุชัยสิทธิวันนี้ไม่มีแม่อัมภัยเทวินสืบพร้อมกับครอบครัวลูกหลานญาติกาวงวานแห่งท่านเจ้าทุกท่านทุกคนได้ถวายปัจจัยร่วมบุญเพื่อจะไปช่วยน้ำท่วมที่เมืองน่านบัดนี้ตนตัวอาตมาภาพได้ปฏิฆาหารับเอาแล้วขออำนวยใจศรัทธาท่านเจ้าพร้อมกับครอบครัวลูกหลานท่านเจ้าทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีสุขที่ปันมาหาปันได้จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ขอได้ปลอดภัยในทุกเส้นทางอภิวาทนาสีลิสานิจจังวุธาปจายิโนจตารโรธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภะลาตุเนอบุญรักษานี่ก็กินข้าวแล้วยังนี่มาอยู่ในเวินน่ะฮะอยู่ในเวินนี่อย่างใดนี่ลูกเป็นการก็เอาเพลงหนึ่งเหี่ยมดิฮะมาแล้วโอ้ฟังอันนั้นซ่อมได้ตะเกียซ่อมได้พร้อมยังทางในพร้อมทางนอกพร้อมนับหนึ่งนับสองนับสามยิ้ม
สาธุอันนี้ยังเห็นชุนก็ฮะเอาฟอนดอกแหละฟอนดอกแหละเขาย่ำได้ห้อมป่วยได้ก็งามล่ะอันนี้ฟอนทั้งข้างนะตั้งปุ่นบ่หันหน้ามาเพ่นเนาะตั้งหน้าปุ่นกวาดง่ายเนาะโอเคเอาตั้งปุ่นพี่น้องตั้งปุ่นปุ่นจะไล่เด้อ ขยับมาหน้าแบตตอมกันนะได้ด้านนี้เดี๋ยวมีไฟเฟี้ยวนี่เอาจังฟ้อนมาตอนนี้เอาตอนนี้ขยับเก้าอี้ก่อนเด้อจังครับเดี๋ยวผมว่าขออนุญาตขยับมันตัวนั้นเป็นหน้าหน่อยบอกมันตั้งหน้ามันเหลือเป็นที่ตะวันมาช่วยขยับโซฟาหน่อยท่านตะวันข้างในขอกำลังมา3-4 ท่านขยับชุดนี้มันขยับมาข้างหน้ามันมีอันโซฟาอยู่ปุ้นแหมชุดนึงนะสองตัวปุ้นนะตีตัวไม่นะเดี๋ยวมาตั้งนี้เลื่อนมานี่ยกมาตัวนั้นไว้นั่นก่อนเดี๋ยวเอา2 ตัวไม้มา2 ตัวไม้ตรงนู้นข้างหลังติดอยู่ข้างหลังที่อยู่หันก่อนเดี๋ยวอยู่หันก่อนเดี๋ยวเอาไม้ขึ้นมาคดก็ได้เอาป่ะถ้าขยับมาสื่อตัวนี้ขยับมาสื่อตัวนี้ไม่ยานั่งตีเก้าเลยเดี๋ยวมานั่งนี้ไม่ยาลุกขึ้นขยับตัวนั้นมามันได้นั่งดีนวลๆให้มานี่มันนวลกะเอาเบาะใส่เบาะโอเคกูนั้นเอามาเลยตั้งหลังนะเอามาเลยเอามาต่อนี่เลยต่อฮันตอนนี้เลยตอนนั้นไม่พุ่งขอเก้าอี้มานี่แหมชุนเก้าอี้ตัวนั้นมานี่เลยใส่นี่แหมสองโอเคเก้าอี้ชุดนี้มาเอาเก้าอี้มาใส่ครับขยับมาเนอะขยับมาเดี๋ยวขยับมานั่งตั้งหน้าให้ใกล้ๆกันนี่2 ตัวแล้วกัน
างขยับมาเลยป่อขยับเก้าอี้วางขึ้นเลยอาเจียวางขยับขึ้นมาเลยแถวดีๆขยับเก้าอี้ขึ้นมาเลยนะคนมันนักขึ้นขยับมาคนมันนักขึ้นเก้าอี้วางนะเก้าอี้วางนะวางเอาขึ้นมาเลยนะกำนันมานั่งนะฮะก็มานั่งแล้วมันมีใครนั่งเดี๋ยวมีใครนั่งขนาดมาเพ่ก่อนมานั่งด้วยกันเพ่ผู้รักผู้ใหญ่ครับก็นั่งคนละอ่อนมานั่งหน้าเพ่เอาจ้างฟ้อนมาให้รางวัลจบเลยยังจบละฮะจบแล้วยังจบแล้วเดี๋ยวเพียวนะมาให้รางวัลก่อนกวาดท่านยิมบอกไปฟุกตุ้มฟังถ้ามันโปรยมันม่วนนะอาจารย์นี่หรอขยับเก้าอี้ขึ้นมาเนอะขยับเก้าอี้ขึ้นมาแล้วขออนุญาตปั่นกันจิมสำหรับคนที่มีของที่จะวางบนถ้าสมมุติว่ามีคนนั่งเขาก็เอาวางตั้งหน้าเขาก็ได้เนาะถ้าบางอันมันบางผ่องก็บะมีตีนั่งขยับเข้ามาเต็มกันเนอะจังฟ้อนมาเลยถึง2 คณะส่งตัวแทนมาไม่ยากญาติโยมตีลูกนั่งสบายมาเพ่นเนอะนั่งสบายมานั่งเป็นแขกผู้มีเกียรตินี่คือเต็มแถวหน้านี่กำก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปออกไปต่างประเทศมันอย่างเขี้ยวว่าวก็งะอยู่หน้าเนี่ยพี่น้องบรรลุขึ้นมาหมดเลยบรรลุขึ้นมานั่งหน้านี้บรรลุขึ้นมานั่งด้วยแม่ยานี่บรรลุขึ้นมานั่งหน้าเลยแม่หมู่เฮาตรงนั้นมันมีไผ่เอามาพี่น้องบ้านนางแลมาเลยยังบ้านนางแลขึ้นมาบ้านนางแลมาเพ่แม่อุ้ยบ้านนางแลมาเพ่แม่อุ้ยบ้านนางแลมาเพ่ขึ้นมาแม่ย่าแม่บัวลอยสายเขียวแม่ซุกและกันทะพี่น้องนางแลมาเพ่เดี๋ยวจะบอกเฮ้หมูหนังทั้งหน้าในมีโจกบอกไว้ก่อนมีโจกวันนี้โจกจะเข้าแถวหน้าแล้วปุ่นสุดซ้อยหลังปุ่นมันถ้าปุ่นแจกของปุ่น1 2 3แล้วอย่าได้เหล็กอย่านั่งข้างหน้าเจ็บเมื่อยขานั่งนี่เขานั่งมาเต็มนี่ไปซดหลังแฮมโยมานี่อย่ามาลึกล้ำเหลือนี่ไม่ยานั่งพุทธเป็นประธานนี้มาเข้ามาเข้าใจอีแม่นั่งนี่เอาวางที่หน้าตัวนี้วางนี้เอาเข้ามาเนอะคดเข้ามาเลยแบกเก้าอี้นะขยับชิดกันหน่อยจัดเป็นแถวดีๆก็เดี๋ยวเขาจะปั่นให้คนที่เป็นมาตั้งหลังไปเดี๋ยวคนนักเนอะจังฟ้อนเนอะจังฟ้อนมาถ่ายรูปครับท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเรียนเชิญครับ
จังฟ้อนมาเข้าแถวหน้านี่ก่อนจังฟ้อนมานี้2 แถวเนอะแถวเดียวได้ก่อนแถวเดียวได้ก็แถวเดียวกล้องก็ได้เอาช่างภาพเตรียมตัวกล้องถ่ายรูปอยู่ทางไหนกล้องถ่ายรูปตุปีเนาะถ่ายรูปให้จิมเนอะฮะกาสำรับเดี๋ยวก่อนใส่ปักสำรับได้กันเดี๋ยวปักกับปักฮะเดี๋ยวอาจารย์เป็นนั่งเดี๋ยวอาจารย์เป็นจะยืนฮะถ้า2 แถวก็ดีนะหมดเมตรกับชั้นเขาหมดเมตรกับชั้นเขาจันใหญ่ครับนิมนต์ถ่ายรูปกับเปิ้นครับนิมนต์ครับทุกปีจุกมาถ่ายเอากิจกรรมอย่าเอามากราบนิมนต์ท่านอาจารย์ใหญ่เมตตาถ่ายรูปกับเนื้อครับกับพร้อมแล้วเรียบร้อยฮะเรียบร้อยอย่างมอบ2หันหน้าหันหลังกับหลังหันเอียงก็ได้ถ้าหลังหันแกะมี2คณะ2สีสาธุนะกุมกาลิมกุมหัวชุดหลังแหมชุดไตลือน้องถาปณีเข้าไปครับโอ้ดูรางวัลน่ะตุลุงกับฮือผมก่อนกันไปเร็วเข้าไปโอ้นั่นโอ้หรอตัดเฮาแต่เจ้ายังไม่ได้ฮะสาธุนั่นละบุญรักษาเรียบร้อยเนาะเป้เอาต้นสตังมานี่ต้นปักของคุณเอาเลยอีกขยับเข้ามาอันนั้นตัดกลางนี่กวางต้นโลตัดกลางขยับขึ้นมาเลยตีนั่งหลังขยับขึ้นมาเพราะว่าตั้งหลังยังมีตีนั่งแหมก็มีนี่ก็วางอยู่เนอะหน้านี่3 ตัวก่อนที่ครูบาอาจารย์ที่จะเข้ามาสู่พื้นที่ประเดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์ที่นิมนต์มาแสดงพระธรรมเทศนามาครบหมดละการต่อจากนี้เป็นการอานิสงส์เวสสันดรเรื่องราวของการตั้งธรรมหลวงเป็นอย่างไรมาลัยมาลัยป่ายตะกี้บอกเขาแล้วก็ถาพันกระถาทั้งหมดที่จะเอามาเทศเนี่ยตะกี้ตุงแดงก็เทศไปแล้วตุลุงแดงเทศคาถาพันท่านพระครูชลทานพิทักษ์เทศจบลงไปต่อจากนี้ก็จะเป็นอานิสงส์เวสสันดรเอาตอนติ่มมีตังนะเอาตอนติ่มมีตังนั้นมาเดี๋ยวมันจะมีตังไอ้เบิ่มมาหาตุลุงแดงกำไอ้เบิ่มเขาบอกว่าหมู่ที่อยู่ตรงหน้านี่โชคดีหมู่ที่อยู่ตรงหน้านี่โชคดีเพราะจะได้ปักต้นสตังก่อน น้ำดื่มอารมณ์ดีมาแล้วใครอารมณ์ดีกินน้ำเฮียเดี๋ยวก็อารมณ์ดีมาเนอะวางนี่ไปเอ็มยังจะกลับแล้วกันรถรอเลยจะกลับก่อนละมืดให้เบิ่มไม่สมเลยกันได้กันโอเค
โอเคโอเคโอ้ได้โอเคอ๋อเจ้าไปเลยขอบคุณหลายๆศรัทธาญาติโยมอันนี้ตั้งนี้แต่งแจงมีคนถามอาจารย์ตั้งทำหลวงจะเอาตังไปให้หยังเขาก็ว่าตั้งทำหลวงครั้งนี้เอาบุญเอากุศลเอาอานิสงส์ของการตั้งทำหลวงวัดใดที่ตั้งทำหลวงเป็นประจำทุกปีวัดนั้นจะมีศรัทธาญาติโยมมาทำบุญนักมาทำบุญตลอดเวลาบางทีคืดล่ำตามสร้างคืดสิ่งนั้นสิ่งนี้พังพักได้ยังไม่จบจ้ะเอาไปเก็บไว้ก่อนเอาไปคืดล่ำตามสร้างจะคืดล่ำตามสร้างอย่างก็ทำสำเร็จหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินอูเฮือตมาฟังตอนที่ไปอยู่ม่อนจอมพอใหม่ๆเนี่ยยังก็มีปัญหาอุปสรรคไปหมดบ่ฮู้เป็นอย่างตั้งแต่หันมาเปิ่นบอกว่าถ้าตั้งทำหลวงถ้าตั้งทำเตดมหาจาตุมันจะมีอันมาช่วยเทวดาเปิ่นชอบเปิ่นหุมเปิ่นก็ตั้งทำหลวงมาเรื่อยๆก็ปรากฏว่ามีญาติโยมที่บ่ฮู้จักเข้ามาทำบุญกับหลวงปู่มาแปลงมาบูรณะเจดีย์มาช่วยสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างกุฏิมาโดยตลอดแล้วก็บางคนครูบาอาจารย์ที่บ่ค่อยสบายเจ็บเป็นเย็นอุ่นวัดนั้นดูหมนดูหมองเปิ่นตั้งทำหลวงกุปีจะทำให้วัดนั้นเจริญรุ่งเรืองแล้วก็พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่อยู่ตัวแล้วที่วัดบรรพตสถิตของเฮานี้นาศรัทธาญาติโยมตั้งแต่เป็นวัดมานี้ยังไม่ได้เคยจัดตั้งทำหลวงอย่างอีกำเตอท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีก็มีความดำริเริ่มกันตั้งปีแล้วละแต่ว่ามันมีงานซ่อนกันหลายงานอาตมาแล้วก็ทีมงานก็บ่สามารถจะจัดได้ก็เพราะปีนี้ก็กันว่าถ้าจัดก็จัดปีนี้แล้วก็ลงตัวกันว่าถ้าจัดวันเดียวมันอิดขนาดนี้3 วันยังอิดนะ วันนี้6 ผูกกันเดี๋ยวนี้เหลือแหมกี่ผูกนี่3เหลือแหม3 ผูกนะถ้าวันเดียวจบนี่มันบวก13การบวกกับ4เป็นการพิเศษตะกี้เนี่ยมันจะมี17 ผูกมันจะบัดตันก็เลยว่าเขาแบ่งเป็น3 ยกเหมือนกับนักมวยเนี่ยอันนี้เขาเนี่ยเล่นอยู่นะยกแรกยกแรกตีเล่นโอ้ตีเล่นคนมาพอนักขนาดน่ะเป็นตาได้ม่วนใจยกที่2ต้องมานักกว่านี้คนที่กลับไปนี่ย้อนกันมาแหมนะแล้วก็ครั้งนี้ที่จัดที่นี้โดยมีวัตถุประสงค์ว่าวัดบรรพตสถิตเป็นวัดที่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่4ของจังหวัดลำปางท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเป็นประธานสงฆ์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางท่านอาจารย์ก็อยากจะมีทุนสนับสนุนตอนนี้มีพระสงฆ์ที่จัดรายการอยู่ตัวเฮาตีคลื่น100ฟังเตืออิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาถ้าสมมติว่าเฮาเดียดแหมเฮานั้นแหมก็จะสวดแหมล่อมนะมันบอกฮู้เรื่องเฮาขยับเสียงขึ้นก็เถียงกันนักขึ้นเฮาขยับเสียงขึ้นก็เถียงกันนักขึ้นถ้าเถียงกันนักเดี๋ยวจะเอาไม้จุ่งไปอีนะนอก็ให้ฟังจะได้จบง่ายๆก็เดี๋ยวจะได้เตะเร็วหน่อยก็เลยตั้งทำหลวงขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ว่าจะเอาสตางค์ส่วนที่เอาถวายครูบาอาจารย์ไปแล้วส่วนที่มันเหลือจากนั้นมันจะเหลือยังไงก็ปักต้นฮือเปิ้นเอาฮือเปิ้นหมดเสร็จศรัทธาจมอันที่ฮือนั้นก็ฮือถ้าเปิ้นเอาคืนมามันถึงจะได้ถ้าเปิ้นปักตั้งใจเป็นการเทศแล้วทุกเจ้ายักไว้มันกำได้นะเอาถวายไปตะกี้นี่ถวายไปแต่ได้ปิกมาหมดมันหมานนะวันเดียวนี้ปิกมาอยู่เนี่ยอุ่นใจออกนอกละปิกมาแต่ทีนี้ศรัทธาบอกฮู้
ว่าถ้าอยากจะร่วมบุญกับกองทุนที่ท่านอาจารย์ตั้งขึ้นนี้จะเนี้ยอย่างใดเขาก็ร่วมมีกรรมการอย่างเนี้ยสักอย่างเขาใครฮื้อมันนิ่งก่อนแล้วก็บอกฮื้อกองทุนนี้มันมีความจำเป็นอย่างที่หนึ่งเวลาไฟฟ้าดับเวลาเครื่องมันดับเครื่องมันเสียเครื่องราคาเป็นแสนนะแต่สตางค์กองทุนเขามีเลยที่จะไปซ่อมเครื่องถ้าดับไปวันหนึ่งตะกี้ดับไปฉันเข้าหลายและอย่างใดเดี๋ยวนี้วิทยุดับนี่อีเมลลิ้วจะได้ก็ได้โซ่กับทุกเจ้าฉันเข้าอ๋อก็ยังบอกข้าบอกตะกี้ยังฟังก็ลืมไปอีลูกดูจะคนเท่าก็ให้ถ้าเครื่องดับแล้วเดือดแล้วน่ะเดี๋ยวนี้ของเขาเครื่องถ้าเครื่องเสียเขาต้องไปซ่อมเครื่องถ้าไฟฟ้ามันแบบปอกาไฟแบบปอก็ต้องเอากล่องทุนนี้ไปช่วยเวลาเจ็บเป็นเย็นอุ่นที่พระสงฆ์เผยแพร่ด้วยกันเนี้ยเจ็บเป็นเย็นอุ่นซึ่งมันต้องมีอย่างที่เฮาเนี่ยตกหลังคาถ้าแล้วเนี่ยหิมตายนะแขนนี้ก็ตะวาลองฟันมีดอยู่เป็นว่ามีแหงกำมีดมาแล้วซัวคนเดียวบาดเจ็บแน่สุขภาพร่างกายของเฮาแล้วครูบาอาจารย์ที่บัดสบายตึงวันนี้ไปเยี่ยมกันมีส่วนตัวตะฮือก็ไปเยี่ยมกันมันแบบมีกล่องทุนไว้ฮือไปหอมขึ้นสีขาวจกเนี่ยไปอาจารย์ใหญ่พระมหานพดลไปไหนก็จกเนี่ยไปถ้าเขามีกล่องทุนแล้วไปเป็นตัวแทนพี่น้องลำปางเอาสตังไปหอมวันนี้ไปหอมปุ่นต่อใดเขาก็ออกอากาศบอกฮือสตังที่กล่องทุนเผยแพร่ที่วัดบรรพตสถิตเขาช่วยกันเนอะเอาไปหอมฮันเนอะไปหอมนี่เนอะเต่าอีอย่างอีดีก่อนดีก่อนถ้าดีดังๆสาธุดังๆที่สาธุไว้จำไว้นะจะไปเดือดจะไปนั้นนึกในใจฮั่นกระเดียวว่างแล้วป๊บเอาไม้มาปักต้นนะเอามาปักต้นแต่เขาจะปักฮือพอก่อนอันนี้ตังแต้นะอีป่อจกมาปันเอาแบ่งปันปักคือปักแบ่งปันหมด มันจะบันน้อยหน้ากันตุเจ้าปักก่อนอันนี้เป็นปฐมฤกษ์นะเดี๋ยวครูบาอาจารย์ทุกตนก็จะปักตัวบ่เอาหน้าของครูบาอาจารย์เอาสาวไปละพอเอาไม้ไปให้ครูบาอาจารย์คนละอันก่อนเดี๋ยวเอาให้เพิ่นเลยใจเป็นละครูตนเอาสาวเดียวถ้าเปิ่นปักร้อยปอทอนเนอะเอาให้เปิ่นได้เป็นมงคลได้คือมาปักไว้อันนี้เป็นกองทุนแรกที่เขาฮื้อปักก่อนเพราะเขาอยากจะฮื้อหันว่าเขาปักกันอย่างอีปออันนี้ของเขาเนอะวันนี้ตอนให้ผู้ค้าต่อหน้าพระเจ้าที่นี่ขอได้ร่วมบุญตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือพระสงฆ์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางของวัดบรรพตสถิตที่นี่พระนี้ส่งผลบุญที่ผู้ค้าได้กระทำปั่มเปงนี้ขอคุบปกป้องคุ้มครองเพื่อตนตัวแห่งผู้ค้าได้หันยังธรรมของศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอเพื่อเป็นผู้สุขภาพพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงบุญนี้ขออุทิศไปให้ป่อผู้ที่ล่วงลับมรณาไปสู่ปรโลกไปนานแล้วครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ขอให้บุญนี้จงมาปกปักผู้ข้าอยู่ดีมีสุขอายุมันขวัญยืนนั่นจงจังมีเตี้ยงแต่ดีหลีอายุวันโนสู้ขังพลังอันนี้ปั่นปอนนึกตัวเก่านะของสถานมุดก่อนเอามาปักเหียเอาของอาจารย์เปิ้นมาปักเหียเปิ้นมาปักเหียครูบาอาจารย์เมตตาปักก่อนเลยครับเอาสาวเปิ้นนะครับเนอะเอาคนสาวมาเอาให้ครูบาอาจารย์ปักก่อนเดี๋ยวเขาไปปักเดี๋ยวเขาก็ปักเริ่มเป็นอย่างมิทอนได้อันนี้ว่าแต่นะตีหอมตะกี้ก่อนแล้วไปตีหอมใส่ซองมาหอมจะได้นับ วัดต้าเอาปักกันเพื่อหันเนี้ยเขาจะได้ร่วมกันอีแม่ไผ่จะเอาไม้ยกมือขึ้นไม่ปอเอาไม้ปุ่นเนอะเอาไม้มาแจกป่อแจกครบกูคนเลยอีแม่ใบสาวต้องอันเอาแหนบสุกกันเลย3-4 ใบก็ได้เอาปักเลยคือเวลาปักแหม2 นาทีอีป่อไปรวบรวมที่ครูบาอาจารย์เอามาปักให้เพิ่นคือเวลา2 นาทีปักเลยเอาสาธุอันนี้ซ้อมเล็กเล่นด้วยหลวงพ่อท่านพระครูชลทานพิทักษ์ถวายมาอัน2 ปันบนกับแม่นครับลุง
รวมกันเนาะเอารวมเนาะการเทศเนศรัทธาญาติโยมหอมตาลหลวงพ่อท่านพระครูชลทานพิทักษ์ดีกองทุนเนอะหอมมา 3,460 บาทอยู่นี่เนอะกองทุนเป็นรูปเป็นร่างแล้วศรัทธาญาติโยมเด้อเอามาแล้วนะสงสัยต้นมันปอเอามาแหมต้นปะต้นปอมาแหมต้นตู้เปียมาเลยยกมาตึงอันน่ะน่ะปักอนุญาตให้ปักพร้อมกันอันนี้จะเป็นกองทุนที่จะเอาไว้ใจดูแลเวลามีกินมีตานของครูบาอาจารย์ในคลื่นสีขาวของเฮาต่อไปอาตมาไปก็จะเอาสตังค์เนี้ยไปที่ศรัทธาญาติโยมให้หอมเนี่ยไปเนาะส่วนการเต้นเพิ่นจะคืนแต่หื้มหูหอม ได้หมดเอาท่านี้ก่อนต้องขอบคุณเอาปักถอยห่างกันก็ได้มาปักเพ่พ่องทุกปีเพ่ปักเพ่ชุดหนึ่งนี่เอาปักเลยปักเพ่ชุดหนึ่งเนอะสาธุกำนี้ไผ่อยากจะหอมกล่องทุนนี่เนอะต่อไปแลกใบสาว100แหละนี่มีก็จะถึง100ก่อนถึงก่อนจ้าเข้าใจโอ้ทำมาค้าขายง่ายยังบอกบุญนี่ให้น้องฮะเพราะอันนี้คณะศรัทธานางแลอันนี้ผมใจจ้ะมืดว่าจะเอามาร่วมอันนี้ก็จะเป็นกองทุนเนาะการเทศก็การเทศจ้ะโอ้ได้อันนี้อย่างไอ้แม่ปักกะโอ้ปักตีปักก็ปักไปเนอะวันเดียวนี้ครูบาอาจารย์มาพร้อมแล้วจะกราบเมตตาหลวงปู่ได้ปนนั้นเอาไปปุ้นเลยปักข้างปุ้นเลยเขาหู้ละเขาเปิ้นหู้ตีปักละ เอาไปปักปุ้นเอาวางที่สูงๆนะเอาวางให้เปิ้นปักปุ้นเลยป่ะข้างๆให้เลยไปแหมได้แต่นั้นมันเกิดกล้องน่ะตีปักก็ปักไปเนาะปักไปอันนี้คือกองทุนที่เขาจะได้ช่วยกันที่ผ่านมาเล่าความจริงให้ฟังเวลาญาติโยมบัดสบายเจ็บเป็นเย็นอุ่นอย่างเนาะบางคนแม่ศิลบางคันละบ้านน้ำโจแม่ทะไข่หูจักพ่องมาก่อนน้ำโจแม่ศิลบางคันละเป็นยุคแรกๆเตตมาอยู่แล้วเป็นสะพานบุญฟังทำตลอดแล้วก็เป็นลมเสียชีวิตไปนับพอที่เปิ่นหอมนั่นนะอีแม่หอมเขาทุกครั้งได้2,200ข้าแม่ไปเป็นเจ้าภาพให้เปิ่นเสี่ยงมื่นไปทำให้นะยังฝากประกันชีวิตเหมือนกันนะเนี่ยอย่างดออีแม่เขาเปิ่นมีน้ำใจกับเขาเปิ่นมีน้ำจิตน้ำใจมาตอนที่เปิ่นสบายไปเป็นเจ้าภาพเพื่อเอาอาจารย์พระมหานพดลไปเตะให้เปิ่นเป็นเจ้าภาพแล้วก็ไปให้ไปหอมหลายอย่างแล้วก็คนอื่นๆอาตมาไปงานไหนอย่างแม่ทองศรีสุยะใจบ้านหนองรองติดรถโจรอันนั้นก็เสี่ยงไป20,000 ปลายนิมนต์ครูบาอาจารย์จากเชียงใหม่มาเทศเปิ้นมาไก่ก่อนนิมนต์เปิ้นมาเทศก็ใส่ไปอันนั้นก็ใจปัจจัยส่วนตัวซึ่งต่อไปนี้ถ้ามีกองทุนก็จะเม็ดกองทุนพ่องจะบอกท่านอาจารย์ว่าเอาไปร่วมงานศพศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นเสียนี่เนาะถ้าเปิ้นออกก็เป็นอย่างว่าก็จะได้เป็นส่วนกลางเหมือนกับว่าเป็นของหมู่เฮาหมดวันหลังไผ่มีวันเกิดอยากจะทำบุญกับท่านอาจารย์อีแม่ขอหอมกองทุนจิมก็โอนเข้ากองทุนเลยต่อไปจะมีบัญชีของกองทุนอยู่นะบัญชีนี้จะใช้สำหรับการเผยแพร่เวลาเอาไปแจ้งอย่างก็จะแจ้งบอกคือครับโยมพ่อโยมแม่ที่ฟังรายการวิทยุทราบเนาะแล้วหลวงปู่มาแล้วนะเพื่อจะบ่ให้เป็นการเสียเวลาอันนั้นเปิ่นจะเอาถวายอันนี้จะเป็นกองทุนเขาแต่มันเกิดหน้าเปิ่นเอาไว้ทั้งข้างเด้อป่ะเอาไว้ข้างก่อนเอาตังไว้ข้างก่อนเอานี้ไปเอาตังข้าง
อันนั้นตามใจท่านอาตมาจะไปซื้อขนมก่อนอันนี้เดี๋ยวตาลพร้อมกันไม่ยากเดี๋ยวเอาตาลพร้อมกันมันเกิดหน้านี่มันจะอ้าวเรียบร้อยแล้วกราบนิมนต์เนอะหลวงปู่หลวงปู่มาพร้อมแล้วกราบนิมนต์หลวงปู่แปลงเตียนส่องธรรมครับป้อนั้นแปลงเตียนส่องธรรมครับเตียนส่องธรรมใส่วันนี้ดีนะตื่นมาบาดเจ็บมันคอปกติหลวงปู่ถ้าตื่นมาวันใดเจ็บคอแล้วแสดงว่าเต็มรามฮือไปไหน พัดเจอพัดเมื่ออยู่เป็นเกิงชั่วโมงวันนี้หลวงปู่มีบุญหลวงปู่ศรัทธามีบุญที่ทำให้หลวงปู่ได้มาได้อย่างสบายเนาะเอาหงตาลมาตัววันนี้เอากะหรี่ปั๊บกับข้าวต้มเนาะกับศรัทธาญาติโยมจากเวียงป่าเป้ามาหลายกันลดเนาะหลวงปู่พร้อมแล้วศรัทธาสำหรับคนที่ว่าเป็นกันเทศแหละเจ้าได้เป็นกันเทศบ้านนางแลเนาะละตอนนี้อันสีแดงๆนะเอามากันเทศบ้านนางแลวะนั่นยกมามุดจะปูชาคืนตั้งว่าเล่นได้กันเทศนางแลด้วยโตกันเทศนางแลเอาวางนะพร้อมพออาจารย์เก้ามาแล้วนี่ท่านอาจารย์ดร.จิรศักดิ์บรรลัมพอสถานีเนอะสถานวันนี้บริการถ่ายทอดสดถ่ายทอดเสียงตั้งแต่9 โมงจนถึงบัดเดียวนี้นะตั้งเชียงใหม่ก็เป็นฟังที่104.50 ไฟหินก็ถ่ายทอดไปอยู่ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วเนาะในนามครูบาอาจารย์คณะศรัทธาก็ขอได้รับเกียรติจากท่านผอ.สถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางได้เป็นประธานจุดเทียนส่องธรรมจุดเทียนบาทน้ำมนต์2 อย่างไปเลยมาจับยามออกบานจับยามถ้าว่ามีคนนี้สถามในฟังวิทยุเนอะผอ.ดูแลสถานีของเราประนมมือเนอจุดเทียนส่องธรรมแสงสว่างแห่งเทียนส่องธรรมที่หลวงปู่จะได้แสดงให้เฮาทั้งหลายได้รับฟังเป็นอานิสงส์ของเวสสันดรเวสสันดรเตศมหาจารย์มีอานิสงส์อย่างใดฟังจากหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินตั้งอกตั้งใจเนอศรัทธากราบนมัสการขอยกมือสารใส่เก้ากับตนองค์พระเทศเจ้าเล่าเลยขออาราธนาลูกศิษย์บุญนาเพื่ตนผ่านแผ่ว
นนั่งธรรมาแล้วสถิตนั่งแล้วจุงเตสานาธรรมบ่ใจอาจารย์ข้าสิไว้หากได้แกงครับจามปอใส่กาบน้ำทำสักสองสามบังกันว่าอิดในก็ยังจุงเตสานาธรรมไปสาธุอนุกรรมปิมังพระชังอาราธานังกาโลมาเสละเอียดขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่านพระครูท่านพระครูอุดมศิริทัศน์ถวายความเคารพคณะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์เอานี่กันออกไปในโอกาสต่อไปนี้กับผมก็จะได้เทศนาธรรมที่เปิ้นตกมาเทศคืออานิสงส์เวสสันตระก่อนอื่นก็ขอเจริญสุขเจริญพรกับคณะสัตยาติโยมทั้งหลายให้ก่อนการเทศธรรมในวันนี้ ก็เป็นเทศธรรมในธรรมวัตรของธรรมมหาจารย์เวสสันดรจาดกตามปกติแล้วก็จะได้เทศนากันในกำหนดวันหนึ่งคืนหนึ่งเพื่อจบแล้วก็เพื่อสิ้นสุดในเรื่องการเทศมหาจารย์เวสสันดรต้องใช้เวลาวันกับคืน ปกติทั่วไปแล้วเพิ่งก็จะเทศเมื่อคืนวันที่จะเทศสมมติว่าจะเทศวัน8 ค่ำเนี่ยคืนวัน7 ค่ำเพิ่งก็จะไปนอนวัดกันละเพิ่งจะเริ่มเทศธรรมที่เป็นบริวารหรือว่าเป็นเรียกว่าธรรมวัดในคืนนั้นจะมีการเทศธรรม มาลัยเก้ามาลัยต้นมาลัยปลายทำคาถาปันทำอานิสงส์เวสสันตระบางที่ก็เพิ่มทำปารมี30 ตัดเข้าไปแทนบางที่ก็ยังเพิ่มเป็นทำปฐมสมโพธิเพื่อจะให้การเทศธรรมในคืนนั้นให้มันจบสิ้นแล้วก็ลูกเจ้ามาจะเทศเนื้อเรื่องมหาเวสสันดรตั้งแต่กันทศพรเป็นต้นไป
จนค่ำจนมืดบางทีก็ยังเข้าไปเกิงคืนค่อนคืนของวันท่วนสองถ้ายังบาจบอันนี้ในอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้วันเวลามันผ่านไปปอุ้ยไม่อุ้ยทั้งหลายทุกอย่างมันบ่คงที่ย่อมปรับเวียนเปลี่ยนไปตามบริบทของสภาพแวดล้อมก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันไปพ้องธรรมเทศนามหาเวสสันดรจาดกที่เอามาเทศนากันอย่างเมื่อคืนธรรมที่เป็นธรรมวัดนั่นจาก6-7 ผูกที่เทศเมื่อคืนนั่นก็ย่นย่อลงมาตัดออกไปพ่องย่อไปพ่องก็เหลือ3 ผูก 4 ผูกมีทำมาลัยเก้าทำมาลัยป่ายมาลัยเก้ามาลัยป่ายนี่บางตีก็เอาไปเทศรวมกันเป็นผูกเดียวมาลัยเก้ากันนั่นน่ะมาลัยป่ายก็นั่นน่ะก็คือมาลัยโพดนั่นน่ะแล้วก็อันนี้สงเวสทำคาถาปันคาถาปันนี่จะได้ว่าทำคาถาปันในกันมหาเวสสันดรถึงหมด13 กันเนี่ยตั้งแต่กันตัสปรไปถึงกันนกรเนี่ยแต่ละกันนั่นเปิ้นมีคาถานี่ก็คือกำบาลีที่เป็นต้นฉบับของธรรมมหาเวสสันดรเปิ้นจะว่าเป็นภาษาบาลีไปเหี่ยสักเล็กสักน้อยจบแล้วเปิ้นก็อธิบายคาถาบาลีนั่นน่ะออกมาเป็นเนื้อเรื่องเนี่ยที่เรียกว่าคาถาถึง13 กันนี่รวมแล้วมีอยู่ 1,000 คาถา1,000 คาถาตามที่อาตมาภาพได้หันมาบางที่ทำคาถาปันเนี่ยมี3 ผูกในไม่ใช่บางๆอย่างนี้หนาบางที่ก็มี2 ผูกซ้ำหนาพระเจ้าเตศนี่มหาบดีนี่บ่พดเพราะมันเป็นภาษาบาลีล้นฟังบ่รู้เรื่องเป็นคาถาหมดพระเจ้าต้องเสียงดีต้องมีน้ำเสียงต้องอดต้องทนถึงจะเทศได้พดบักเกิกบักข้างแต่ละผูกใช้เวลาเมินมาเดี๋ยวนี้ย่อลงตามวันเวลาตามเทคโนโลยีตามบริบทของโซเชียลถ้าจะไปเทศยาวๆอย่างอันวันหนึ่งคืนหนึ่งต้องมานั่งไหวด้วยนะไม่ใช่ว่าไหวมาได้นะไม่ใช่ว่านั่งฟังมาได้ไหวด้วยในขณะที่ไหวนี่คนแก่รุ่นตะกอนเนี่ยเพิ่นจะเอาข้าวตอกดอกไม้ใส่ในองค์มือแล้วก็ประนมมือไหวไปด้วยแต่ละผูกไหวอยู่อย่างเนี้ยเป็นการเตือนสติเป็นการบังคับให้อยู่ในอารมณ์ที่ว่าต้องฟังธรรมต้องกุมสติให้อยู่ถ้าเอาข้าวตอกดอกไม้เขาใส่ในมือแล้วก็ไหวเนี่ยถ้าเผลอมาได้ถ้ามันใครรับเนี่ยมันง่วงมือจะสวะเขาตอกดอกไม้ตกพวกนั้นนี่เป็นการบังคับคนตะกอนเป็นใช่มันเป็นกรรมวิธีอย่างหนึ่งคือกุศโลบายที่ทำให้จิตใจตั้งมั่นฟังอยู่ฟังตลอดมาถึงยุคนี้สมัยนี้นี่มันจิตใจมันมาอย่างนั้นมันเรียกว่ามันมีสมาธิได้ยาวสมาธิมันสั้นลงถึงเมื่อถึงวันนี้สมาธิสั้นไปเราต้องสังเกตพอที่เปิดนำเสนออย่างต่างๆ
ข่าวทางโทรทัศน์ก็ดีทางวิทยุก็ดีบางโฆษกหรือว่าพิธีกรบางคนเวลามันเขาฟังบัดตันยังก็มาไปท่องมาเนี่ยยังเป็นท่องสวดเนี่ยเร็วฟังพอบัดทอบัดตันเพราะมันต้องทำเวลาเนี่ยทำเวลาแล้วมันต้องจบภายในเวลาเท่านั้นอย่างจึงทำให้สมาธิของคนฟังสั้นลงอย่างที่เมื่อวันเนี่ยเขาลองอ่านพอดอกข่าวในโทรศัพท์ของเขาเนี่ยถ้าข่าวยาวๆเนี่ยเขาหมอละมาอ่านไปพอสัก4-5 บรรทัดหู้เรื่องก็หู้เรื่องบ่หู้เรื่องเปิดข้ามไปเลยมาละเนี่ยสมาธิสั้นบ่มีใจยาวใจบ่ยาวแล้วกำเมืองเขาว่าใจบ่ยาวอันนี้ก็มาการบริบทของการเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกจากวันหนึ่งคืนหนึ่งจบภายในวันนั้นคืนนั้นมาเดี๋ยวนี้ถ้าจะเอาจบตามนั้นญาติโยมทั้งหลายก็บ่มีเวลาเพียงพอทุกเจ้าที่จะมาโปรดภายศรัทธาญาติโยมภารกิจการงานก็นักเหลือเกินจะมานั่งเทศเก้าจบก็มีน้อยอย่างมาเดี๋ยวนี้เขานิมนต์ทุกเจ้ามาตั้งแต่เก้ามาจนถึงว่าผูกสุดท้ายวันนี้จะเทศ6 ผูกบางตนก็มาตั้งแต่มาเจ้าบางตนก็กำลังทยอยมาบางตนก็มาเพิ่มมาลุนอันนี้ก็ภารกิจของแต่ละตนแต่ละองค์บ่เหมือนกันเมื่อสภาพแวดล้อมมันเป็นไปอย่างอี้ถ้าจะบาเทศเลยก็มานึกถึงพระอานิสงส์ที่พระมหามาลัยเถระที่เพิ่นได้ไปรับฟังคำอู้ของอริยเมตไตรเทวบุตรที่เขาได้ฟังไปแต่เจ้านะในสมัยเมื่อพระพุทธองค์ได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วประมาณ200-300 ปีอย่างเนี้ยมีทุเจ้าตนหนึ่งชื่อว่าพระมาลัยทุเจ้าพระมาลัยเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าแต่ว่ามาได้อยู่ร่วมสมัยพุทธกาลเป็นเกิดมาลุนแต่เป็นมีอิทธิฤทธิ์มีปาฏิหาริย์เหมือนกับพระมหาโมคคัลลานะเป็นมักจะเอาข่าวสารจากมโนหกเอาข่าวสารจากสวรรค์ชั้นฟ้ามาบอกให้แก่หมู่มวลมนุษย์ทั้งหลายว่าความเคลื่อนไหวของเจ้าพุทธเนี่ยจะใดถึงจะทำให้หมู่เฮาเจ้าพุทธได้บุญกันนักได้บุญอย่างถูกต้องและทำบุญแล้วมีเป้าหมายเพิ่งก็เมื่อได้ยินได้ฟังข่าวอันใดดีแล้วก็จะเอาข่าวนั้นมาบอกแก่หมู่ศรัทธาญาติโยมที่เป็นพุทธบริษัทได้ยินได้ฟังทำมหาเวสสันดรเวสสันตระ13 กันนี่ก็เหมือนกันเป็นกรรมบอกเล่าของพระมาลัยเถระวันหนึ่งพระมาลัยเถระไปบิณฑบาตกับพี่น้องชาวบ้านขากลับไปปะแสปอจายคนหนึ่งไปเก็บดอกบัวได้ดอกบัวมาก็ดอกบัวถวายพระมาลัยใส่บาตรพระมาลัยได้ดอกบัวแล้วก็ดอกบัวนั่นจะเอาไปไหว้เฮงปูชาก็มันมีค่ามากเหลือเกินเป็นดอกบัวที่งามก็คิดใจได้ว่าวันนี้เขาจะเอาดอกบัวนี่ไปไหว้พระเกศแก้วจุฬามณีพระมาลัยก็เลยเอาดอกบัวนั่นเหาะขึ้นไปบนสวรรค์ไปไหว้พระเกศแก้วจุฬามณีมหาธาตุในขณะที่กำลังจะเอาดอกบัวเข้าไปไหว้พระเกศแก้วจุฬามณีพระมาลัยก็หันใส่ขบวนของชาวพุทธที่เป็นเทวบุตรเทวดา
มากันเป็นหมู่เป็นจุมเป็นแถวเป็นแนว เข้ามาไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่เรียกว่า พระธาตุแก้วจุฬามณีกลุ่มนั่นเข้าไปไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกไปเทวบุตรเทวดากลุ่มนั่นก็เข้ามาไหว้แต่ละกลุ่มแต่ละหมู่มากันนักมากันหลายเหมือนกับหมู่เขาคลื่นสีขาวเนี่ยที่มากันอย่างเงี้ยเข้ามาไหว้อยู่กันเป็นที่ไหว้วันตาอย่างเสร็จเรียบร้อยก็ออกไปกลุ่มอื่นก็เข้ามาแทนทีนี้พระมาลัยเถระนั่งอยู่ฮั่นพอดีมีเจ้าสวรรค์หรือว่าพระอินทร์นั่งมาต้อนรับพระมาลัยเถระก็ยังครับทำพระคุณเจ้านั่งอย่างนี้เนาะศรัทธาทั้งหลายก็เข้ามาเป็นหมู่พระมาลัยเถระก็ถามว่าอันใดที่เป็นขบวนของพระของพระเจ้าของเทวบุตรอริยเมตไตรพระอินทร์ก็บอกว่ายังบัดเตื้อยังมาบัดถึงเตือกขบวนแล้วขบวนเล่านักขึ้นทิกพระมาลัยก็ถามว่าอันใดเป็นขบวนของพระอริยเมตสีอริยเมตไตรเทวบุตรพระอินทร์ก็บอกว่ายังบัดเตื้อจนกระทั่งขบวนนั่นเป็นขบวนที่ใหญ่ที่สุดนักที่สุดเข้ามาขบวนสุดท้ายพระอินทร์ก็บอกว่าไหว้สาท่านพระมาลัยขบวนนี่แหละเป็นขบวนของพระศรีอริยเมตไตรเทวบุตรพร้อมกับบริวารหลายหมื่นหลายแสนตนที่เป็นเทวบุตรเทวดาห้อมล้อมพระมาลัยดีอกดีใจที่จะได้ไปสนทนากับพระศรีอริยเมตไตรก็จึงพอพระศรีอริยเมตไตรเทวบุตรไหว้พระธาตุเจดีย์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขออนุญาตขอโอกาสไปท่องไปถามทักทายปราศัยว่าที่ท่านมีบริวารนัก ที่ท่านมีศีลจารวัตอันงดงามอย่างนี้ด้วยการทำบุญอย่างใดและต่อไปทางหน้าได้ยินพระบรมศาสดาบรมครูของเราเนี่ยได้ทำนายว่าท่านจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตตั้งหน้าหลังจากหมดสิ้นอายุของพระพุทธศาสนาไปแล้วท่านจะมีอะไรอย่างที่จะให้ไปฝากไปอู้กับพี่น้องเจ้าบ้านเมืองมนุษย์พ่องข้าพเจ้าอาตมาภาพจะนำเอาข่าวสารข้อความที่ท่านจะฝากไปถึงเมืองมนุษย์จะนำไปบอกให้เจ้าบ้านได้ฮู้พระ เทวบุตรศรีอริยเมตไตรก็เลยถือโอกาสนั้นว่าไหว้สาท่านพระมาลัยดีแล้วที่ท่านได้ขึ้นมาเบื้องบนสวรรค์และจะได้นำเอาข่าวสารไปบอกข้าพระองค์ข้าพเจ้าขอฝากไปบอกคือเมืองมนุษย์เพื่อคนทั้งหลายได้รับรู้ว่าในศาสนาแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเพิ่นได้วางอายุไว้ 5,000 ปีเมื่อครบ 5,000 ปีแล้วจากนั้นก็จะเป็นศาสนาของเราที่จะได้ลงไปตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามนุษย์ทั้งหลายที่อยู่ในโลกเมืองคนในเวลานี้บางพ้องก็มีกิเลสบางพ้องก็มีกิเลสหนาผู้ที่มีกิเลสเบาบางก็สามารถที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์เป็นอริยบุคคลได้ในภพนี้ชาตินี้หรือบางอันก็ชาติหน้าอย่างจ้าก็บ่เกิน7 ชาติก็จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แต่สำหรับผู้ที่เป็นผู้ทุชนบาปกรรมยังแน่นยังหนาอยู่ก็จะต้องอยู่ไปจนกว่าจะสิ้นสุดอายุแห่งพระพุทธศาสนาของพระสมณโคดมจากนั้นหลังจากบุญที่ได้ทำมาในศาสนาของ
พระสมณโคดมเนี่ยจะได้ทรงเป็นกำลังเฮืบได้ไปพุทธไปเกิดไปร่วมในศาสนาของเฮาที่ชื่อว่าศรีอริยเมตไตรที่จะเป็นพระพุทธเจ้าไปในวันข้างหน้าพระมาลัยเถระก็ถามว่ามีหลักเกณฑ์อันใดบ้างที่จะให้เจ้าบ้านเจ้าจองเขาได้ยึดว่าต้องปฏิบัติอย่างนี้ถึงจะได้ไปร่วมศาสนาของพระพุทธองค์พระศรีอริยเมตไตรก็บอกว่ามีหลักเกณฑ์อยู่อันหนึ่งซึ่งจะขาดเสียบ่ได้อันนั้นก็คือให้เจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งหลายได้ปากันตั้งอกตั้งใจฟังธรรมมหาเวสสันดรชาดกตั้งแต่เข้าถึงปลายอย่างน้อยๆก็วันหนึ่งคืนหนึ่งเฮือจบด้วยความตั้งอกตั้งใจในขณะที่ฟังนั่นจะปูจากันเทศไปต้อยพ่องกาบ่ได้ปูจากาก็บ่เป็นหยังแต่ขอให้ได้ร่วมกิจกรรมในการไปฟังเทศมหาชาติเวสสันดรถ้าได้ฟังแล้วนี่แหละคือจะเป็นเชื่อเป็นอุปนิสัยที่จะได้นำเอาตนเอาตัวเข้าไปเกิดร่วมศาสนาแห่งพระศรีอริยเมตไตรเมื่อพระมาลัยได้รับทราบอย่างนี้แล้วก็จึงได้นำเอาข่าวนั้นจากเมืองสวงสวรรค์แล้วก็นำมาบอกให้หมู่มนุษย์ทั้งหลายว่าถ้าหากว่าเฮายังบ่มีบุญเพียงพอที่จะสำเร็จอริยมรรคอริยผลได้ในปัจจุบันนี้ก็ควรที่จะปากันตั้งอกตั้งใจฟังเทศน์ฟังธรรมมหาชาติเวสสันดรให้จบอย่างน้อยๆชาติหนึ่งก็ขอให้ได้ฟังสักครั้งหนึ่งสองครั้งก็ดียิ่งฟังหลายๆครั้งต่อใดก็ยิ่งจะดีต่ออันเหมือนกับเรากินข้าวกินมื้อเดียวมันก็อิ่มคาบเดียวถ้ากินหลายมื้อมันก็อิ่มหลายมื้ออิ่มกินหลายวันก็อิ่มไปถึงวันข้อนี้ฉันใดการทำบุญก็ฉันนั้นการทำบุญฟังเทศน์มหาชาติก็มีความจำเป็นที่จะต้องได้ฟังเทศน์ฟังธรรมกันเพื่อจะได้เป็นปกตุอุปนิสัยเขาได้ไปเกิดร่วมศาสนาแห่งพระศรีอริยเมตไตรในวันข้างหน้าเมื่อข่าวอันนี้ออกไปคณะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทั้งหลายตลอดจนถึงอุบาสกอุบาสิกาต่างก็สลงโคงควายหาโอกาสหาเวลาที่จะนิมนต์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาเทศนาธรรมมหาเวสสันดรชาดกเพื่อญาติโยมได้เข้าอกเข้าใจญาติโยมเป็นผู้ฟังได้มีอานิสงส์อย่างใดพระสงฆ์ผู้เป็นองค์เทศองค์เทศนาก็จะได้มีอานิสงส์มีบุญอย่างเดียวกับญาติโยมทั้งหลายเป็นผู้ได้ฟังจึงได้ชื่อว่าเฮามีบุญร่วมกันเป็นเนื้อนาบุญอันเดียวกันพระสงฆ์ได้บุญจากการเทศธรรมที่เรียกว่าธรรมเทศนาใหม่ญาติโยมได้บุญจากการฟังธรรมที่ชื่อว่าธรรมเทศนาใหม่วันนี้เปิดให้เวลาทุลุงประมาณ1 ชั่วโมงทุลุงก็จะใช้เวลานี้เทศอานิสงส์เวสสันตระแต่มันคงจะเกินนะชั่วโมงเดียวนี่บ่พอเลียดเนอะถ้าฝนตกห้ำก็นอนด้วยกันนี่เป็นอย่างบ้านเฮาไก่แล้วบ้านเปิ่นก่อนเพราะฉะนั้นผู้ที่ห้อนใจก็คือเฮา2 ชั่วโมงกึ่งนั่งในรถญาติโยมก็นิดหน่อยขออนุญาตตุ้ยจะเทศธรรมก่อนที่จะเทศธรรมนั้นเสียงของอาตมาภาพบ่เหมือนเสียงเขาท่านพระคุณเจ้าที่เพิ่นเทศนาจบลงไปแล้วและเสียงพระพุทธเจ้าที่เพิ่นจะมาเทศต่อไปลำบากเหลือเกินเสียงบ่เพราะเสียงบ่ม่วนเสียงบ่ใหญ่เสียงบ่โขงเป็นเสียงแหบอย่างกับเสียงเป็ด
วันนี้จะได้หมงูแห่เป็นพิเศษเลยกูเตือก็ยังดูดีอยู่ แต่วันนี้มันได้จะกลัวทุยวัดตาสมปล่อยแต่เจ้าฟังมาในรถเสียงคมขนาดนั้นท่านสกี้มาได้ยินตุลุงแดงแถมโอ้ซ้ำไปใหญ่มันคงจะเป็นกลัวเสียงเปิ่น เอาอย่างนี้การฟังธรรมมีอยู่3 แบบนะแบบที่1ฟังเอาประเพณีแบบที่2ฟังเอาความศักดิ์สิทธิ์แบบที่3ฟังเอาเนื้อหาสาระวันนี้ครบทั้ง3แบบแบบที่1ฟังตามประเพณีฟังไปยังนะเป็นว่าฟังธรรมก็ฟังธรรมก็เปิดแพ้นะหูเรื่องน้ำเคียวกันนะขอให้ได้ไปฟังธรรมเป็นว่าหอมก็หอมอย่างเป็นหอมกันหอมแพ้นะกูเป็นว่าเฮ้นี่ประเภทที่1ฟังตามประเพณีวัน มีงานศพเพื่อเอาทำไปเทศเทศทำอย่างทำกรรมไม่ว่าจ๋าพ่องทำนิพพานสูตรพ่องพระเจ้าก็เทศไปยงศรัทธาญาติโยมก็ฟังกันไปพ่องอู้กันไปยังกันไปบลุกโกกักบ่เรื่องนี่ฟังตามประเพณีฟังเทศมหาจาเวสสันดรปีไหนละครั้งก็ไปร่วมกับเพิ่นแต่ตั้งแต่ต้นถึงปลายบ่รู้เรื่องเพราะว่าจะได้คนละยุคคนละสมัยคนละภาษาในธรรมกับภาษาที่เขาสื่อสารกันถึงวันนี้เกือบจะบ่รู้เรื่องกันเพราะฉะนั้นก็ฟังตามประเพณีรักษาประเพณีไว้ฮะและยิ่งเป็นกาบเป็นก้อนเป็นนี่สมัยรุ่นต่ำกว่า60มันไปหู้เรื่องเนาะอย่างโมแต่ถ้าก่อน60ไปแล้วก็จะหู้อยู่อันนี้ก็รักษาประเพณีอย่างหนึ่งอันที่2ฟังเพื่อเกิดความศักดิ์สิทธิ์ความขลังของธรรมเทศนาเวลาไปเทศน์นิมนต์ตัวเจ้าไปเทศน์เวลาบาดสบายเจ็บไข้ได้ป่วยต้องการจากความเป็นสิริมงคลขึ้นหอใหม่เฮือนใหม่เทศนาธรรมสืบโหราชตาปัดเคราะห์ปัดภัยอันนี้นิมนต์ตัวเจ้าไปเทศน์ธรรมเอาธรรมไปเทศน์ธรรมศาลากาลิวิจาสูตรกาเอวเมสุตังเอกังสมัยยังภควาปะปะเตปุปะเกคินเดคินนิอย่างมั่วภาษาบาลีคนฟังก็ฟังพุทโธเสโธติโลกัสสมิงสัพพะสัตตาหิตังสังสารพันธานังสิโนทำโลกาวุธิสูตรฟังไปมูเรื่องแต่ขอปัญหาปัญหาโรคภัยไข้เจ็บเป็นพยาธิอาพาธต่างๆที่เกิดกับเนื้อกับตัวขอมันห่มมันหายไปในวันนี้ยามนี้ตั้งสัจจะอธิษฐานเอาในขณะที่กำลังฟังธรรมนั้นอันนี้นี่ต้องการความศักดิ์สิทธิ์ของธรรมเทศนาที่ตั้งใจฟังอันนี้ก็เป็นแหมอย่างหนึ่งฟังเอาเนื้อหาสาระฟังแล้วให้เกิดสติปัญญาฟังธรรมในธรรมนั่นเป็นว่าจะใดมีคติธรรมคำสอนในห้านเป็นอย่างใดบางทีก็มีกรรมโบราณแทรกเข้ามาพ้องในธรรมผูกนั้นฟังไปแล้วก็เข้าใจแล้วก็ลองเอาไปใจไปทำพออย่างในธรรมนิพพานสูตรที่เพิ่นบอกว่าถ้าใครมีบุญนักใครมีความสุขความเจริญก่อนจะรับก่อนจะนอนก็เจริญเมตตาภาวนาพุทโธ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 เมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถท่องไว้การฟังธรรมสถานีวิทยุดูลุงเมหันตน
ชื่อว่าทุเจ้าดอยกรรมเทศธรรมกับปันคาถาให้ญาติโยมไปท่องพุทโธเสโตติโลกัสมิงเนอสปะสตานังท่องเขาไว้มาเดี๋ยวนี้แจกคาถาใหม่แห่งบทหนึ่งยะถาอาหังตถาเอเตยะถาเอเตตถาอาหังคาถาเมตตามหานิยมเมื่อไผได้ท่องไว้แล้วเป็นที่ฮักที่หุ่มของคนทั้งหลายก็เหมือนกับคนที่เปิ่นแจกนั่นเนาะเหมือนกับทุลุงดอยนั่นเนาะได้ยินเสียงทุลุงดอยแล้วก็หน้าตาเป็นยังไงใครหู้ใครหันสักคำไม่เนาะทุลุงดอยแจกคาถาให้กูคืนไม่ใช่แจกกูคืนมาได้นะวันนี้เอามาห้อยไปที่หูพันตัวเนี่ยคาถาก็มีฮะเนาะหูแผ่นใหญ่ๆนอกพุทธหูทุเจ้ามีหันโมดมีคาถาอยู่หันตัวเมตตามหานิยมถ้าไปมาได้ก็ไปท่องเอาไว้เฮียอันนี้เอาไปท่องอย่างท่องคาถาเป็นการระลึกนึกถึงพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติอันนี้คือการฟังธรรมเพื่อจะให้เกิดสติปัญญาเกิดความเข้าอกเข้าใจแล้วทำมหาเวสสันดรเขาฟังอย่างใดถึงจะได้เกิดสติปัญญาฟังแบบประเพณีเขาก็ตั้งเป็นประเพณีแล้วฟังให้เกิดความขลังเขาก็ได้คาถาไปแล้วตะกี้คาถาปันต่อไปนี้ได้สติปัญญาคือความเข้าใจในเนื้อหาของพระธรรมมหาเวสสันดรชาดกมหาเวสสันดรชาดก พระมาลัยเถระได้รับฟังมาจากเทวบุตรชื่อว่าอริยเมตไตรพระมหามาลัยเถระก็เลยเอามาอู้ฮือสถาญาติโยมและทุเจ้าทั้งหลายก็พากันไปศึกษาว่าธรรมมหาเวสสันดรเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเป็นยังไงพระพุทธเจ้าได้เทศนาเมื่อใดกับไผพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ไปศึกษาเมื่อศึกษาแล้วก็รู้ว่าธรรมมหาเวสสันดรนี่พระพุทธเจ้าเป็นคนเป็นตนที่เป็นเตศกำแล้วเนอะไม่ใช่พระสาวกเตศนะพระพุทธเจ้าเตศให้ไผเตศให้พระบรมวงศานุวงศ์ก็คือพระญาติของเพิ่นเตศให้กับคนในเมืองกบิลพัสเมื่อบ้านเกิดเมืองนอนของเพิ่นนั่นแหละเป็นคนได้ยินได้ฟังครั้งแรกที่จุลงแดงมาตะเกียพระพุทธเจ้าหลังจากเพิ่นตรัสรู้แล้วเป็นพระพุทธเจ้าแล้วทีนี้ก็ไปเทศนาสั่งสอนพี่น้องชาวบ้านเมืองเหนือเมืองใต้เมืองใกล้เมืองไกลแต่ว่าเมืองกบิลพัสบ้านเกิดเมืองนอนของเปิ้นบ่ได้เข้าไปเทศกำเตือพระเจ้าสุโธทนะผู้เป็นพระราชบิดาก็เลยน้อยอกน้อยใจว่าเจ้าชายสิทธัตถะลูกของเขาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วแต่จะได้ว่าบ่มาเทศนาโพดพี่น้องเจ้าบ้านญาติพี่น้องบ้านเมืองของตัวเก่าได้กับไปเทศโพดบ้านเมืองอื่นติ๊กก็จึงได้ใจให้คนไปนิมนต์พระพุทธเจ้าบอกว่าเสนาอามาตย์ขอไปนิมนต์พระพุทธเจ้าไปนิมนต์เปิ่นปิกมาบ้านมาจองมาเทศทำให้พี่น้องเจ้าบ้านในเมืองกบิลพัสเนี่ยเพื่อได้ยินได้ฟังพ่องรอมาเดี๋ยวนี้ข่าวของพระพุทธเจ้านี่กระจรกระจายไปทั่วพื้นพิภพแต่บ้านตัวเก่าบ่มีไผฮู้จักเสนาอามาตย์ก็เลยรับพระบัญชาจากพระเจ้าสุโธทนะไปกราบนิมนต์พระพุทธเจ้าว่าขอปิกไปบ้านไปจองไปเทศนาโพดพระประยุรญาติและและญาติพี่น้องเจ้าเมืองกบิลพัสจิมพระพุทธองค์ทรงรับอาราธนาจากกาลุทายีอามาตย์คนที่10ไปนิมนต์
เมื่อกาโลทายีได้รับทราบว่าพระพุทธองค์ได้รับนิมนต์ว่าจะมาที่เมืองกบิลพัสหลังจากออกพรรษาแล้วพระพุทธเจ้าจะไปก็จึงส่งข่าวไปให้พระเจ้าสุโธทนะผู้เป็นพระราชบิดาในเมืองกบิลพัสพระเจ้าสุโธทนะดีอกดีใจที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จมาที่เมืองกบิลพัสก็จึงได้จัดการบอกให้คณะศรัทธาญาติโยมพี่น้องชาวบ้านพระสงฆ์นิกรทั้งหลายจัดแจงแต่งดาประดับประดาบ้านจองห้องหอดูดีดูงามบ้านไผ่บัสะอาดก็เพียวปาดกวาดปัดบ้านไผ่บ่ได้ประดับประดาก็ตบแต่งตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้เป็นต้นไปเนอะอย่างซุ้มประตูที่ห้องหันอยู่เนี่ย2 ซุ้มเนี่ยอันนี้ได้หอยมาจากที่พระเจ้าสุโธทนะสั่งให้พระสงฆ์นิกรเปิ่นแปงซุ้มประตูหน้าบ้านไผ่หน้าบ้านมันมีกรมมีปฏิสีสายมีกรมมีมีกรมห้อยกรมย่อยหัวกระตุมกระต่ายแปงไว้เด้อเกียมไว้ต้อนรับพระพุทธเจ้าเพิ่นจะมาละสมัยก่อนเขาจะหันว่าเวลาเพิ่นจะมีเทศธรรมมหาจารย์เนี่ยเดือนยี่เพ็งเนี่ยเพิ่นจะประดับประดาหน้าบ้านหน้าจองวัดวาอารามมีราชวัตรตาแล้วมีจ่อมีตุงมีอย่างสปาสเปดมีฝ้ายมีสีสายปฏิสินกาอันนั้นน่ะการเตรียมการต้อนรับพระพุทธเจ้าในวันที่พระพุทธเจ้าจะมาเมืองกบิลพัสเมื่อออกพรรษาแล้วพระพุทธองค์ก็พร้อมด้วยพระสงฆ์หมู่ใหญ่เป็นพันรูปเดินทางมุ่งหน้าไปยังเมืองกบิลพัสพอไปถึงสวนหลวงของพระเจ้าสุโธทนะพระเจ้าสุโธทนะก็จัดสถานที่ให้ไปพักที่สวนหลวงที่ปานิโคธารามปื้นก็ไม่สรีมหาโคตแล้วพระพุทธองค์ก็จะแสดงธรรมพี่น้องชาวบ้านปากมาเต็มลานสนามเป็นที่น่าแปลกว่าพระเจ้าสุโธทนะพระปยุรญาติบ่มาอยู่ใกล้ๆนั่งทางหน้านี่เป็นละอ่อนร่อนเป็นละอ่อนตั้งแต่ละอ่อนน้อยๆทัดไปก็เป็นละอ่อนวัยรุ่นทัดไปก็เป็นคนใหญ่คนเฒ่าคนแก่อยู่ข้างหลังปูนพอเกือบบาหันบางป้องก็มือเต้าเอวบางป้องก็มือเต้ากลางบางป้องก็เอามือกะไหล่หัวบ่มันแบบบ่เคารพนับถือรู้นี่มีทิฏฐิมานะแข็งกระด้างแสดงว่าหมู่นั่นยังมีทิฏฐิมานะที่เป็นคนเฒ่าคนแก่กว่าพระพุทธเจ้านะมีมานะกระด้างแข็งกึดใจว่าพระพุทธเจ้ามีไผที่ไหนก็ละอ่อนบ้านเฮาแต่ว่าวันซืนนี่ปัดภาคบ้านไป5 ปี6 ปีไม่ได้กลายเป็นพระพุทธเจ้าก็คือละอ่อนหนุ่มธรรมดาเนี่ยบาหานเนี่ยยังจะวิเศษก็เลยบ่เข้าใกล้จะเข้ามาใกล้ๆก็กลัวจะได้กราบเนี่ยจะไหวจะเข้ามาใกล้ก็กลัวได้กราบพระพุทธเจ้าเหมือนกับละอ่อนทั้งหลายได้กราบทิฏฐิมานะมีพระพุทธองค์ขึ้นไปนั่งบนอาสนะนั่งบนแท่นบัลลังก์เสร็จเรียบร้อยแล้วสังเกตพออาการของหมู่พระปยุรญาติผู้เป็นผู้รักผู้ใหญ่ทั้งหลายหันว่าโอ้สมาคมนี้ชุมชนนี้ยังมีความกระด้างกระเดื่องยังบ่มีความอ่อนน้อมยังบ่มีความพร้อมที่จะได้รับฟังพระธรรมเทศนาพระพุทธองค์ก็เลยได้ใช้อิทธิฤทธิ์เพื่อจะข่มคนทั้งหลายโดยญาณของพระพุทธองค์เองจึงนั่งคัดสมาธิเหาะขึ้นไปบนอากาศแล้วพอไปถึงบนอากาศก็เดินจงกรมเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาขี้ฝุ่นขี้ทรายตกใส่หัวหมูคนเฒ่าคนแก่หมูนั่นพ่องแงนขึ้นไปพอโอ้โตนวิเศษอีกาลูกข้าหลานข้าเป็นพระพุทธเจ้าแต่รู้ที่ยืนอยู่กับพากันก้มลง
หมอบลงกราบแล้วกราบแถมกราบแล้วกราบแถมพระพุทธองค์หันว่าหมู่ชุมชนทั้งหลายมีทิฏฐิมานะกระด้างกระเดืองได้อ่อนลงไปพองแล้วก็จึงได้เทศนาธรรมธรรมผูกนั้นชื่อว่าธรรมมหาเวสสันดรชาดกก่อนที่จะเทศธรรมเนี่ยมีเหตุการณ์หลังจากที่เจ้าบ้านเจ้าเมืองปากันกระด้างกระเดืองอ่อนลงไปแล้วมีความเคารพนับถือพระอินทร์ดีอกดีใจที่เจ้าเมืองกบิลพัสจะได้ฟังธรรมก็จึงประทานฝนตกลงมาเป็นฝนวิเศษมีสีแดงเหมือนสีน้ำครั่งฝนนั่นชื่อว่าฝนโบกคลปัดฝนนั่นตกลงมาได้สักกำน้ำเจิงนองเต็มลานกลางโค้งวัดบางคนดิย่างไปบ่าเปี้ยบางคนย่างไปก็เปี้ยเสื้อผ้าบางคนก็เปี้ยบางคนก็บ่เปี้ยไผที่บ่ใครเงยฝนตกใส่ก็บ่เปี้ยที่ผาชนะโอ้มันห้อนอบอ้าวฝนตกก็ใส่ก็จุ่มเย็นเปี้ยผู้ที่มีความผาชนะดีแต่ว่าร่างกายบ่พร้อมที่จะรับฝนตกลงมาก็เป็นเงินเป็นคำเป็นแก้วเป็นแหวนเป็นเรื่องอันวิเศษพอฝนนั่นเอื้อนแล้วปุ๊บน้ำที่เจิงนองได้กี้เพียงนักแข่งของเขาแห้งไปหายหมดพื้นที่ท่านั้นจุ่มธรรมดาบ่มีขี้เปอะขี้ปงอย่างทิศอินทิศเท่าเป็นเรื่องอัศจรรย์แมลงวันนั้นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเมื่อเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างนั้นแล้วพระพุทธองค์ก็เลยถือโอกาสในสมาคมอันเงียบสงบนั่นเลยเทศนาธรรมว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายและอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายฝนหานี้ชื่อว่าฝนโบกคลปัดไม่ใช่ว่าตกกะหานี่เตื้อเดียวในสมัยเมื่อเขายังเป็นพระโพธิสัตว์ชาติสุดท้ายได้เกิดเป็นพระเวสสันดรที่เมืองเจตุตรนครฝนหานี่ก็เคยตกลงมาแล้วครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าว่าต่ออันแล้วก็ตุมหิภาวะอยู่บ่ปากเงียบกั้นอยู่ด้วยเจ้าทั้งหลายปากันพอไปพอมาเป็นอย่างดักด้วยเจ้าตนหนึ่งฉลาดยกมือขึ้นไหว้สาพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พระองค์ได้เล่าว่าฝนหานี่เคยตกครั้งหนึ่งที่เมืองเจตุตรนครในสมัยเมื่อพระเวสสันดรข้าพระองค์ทั้งหลายและพุทธบริษัทบ่มีไผจะอาจหู้ล่วงหู้ได้ขอนิมนต์พระพุทธเจ้าได้เทศนาธรรมให้ฟังพระพุทธองค์ก็เลยเริ่มเทศว่าในอดีตการนานมาแล้วหลายกันปี98กับอย่างเนี้ยสมัยนั้นมีเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองเจตุตรนครเป็นที่อยู่ที่อาศัยของพระเจ้าพญาเจ้าเมืองและพญาเจ้าเมืองมีลูกคนหนึ่งชื่อว่าเวสสันดรพระเวสสันดรได้เกิดมาโดยอาศัยพระมารดาผู้มีนามชื่อว่าพระนางพุทธดีพระนางพุทธดีก่อนที่จะมาเป็นพระยาเวสสันดรเนี่ยพระเจ้าเวสสันดรเนี่ยเคยได้ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ว่าขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดได้ไปเกิดเป็นแม่ของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในวันข้างหน้าสักตนหนึ่งตอนนั้นนางพุทธดีนี่ยังไม่ได้ชื่อว่าพุทธดีชื่อว่านางสุธรรมาเป็นลูกของเต้าพญากิราชนางสุธรรมาลูกของลูกสาวของพญากิราชเนี่ยได้รับของรางวัลบรรณาการจากเมืองอื่นเป็นพระอบอันใหญ่เท่าบาทในนั้นมีผงแก่นจันแดงหอมอยู่ในอันเต็มนะขอมาถวายพระเจ้ากิกิราชพระเจ้ากิกิราชก็เลยยกให้ลูกสาว
ลูกสาวก็เลยอุ้มเอา พระอบแก่นจันแดงนั่งเข้าไปวัดไปไหว้พระพุทธเจ้าวิปัสสีพระพุทธเจ้าวิปัสสีหันยานก็เลยรับ เอาตีพระนางสุธรรมาแล้วก็ปั่นปอนเฮ้นางสุธรรมาตั้งสัจจะอธิษฐานว่าข้าพเจ้าได้ถวายแก่นจันแดงเป็นเครื่องบูชาพระพุทธเจ้าขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดมาเป็นแม่ของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคตต่างหน้าจิมเตอร์ พระพุทธเจ้าวิปัสสีเขาบอกว่าอิจิตังปฏิตังเธอจงความปรารถนาของเธอจงสำเร็จพระนางธรรมานางสุธรรมาตายเกิดในวัฏสงสารจากสุดท้ายได้มาเกิดเป็นพระนางพุทธดีอัครมเหสีของพระยาอินทร์ก่อนที่พระนาง พุทธดีจะหมดอายุจากสวรรค์พระอินทร์หันแล้วว่านางจะหมดอายุก็จึงบอกห้องนางมาว่าพุทธดีเธอมานี่ก่อนเธอจะอยู่ในสวรรค์นี้ได้บ่เกิน7 วันเธอจะต้องตายแล้วเธอจะต้องได้ไปเกิดในเมืองมนุษย์พระนางพุทธดีก็ฮู้ก็โป่งตกว่าบ่เป็นอย่างพระเจ้าค่ะไปเกิดเป็นเมืองมนุษย์ก็ได้แต่ก่อนจะไปข้าขอพร10 ประการพระนางพุทธดีก็ขอพร10 ประการจากพระอินทร์มีอย่างประล่ำประเหลือบอกว่าเถอะเอาไปฟังบึดพร10 ประการ ถ้าตุลงว่าเราจะเหมาคนเดียว เสด็จก็เริ่มมาทิกๆละบอกว่าตุลงยั่งตึกว่าบัดจบเถื่อฟังยั่งเดี๋ยวก่อนศรัทธาจะขาดเป็นบ้างเป็นตอนพระนางพุทธดีได้รับพร10 ประการแล้วก็ลงมาเกิดในเมืองศรีวิราชในเมืองเจตุในเมืองมัทราชพระเจ้าศรีวิราชพระบิดาของพระเจ้าศรีวิราชนี่ไปขอเอาพระนางพุทธดีจากเมืองมัทราชมาเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าเมืองเจตุตรนครอยู่ด้วยกันมาวันเวลาผ่านไปไวเหมือนติดปีกพระนางพุทธดีตั้งพระทรงพระคันและได้เกิดออกมาชื่อว่าเวสสันดรพระเวสสันดรเกิดในระหว่างทางที่พระนางพุทธดีได้ไปเยี่ยมเยียนโปก้าวันหนึ่งเพิ่นมีการนัดในกลางเมืองพระนางพุทธดีก็ใครไปแอวการนัดกูจะใครไปซื้อน้ำปูเฮ้ยถ้าเป็นตลกอะเนาะใครไปขยากินนอเอามาต้มกับน้ำปูขอให้บริวารไปส่งพอไปส่งนั่งราชรถไประหว่างทางก่อนจะถึงกาดโป้นราชวังไปแล้วก็เลยไปประสูติระหว่างทางนั้นจึงได้ชื่อว่าเจ้าเวสสันตระหรือเวสสันดรผู้เกิดกลางทางเวสสันดรอยู่กับพ่อกับแม่เจริญวัยใหญ่ขึ้นมาอายุได้15-16 มีในระหว่างที่เกิดออกมานั้นมีจ้างตัวหนึ่งอยู่ในป่าหิมพานต์ได้เอาลูกมาถวายจ้างตัวนั้นเป็นจ้างเผือกงามเจ้าบ้านเจ้าเมืองและพระเจ้าแผ่นดินเลยให้ชื่อว่าจ้างปัจจัยนาเกณฑ์เอามาให้เป็นพระจ้างกู้บารมีของพระเวสสันดรอยู่มา พระเวสสันดรกับจ้างไปที่ไหนก็ไปด้วยกันเป็นจ้างกู้บ้านกู้เมืองมีความจุ่มเนื้อเย็นใจบ้านเมืองก็มีความสงบสุขมีอยู่เมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองกลิงกลาดฟ้าฝนบ่ตกต้องตามฤดูกาลบอกว่าฝนลูกใดจะมาวิภาก็ตามวิเพอก็ตามอันใดก็ตามมันถึงบอกไปถึงเมืองนี้มันอย่างมาแห้งแต่แห้งว่าที่เมืองแป่เมืองน่านที่ฟังอยู่บ่เดียวนี้ยังจมน้ำอยู่ยังน้ำยังบ่แห้งเถอะจ้างปัจจานาเกณฑ์คงจะไปแอวทั้งปุ่นทางเมืองแป่เมืองน่านลำปางเขาก็มีแล้วแต่ว่าวันซื้อนี่ก็หันหลายตีน้ำท่วม
เมื่อมันแห้งมันแล้งเจ้าเมืองกลิงกลาดก็เลยปากันมาขอจ้าง ขอปูจาจะว่าขอยืมก็ได้ขอยืมจ้างไปบ้านไปเมือง พระเจ้าเวสสันดรก็เลยอินดูขุนนาบ้านเปิ่นบ้านแห้งเมืองแล้งก็เลยฮื้อจ้างไป เจ้าบ้านเจ้าเมืองบ่พอใจบอกว่า จ้างตัวนี้เป็นจ้างกูบ้านกูเมืองดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนของประเทศไทยโยเขมรจะมาลู่เอาได้อย่างไรเมืองนี้ปราสาทนี้เป็นปราสาทของคนไทยไม่ใช่ปราสาทของเขมรห้ามเอาไปรัฐมนตรีคนใดอนุมัติ บอกถวายพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าศรีวิราชพระเจ้าแม่นพระเจ้าศรีวิราชพระเจ้าศรีวิราชบอกว่าอ๋อเวสสันดรเธอได้ทำผิดกติกาของบ้านเมืองแล้วได้ประปั่นเขตปั่นแดนให้เพิ่นผิดนี่ไปอยู่ป่าหิมพานต์เลยไล่พระเวสสันดรไปอยู่ในเขาวงกฏคีรีทำผูกนี้ชื่อว่าทำหิมพานต์จบตานาขันพระเจ้าเวสสันดรบอกว่าครับยอมรับความผิดพระเจ้าค่ะไปก็ไปแต่ก่อนจะไปเนี่ยขอให้ข้าพระองค์ได้ตานอย่างไหนอย่างละ700อย่างละ700เรียกว่ามหาสดกเรียกว่ามหาสตะสดกมหาทานสตะสดกมหาทานทานอย่างละ700พระเจ้าสนใจก็อนุญาตเมื่อทานเสร็จแล้วก็ออกเดินทางจากเมืองศรีวิราชไปสู่เขาวงกฏคีรีก่อนที่จะไปเข้าเขาวงกฏคีรีนั่นผ่านเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองเจตุตรนครหรือว่าเมืองเจตราชพระเจ้าเจตราชบอกว่าเวสสันดรเธอจะไปไหนบอกว่ากับผมจะไปบำเพ็ญพจน์อยู่ในป่าหิมพานต์บอกว่าเธอบ่ต้องละอยู่เมืองเจตุตรนครนี่แหละเขาจะสละบัลลังก์กึ่งหนึ่งบ่ต้องไปละมาได้ข้าว่าไปจะต้องไปก็จะไปเข้าสู่เขาวงกฏไปในระหว่างนั้น พระเวสสันดรออกเดินทางเข้าป่าไปในเมืองกลิงกลาดเกิดความแห้งแล้งเกิดมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าชูชกได้ไปเที่ยวตะลอนขอเงินขอทองได้เงินได้ทองมาแล้วก็เอาไปฝากไว้กับเพื่อนสหายตกมาลวนไปทวงคืนเพื่อนสหายบอกว่าโอ้บ่มีแล้วเขาเอาให้หมู่เขมรไปแห่งหมดแล้วก็เลยอยากจะได้มาเดี๋ยวนี้สู่เขามีมันหยังก็มีหยังถึงถึงบ้านถึงช่องนี่ก็มีลูกสาวคนเดียวเนี่ยถ้าเอาลูกสาวมาไทยกาเงินกาคำลูกสาวจูไม่ไหนก็ไปห้องมาอเมตตามาหาพ่อนี่กามพ่อจะเอาไส้คำที่พ่อเอาไปจ่ายมือซื้อกินซื้อกระโปรงให้ลูกมาอันก็แม่นคำของผู้พามเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมาทวงละพ่อจะเอาลูกเนี่ยไปเป็นคนใจผู้พามเนอะลูกสาวก็ว่านอนสอนง่ายข้าเจ้าไปก็ดีก็เลยไปอยู่โดยผู้พามในที่สุดผู้พามทนต่อพี่น้องเจ้าบ้านทั้งหลายกัดเจ้าเย้าแย่มาได้นางอมิตตาก็อับอายขายหน้าก็เลยบอกว่าผู้พามถ้าเขาจะอยู่ด้วยกันนี่ให้ผู้พามไปเสาะคนใจมาข้าบอกไปตักน้ำตักน้องบอกไปเสาะฟืนเสาะหลวอย่างละจะอยู่กับบนเฮือนนี้ทีเดียวนะผู้พามก็ยอมไปก็ไปผู้พามก็เลยออกเดินทางจากบ้านไปเพื่อจะไปหาพระเจ้าเวสสันดรจะไปขอ2 กุมารเมื่อพามออกจากเมืองไปเข้าเมืองไปแล้วก็ไปผ่านป่าไปถึงพระเจ้าฤาษีพระฤาษีก็จี้จ้องบองตางว่าไปทางนี้เนอะไปแล้วก็จะไปพระเสสระโบกขลานีแล้วพระเจ้าเวสสันดรมีอาสลมอยู่ลายสระโบกขลานีน่ะเข้าไปหาเพิ่นเถอะผู้พราหมณ์ไปถึงสระโบกขลานีเป็นเวลาค่ำเวลามืดซุ่มซิ่มแล้ว
จะเข้าไปหาพระเวสสันดรตอนนี้ก็มาขึ้นใจว่ามาเดี๋ยวนี้พระนางมัตสียังอยู่ ลูกทั้งสองก็คงจะต้องอยู่กับแม่เปิ่นถ้าเอาไปเวลานี้ไปขอแล้ว นางมัตสีบ่ฮื้อแน่นอน แม่กับลูกฮักกัน ตายเป็นตายถึงบ่ยอมฮื้อก็เลยยั่งอยู่ที่หิมสะหันพอวันผูกมาเจ้ามา แจ้งดีขวายงามนางมัตสีก็ลาพระเวสสันดรไปเสาะหาผลหมากหลากไม้ในป่าหาเปียดหาปุงไปในป่าเข้าป่าไปพามหันโอกาสอันดีว่านางมัตสีออกจากอาสลุมแล้วก็เลยเข้าไปหาพระเวสสันดรแล้วก็บอกว่าข้าจะมาขอ2 กุมารพระเวสสันดรก็ประทาน2 กุมารให้ไปพระนางมัตสีปิกมาบ่หันลูกก็เลยถามพระเวสสันดรก็เลยบอกว่าข้าได้เอาตาลให้แก่ผู้พามไปแล้วพระนางมัตสีหู้อย่างอันก็แสดงความจุมชื่นยินดีสาธุอนุโมทนาที่ได้สร้างบุญอันยิ่งใหญ่ให้ลูกเป็นตาลพระอินทร์อยู่บนสวงสวรรค์จั้นฟ้าเกิดความห้อนอกห้อนใจห้อนตีนั่งว่าพระเวสสันดรนี่ได้ถวายทานทุกสิ่งทุกอย่างใครจะมาขออ้อแกนตาก็จะให้แกนตาควักแกนตาให้เป็นตาลขนาดเป็นมาขอลูกยังให้ลูกเป็นตาลถ้าเกิดว่ามีไผมาขอพระนางมัตสีพระเวสสันดรก็จะต้องให้แน่นอนพระอินทร์ห้อนอกห้อนใจห้อนก้นก็เลยลงมาจากสวรรค์จำแรงกายเป็นคนเฒ่า เข้ามาขอบอกว่า ท่านพระเวสสันดรมาเดี๋ยวนี้ท่านมีจิตใจอันกว้างขวางข้าขอนางมัตสีเถอะจะเอาไปเป็นคนใช้เอาไปเป็นคนรับใช้ในบ้านในจองพระเวสสันดรก็ห้องนางมัตสีมาบอกว่านางมัตสีมาเดี๋ยวนี้ปอพามมาขอเอานางไปอยู่ตัวนางไปอยู่ตัวเปิ่นเห็นพระเวสสันดรเอาน้ำหยาดมาหยาดใส่องค์มือนางมัตสีแล้วก็ปู่พามพระอินทร์ พามพระอินทร์รับนางมัตสีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าท่านพระเวสสันดรตัวของข้านี่ไม่ใช่คนยากคนจนข้าคือพระอินทร์มาจากสวงสวรรค์ข้ามาป้องกันเบอพระเวสสันดรได้ตานนางมัตสีนี่ให้แก่คนอื่นบัดเดี๋ยวนี้พระเวสสันดรได้ให้นางมัตสีแก่ข้าแล้วห้ามเอาไปให้คนอื่นแถมนะเป็นของข้านะ เป็นของปู่อุ้ยนะให้นางมัตสีเนี่ยอยู่รับใช้พระเวสสันดรนี่ไปจนกว่ายาวชีวัง ห้ามเอาไปให้ไผ่ห้ามเอาไปฝากไว้ที่ไหนพระเวสสันดรรับปากพระอินทร์ก็สลายตัวอันนี้ก็จบลงไปต่อไปเป็นธรรมมหาราช เว้ยนะธรรมมหาราชเมื่อ2 กุมารถูกปู่พามจักจูงไปปู่พามก็จูง2 กุมารผ่านไปเมืองศรีวิราชผ่านสวนหลวงไปวันเจ้ามาไงวันนั้นพระเจ้าสีพีลงมาพักผ่อนอยู่ที่สวนหลวงถ้าจะนั่งอยู่นั่งอยู่เก้าอี้ก็เนาะพอไปพอมาหันคนเฒ่าจุงละอ่อน2 คนผ่านมาทางนั้นก็มาสงสัยมันเป็นไผก็เลยใจเขาไปพอถามไปถามมาเป็นกันหาและชาลีผู้พามจุงมาจากป่าเขาวงกฏมาถึงนี่หลายมื้อหลายวันแล้วพระเจ้าสนใจก็เลยสั่งให้ผู้พามเอาหลาน2 กุมารนั่นมาคืนให้แล้วก็ทายเอา2 กุมารนั้นไว้ตกลงดีอกดีใจที่ผู้พามปา2 กุมารมาจากเขาวงกฏมาถึงเมืองเจตุตรานครนี่ได้มาถึงเมืองศรีวิราชนี่ได้ก็เลยปั่นรางวัลเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำใหญ่โตมโหฬารจัดระวงดนตรีสะปะสะเปดผู้พามดีอกดีใจกินเอาจนกระทั่งต้องแตกตายในที่ขำงานนั่นเองตกวันลุนลุงเจ้ามาพระเจ้า
สนใจก็เลยไถ่ถามสองกุมารความเป็นอยู่เป็นไปของพ่อของแม่เป็นจะได้สองกุมารก็เล่าความทุกข์ความยากต่างๆให้ฟังพระเจ้าสนใจและพระนางพุทธดีก็มีความน้อยอกหมองใจกึดตึงหาลูกก็จึงพากันจะไปรับเอายังพระเวสสันดรและพระนางมัตสีปิกมาสู่บ้านสู่เมืองก็จึงมีการแต่งห้างขบวนจ้างขบวนม้าขบวนรถขบวนอย่างต่างๆไปต้อนรับพระเวสสันดรปิกมาบ้านมาเมืองเมื่อพระเวสสันดรปิกมาถึงบ้านถึงเมืองแล้วก็มีการเฉลิมฉลองกันแล้วก็พระเจ้าสนใจก็เลยประทานราชสมบัติอย่างต่างๆให้แก่พระเวสสันดรเป็นผู้ครองบ้านครองเมืองพระเวสสันดรมีพระชนมายุอยู่ครองบ้านครองเมืองอายุได้100 ขวบเข้าวสาอันนี้จึงเป็นกรรมที่ให้หมู่เฮาทั้งหลายได้เวลาจะปั่นป้อนอย่างขึ้นมาก็ขอให้มีอายุมันยืนยาวได้120 ขวบเข้าวสาเนออย่างเนี้ยและในธรรมเวสสันดรก็จบลงไปผู้ที่ได้ตั้งอกตั้งใจฟังธรรมมหาเวสสันดรชาดกนี้ตั้งแต่ต้นถึงปลายก็จะมีพระอานิสงส์อันกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งนักพระมาลัยและก็พี่น้องชาวบ้านได้มีการตั้งธรรมฟังมหาชาติเวสสันดรตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุขากามาปะเทนตาอริยเมตไตยังปัสสิตุงเวสันตลาสาตะกังสุนินตวานาสุนาทาเยจะสาสุขาธรรมังจะลิตัวเตปุญเยนะโสโลเกหิลานันติติสันทโวดุลาสัพพุริสะทั้งหลายต่างยิ่งใจมวลหมู่พร้อมกันอยู่ฟังธรรมจุงดาจำตีตอยยังคำต่อตอยเดิมอ่อนชื่อว่ามหาเวสสันดรโบสถ์เศร้าอ่านว่าอาจารย์เจ้าทั้งหลายตั้งแต่ท้ายหากได้สั่งขยานาไว้เมื่อนานอ่านนำมาจากมุขตะวานคือว่าปากแห่งพระพุทธเจ้าก็มีวันนั้นดังนี้แลอันว่าคนทั้งหลายใหญ่น้อยมีใจใฝ่หอยในบุญกุศลเพื่อให้เกิดความสุขแก่ตนไปนาได้หันนาพระอริยเมตไตรเจ้าจุ้งแปลงใจอย่าจุ้งแปลงใจเมื่อบ่อมนเผาบ่อมนเศร้าแผ่กว้างตกแต่งห้างเครื่องปูจาแล้วฟังธรรมเทศนากันวิเศษชื่อว่ามหาเวสสันตละราชกุมารตั้งแต่ต้นถึงปลายก็จักมีอานิสงส์ภายเผื่อแผ่มีจ้างมาแผ่เรือใหญ่มีจ้างมายายเหลือแหล่ตังก้องของแผ่นันทเพลี เก่าปันลูกมีอ่านใดเปี้ยพินปาดนั่นใจหลายหลามมีเนื้อตูนอันตะลงงามล่ำเลิศแม่สัมปติเกิดมากกว้างหลวงหลายเล่มเงินเล่มคำก็จักภายเพื่อแผ่เมจุแง่จุปุลีเข้าสารเมมากเรือละหลากเข้าเปลือกก็หากติ่มสางบ่อบกบางสังซักเตื้อบานเมืองก็เรื่องเรือ
ก็เลื่อเรืองไรญาธาและมีในกาละเมื่อใดดังอันตถาในกาละยามนั้นอันว่าพระอริยเมตไตรเจ้าโตนผาเสดก็จักลงมาเกิดในโลกโลกาสร้างสมปันมาตลัดปัญญานำสัตตามวลหมู่ใดเข้าสู่เนรปาน จุ้งปาการจักใดปากันมันเนื้อตานบ่ขาดมีศีลใสสะอาดรักษาภาวนาไปใจจักใดปาใดพบกับความสุขขีสวัสดีทุกคำเจ้าได้หันหน้าหน่อเจ้าอริยเมตไตรได้ไกลกาจากภัยมารลอดเนรปานเวียงแก้วนั่นแหละนาเทศนาปาริโยสาเนสาธิกาธรรมเทศนาสุตาปฏิภาละปาปุนิงสุปาหุจานาในเมื่อแล้วธรรมเทศนาพระพุทธเจ้าอ่านว่าคนหนุ่มเท่าทั้งหลายมวลหมู่ใดเทฟังเทศนาอานิสงส์มหาเวสสันทละอันนี้ก็ได้ถึงยังโสตาสกิตากาอนากาอนากาและอรหันตาตามบุญสมปานแห่งตนอันใดกตาที่การมาแต่ก่อนก็มีวันนั่นแลมหาเวสสันตละจาตกังนิสังสะจบ เครื่องบินมาขึ้นเหินมาขึ้นนะเครื่องบินถ้าเป็นโรคเก้าเนาะต่อไปสำหรับเจ้าภาพเจ้าศรัทธากันเทศกันนี้ก็คือครูบาอาจารย์ท่านพระครูวิสิทธิพัฒนานุยุทธพร้อมกับญาติโยมคณะศรัทธาวัดนางแลและก็อีกคณะหนึ่งเราก็เป็นคณะศรัทธาบ้านสี่หมวดเก้านะโยมแม่บัวเย็นจันทบพร้อมกับคณะโยมแม่บัวเย็นได้แล้วก็โยมแม่ครูอาลีพันธ์ศรีวิริยะไมยก็ได้เป็นเจ้าภาพกันนี้ตัวเนาะกันนี้อบอุ่นนะมีศรัทธาจากหลายที่หลายแห่งมาเป็นเจ้าภาพด้วยกันแม่บัวเย็นจันทบเราได้หอมบ่าหอมแหงเตรียมดาขันตั้งเตรียมดาทุกอย่างในงานตั้งทำหลวงครั้งนี้ตัวเราก็ต้องขอบคุณแม่บัวเย็นและคณะญาติธรรมของเปิ้นในเบื้องต้นนี้ก็ขอกราบในเมตตาของหลวงพ่อท่านพระครูวิสิทธิพัฒนานุยุทธผู้อำนวยการโรงเรียนผู้ได้รับใบแต่งตั้งโรงเรียนเนาะวิสิตวิทยาวัดนางแลได้เมตตาประเคนสำหรับไตรยทานกันเทศต่อพระเดชหลวงปู่ขอกราบนิมนต์ครับสาธุโยมแม่ทองสุขแลกันทะแลกันทะก็บ่งก็แลกันทะเนาะโยมแม่บัวลอยใส่เขียวประเคนสำรับเนอะทั้งสองคนลุกมาแล้วก็เรียนเชิญแม่บัวเย็นจันทบแม่บัวเย็นจันทบเป็นน้องสี่หมดเก้าเนอะออกมาโดยจิบ
เอาไว้พูดก่อนเดินนับเพื่อหลวงปู่นี่ก็ได้ไปนับนี่ก็ได้ข้างนี้ก็ได้ประเคนสำรับมีไหมมันต้องยกเนอะ เอามือสาธุโยมแม่เป็นเกณฑ์ต้นสตางค์แม่บัวเย็นจันทบสถาปีน้องสีหมวดเก้าเตรียมคอแล้วยังอีหรอไปเตรียมอย่างกับตัวเตรียมเลย ก็เป็นโยมแม่ที่ดูแลวัดวาอารามวัดบรรพตสถิตมาตลอดก็เป็น3คณะด้วยกันเนาะคณะของหลวงพ่อท่านพระครูวิสิทธิพัฒนาดุยุทธแม่ครูอารีพันธ์ศรีวิริยะใหม่จากบ้านปันเหนือเนาะเมืองงาวแล้วก็คณะของโยมแม่บัวเย็นจันทบศรีหมวดเก้าเนาะสำหรับผูกต่อไปก็คณะสถาบันจูดบันปงไตแล้วก็เจ้าปราบโซสำหรับปอบุญทาและครอบครัวเนาะแล้วก็อีกกันหนึ่งต่อไปตั้งหน้านอกกันที่2หิมพานต์โยมแม่พัดวงพรหมสายและครอบครัวพร้อมกับคณะสถาบันลุกนะกราบนิมนต์หลวงปู่ครับมีน้ำหยาดน้ำด้วยสถาเอวังโหตุสัมปติสามิสมณะสตามูลสตาอุปาสกะอุปาสิกาต่างผู้ต่างคนก็มีจิตเจตนาน้อมนำมายังกิลานปัจจัยได้ยวัตถุธรรมก็ตอกดอกไม้ถูกได้บูชามาเป็นเครื่องสักการะบูชาพระราชธรรมเทศนาคู่เนื่องในวาระโอกาสตั้งธรรมเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกที่วัดบรรพตคีรีในอำเภอเมืองจังหวัดลำปางในตีฆากาลบัดนี้กุศลผลบุญเกิดจากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของท่านทั้งหลายมีด้วยประการสันได้สมิจันตุขอผลบุญอันนี้จงได้ปกปักรักษาดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงได้มีกายิกสุขเจตสิกสุขไปใจแม่นว่าจักอยู่จักไปจะทำคิดการงานสิ่งหนึ่งอันใดก็ขอให้ได้ดังใจมุ่งมาปรารถนาขอให้ได้ปราศจากทุกข์โรคาพยาธิทั้งหลายอย่าได้มาเบียดเบียนคีเพื่อได้อยู่ดีกินดีไปดีมาดีจุติจุแห่งจุผู้จุคนนั่นจุงจักเมตามบทบาทบาลีว่าสัพพิติโยวิวัจจันตุหยาดน้ำเนี่ยต่อภาวะอภิวาทานาสีลิสะนิจังวุฒาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุอาจารย์มหาสมชาติไล่ขอที่เจ้ามาหอมหมด จริงตะกี้เขาก็หอมพูดแล้วนะปันไปอันนี้จำเป็นได้หอมอันนี้กันเทศกันเทศเพิ่นเทศทำมาดูเพิ่นหอมกันก็จัดนักก็จะหอมทำมากันเนี่ยเอาไปกับมาเอาไปเอาหอมเพื่อเปิ้นเนี่ยเขาได้บุญด้วยกันเนาะญาติโยมปะอุ้ยไม่อุ้ยวันนี้ก็เอากะหรี่ปั๊บมาด้วยกี่แกนสัก10-20แกนนี่ก็แล้วก็ข้าวต้มมัดแถมลำก็ข้าวต้มกะทิใส่กล้วยตัวใส่บาใส่บะมันเกี่ยวตัวถ้ามันแจ้2 อันนี่มันแจ้ของเขาเนอะกล้วยกับมันเกี่ยวกะหรี่ปั๊บที่แรกจะเอาไอติมมาก็กลัวมันขึ้นเลยมาเอามาสักคำวันที่24เดือนหน้าปุ๊วันที่24เดือนหน้านี่หมู่เขาก็ติมาแล้วก็มาแถมนะจะไปลาบหาโอกาสมาให้ได้เดี๋ยวนี้เขาได้ตั้งเก้าไว้ขึ้นก็ไม่ได้เกิงได้กังบัดสุดปลายก็ยุ่งก็ปลูกต้นไม้แล้วบ่ได้กินโนยนี่แล้วปลูกมันยังหยังเนาะอันนี้เขาปลูกเดี๋ยวเขาพากันมาปลูกละเขาก็จะได้กินโนยแล้วคนที่ปลูกนี่จะมาท่าเถอะเนอะ
ไม่เอ้ยเขากระท่ากินหน่อย ก็มีคนหลายคนตะกี้มาด้วยกันลำเรียกเป้ามา2 รถตู้ปลายแฮมรถเก่งมาร่วมด้วยกันเนี่ยปะกันพ่อมก็ขออนุโมทนาในบุญในกุศลของคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายคณะศรัทธาห้างชัด 3,740 อันนี้มันอย่างเอามาอย่างนี้ติดต้นแดงเป็นรูปเป็นลุงตะกี้ครับปู่ครับต้นไหนต้นเตียนที่หอมกันที่ท่านอาจารย์พระครูเป็นยกประเคนปู่นะครับอ๋อขออนุโมทนาอันนี้เอาเนอะเอาไว้นี่อันนี้ได้อย่างนี้เอามาอย่างนี้อันนั้นการน้ำมันลดครับปู่ครับอันนี้ส่งเวสสันทละอันนี้ส่งเวสสันทละอันนี้เอาเห็นเราเอาเป็นกำน้ำมันลดเอาน้ำมันลดไปหน่อยถ้าเหมาจะน้อยใจแล้วมั้งเอาอย่างนี้ก็เหมามันน่าจะเบื่ออย่างนั้นทุกอนุโมทนาสาธุศรัทธาญาติโยมเนอเมตตาจากหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินก็คงจะเตดกับลูกกับหลานแห่มสัก10 ปีถ้าจะได้อยู่เนาะแต่ว่าเตี้ยวไก่ถ้าขึ้นดอยนี่บ่ให้ขึ้นลำเดียวนะขึ้นถอยขึ้นดอยนางแก้ววันก่อนหลวงปู่ก็เป็นสุขภาพนะหลวงปู่ก็ตู้อุ้ยนะเป็นห้องกันกับตู้อุ้ยอันนี้ก็เป็นเกิดปีเดียวกันกับปุ้นแห่มคนนะไม่ยาบัวลอยสายเขียวนะ78เนาะ78เท่ากันนะตะกี้นี่ซ่อมบันไดเนอะ ถ้าเป็นมวยก็ก่อนเวลาตีไป4 กูบัดเดียวนี้แต่แล้วเนอะเวทสันดรชาดกกำลังขึ้นห้ำหิห้ำไฮไวคูหลอบทิศหลอบทางแล้วห้ำหิห้ำไฮว่าที่มาเป็นอย่างใดทำไมเปิ่นถึงนิยมเตดตั้งทำหลวงเตดมหาจารย์ฟังจากครูบาอาจารย์แล้วบัดเดียวนี้ก็เอาแต่ละกันที่1จะขึ้นกันที่1นี้ก็เป็นครูบาอาจารย์ที่เตดอยู่ที่วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเป็นลูกหม้อของวิทยาลัยสงฆ์ลำปางเตดทำปื้นเมืองนี่สมัยเปิ้นเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่นี่ไปแข่งที่ไหนเขาก็ก้านเปิ้นมาละเนาะเสียงดีเสียงใหญ่เสียงกว้างเนอะหลวงพ่อท่านอาจารย์พระมหานฤดลวัดน้ำทองเนอะศรัทธาจะได้เป็นตนกำนี้บ่บ่ได้ละตะกี้พุทธไปเห็นนะกำนี้นี่ฟังตั้งใจฟังขนคิงลุกหยับตึงขนคิงของลุกด้วยกันเนาะอันนี้เป็นตนที่เป็นโตดเตดเป็นประจำศรัทธาอันนี้ก็ได้รับเมตตาจากครูบาอาจารย์เจ้าเอานับใส่กับที่หลวงปู่เพิ่นถวายเดี๋ยวประกาศยอดให้ปู่เฮียพร้อมแล้วเนาะเดี๋ยวก็จะได้เรียนเชิญเจ้าภาพเนอะเจ้าภาพผูกแรกผูกเก้านี้พ่อบุญทาจิรโพน้องจำเนียนกันทาทองพร้อมกับครอบครัวเป็นตัวแทนจุดเป็นมาจุดเทียม2 ธรรมด้วยพ่อบุญทาเนอะพอเลี้ยงใหญ่นี่นะขายตี10 ล้านย่ำได้ขายกันด้วย ถ้าขายแล้วเป็นพอเลี้ยงนะวันเดียวเป็นพอเลี้ยงตีไปก่อนจุดตึงบาทจุดตึงนานเนี่ยสาธุปนมมือเนอเอาปอนเอาบุญด้วยกันสาธุปอดจานตอนนี้เน็ตของเนอกระถามแป้นี่เลยนะปอดจานเอาเลยนามัสการข้าน้อยขอย่อมือสานกราบไว้กราบ
ดอกไม้กราบไหว้วันทาตั้งปฐมกถาวุฒิเดบราวันนากันเก้าปางเมื่อนางดุมเนาพุทธดีเป็นนาเตเวอินตาทิลาดนุบนิววาดวันตาขอปอนบาวรสิบสิ่งแก่เต้าจอมมิงอินตาปอนอนันนาเลิศแล้วขึ้นนั่งธรรมาดแก้วสตินั่งแล้วจงเตสานาธรรมบ่ใจศรัทธาผู้ขาหาแกงครับจำพอใส่น้ำทำสัก2 3 4 5บังการว่าอิดไหนก็อ่อยยังจงเตสานาธรรมไปเล่าแลดีเฮเฮฟังลามุราสัทธาตังลาตั้งยิ่งใจใหญ่น้อยปากันมานั่งเรียบมาลอยก้อยนิ่งนอลาฟังไปบัดนี้พ่ออาจารย์ร้อยตำรวจตีสีไว้สมวันได้มาอาราธนาน้ำกาบย้อยแต่ว่าเสียงผู้ขามอนดอยวาดนำทุ่งนี่เล่าเสียงตึงบ่อปอดีเสียงของอาตมานี่มันจังขึ้นหอนนาหอนว่าไปตามลมที่เฮาเกิดได้เพราะว่าบ่มีครูสอนไว้เตสานาธรรมมาฟังดูเสียงพ่ออาจารย์ยังมาใหญ่ไหลลงคอ
ละลองลองละลองลองเมื่อหนึ่งปินและปาดกองไหลต้อยห้องลาลีสอนตัวเจ้าอาจนำท้องยังมาอายกึดยากบ่ฮู้จะก้อนใกล้เอากาบระบำใดขอพี่น้องศรัทธาจะไปเอาเหรียญใส่สลวงสวายให้มันไว้เอาไว้ขอสีแดงสีม่วงสีเทาสัก4-5 ใบก้อยใส่ลงไปก็ได้เฮากว่าจิตจะแตกฟูงจักเสียกานาตั้งบุญท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีพระอาจารย์มหาสมชาชาตปัญโยได้มีเมตตาพระทหานามาเพื่อฉลองมูลศรัทธาโยคนแน่ดีนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอถวายความเคารพอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าวาดวัดบ้านพ้นสถิตสถานตตินีท่านพระครูโสพลพัฒนาวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานวัดบ้านตุ่งอำเภอเมืองปานรองป่อพระครูอุดมศิริทัตน์เจ้าคณะตำบลตุ้งฝายวัดศรีภูมาตาสมปอยพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่เคารพนับถือทุกตนทุกองค์ครูบาอาจารย์ทุกท่านขอความหาสุขในธรรมจงบังเดิดมีแด่ศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทท่านทั้งหลายอาตมาภาพได้รับฉันทานุมัติคือเป็นหนึ่งในองค์เทศนาธรรมธรรมมหาจารย์เวสสันดรชาดกตึง13 กันเป็นการแรกของธรรมมหาจารย์แต่เป็นภูกที่5ของวันนี้ความจริงแล้วเนี่ยศรัทธาญาติโยมมันทั้งหลายมานั่งรอเทศตะกี้นี่ครูบาอาจารย์แต่ละลูกแต่ละองค์เปิ้นจันบรมโมครูถึงนั่นหลวงปู่น้อยติเตศไปตะกี้กับ1ครูบาอาจารย์2อาจารย์พระครูโสพลพระนาวิกรมก็ดีหลวงพ่อพระครูอุดมศิริทัตน์ก็ดีแต่ละท่านนี่ล้วนแล้วแต่เป็นบรมโมครูในการเทศมหาจารย์อาตมาภาพในฐานะลูกหลานเนาะเจนลูกเจนหลานอาหารนางเตกอยู่ตอนนี้เจแกนะแม่39อยู่ตะกี้จานสมชาติออกไม้ไปหลวงป่อป้อมจังขึ้นทำหมากหมดอะห้องเขาหลวงป่ออีกใครไม่เคยขึ้นเนาะห้องเขาตู้ปีก็ปอฟังอยู่เนาะเปิดว่าไปตะกี้ว่าจานว่าเสียงดีแข่งไผ่ก็ชนะแข่งไผ่สักคนอาจารย์ทั้งหลายเนอะซิดต่างครูอาจารย์ต่างวัดโอกาสต่อจากนี้ไปเปื่อมเพื่อเป็นการเสียเวลาก็จะไปตามลำดับกาบเก้าเดินทำและใส่กาบปายว่าฮึมันละเสยังหีดจารีประเพณีที่ปฏิบัติสืบกันมาตั้งจิตตั้งไปฟังตามสมควรแก่เวลาหนึ่งสภา
ตังนาตังนาตังเตปะลิสาสุวิสานาตังพระมจักังวาสาสิงโหโสตโสนาติสเปญวังสุรนันตรังตินติอาหาโลกาเกนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโหสันติวันละวันนาเพติตังสันทากัปปิลาวันทวงอุมปาลินสาญาณิโกตาลาเมวิหารันตัวปวงคาลาวัดสังอารัมภากาเทสีติสาตาวโดราสัมปุลิสาตั้งหลายจงจักฟังยังนิยายธรรมอันวิเศษจังจะถึงห้องเหตุบรมโพธิสัตว์เจ้าสัทธาสัพพัญโยพระพุทธเจ้าตนเป็นปิณกาติโลกาจารพุงสัมลานยังโยดายเมืองเกียวโกกัมปิลานาครอาณาเป็นติโกจรบินที่บาราดายาวาจือนิโคทารามพาก็ผ่าลบยังฝนหางามนวิเศษอนาตุกลงสู่เขตเมืองคนคือเป็นฝนโบกรปัดมีมาพระจิงเตสนาธรรมดวงผาเสดคือมหา
เวสสันตาลาเลิศดวงใสพระจิงไข่โอกาสเป็นบุญบาทกาถาวปุณสดีวาละวานาอุบาติเหตุมาแรกเก้าอันราปุณท่าเจ้าห่างเตสานายังธรรมมหาเวสสันตาลานิใสผู้มีพญาเตืองโหได้ตามดังนี้นั่นแหละนาพุทธทวานาวาปาปุณท่าเจ้าตนเป็นเก่าติโลกาเมื่อตันพญาโหลอดได้เป็นยอดสัมปันโยมีโมตุยิ่งโยดมักไข่โพนสัตตาได้โพดขุนตากับตังอาราหันตา10,000 ตนนะแล้วสละเดดาหนปอกเต้าไปยังเมืองเก่ากปิลาดาคอนเพื่อโพดตนหูทอนยศใหญ่อาณาเป็นเต้าไทยปีตาปาสัทธาที่ไว้โหแจ้งไฟขี่ยาวาบาดานีนากวนาเลี้ยวอาณาจังการแก้วขึ้นสัวยังที่อยู่เมืองหลังไปโหดยังปอตาเพื่อบอกกล่าวสอนธรรมพระองค์คำตนผาเสดกับตั้งสาวกาเลิศตั้งหลายก็พันภายกาพรากสละเดดาออกจากลาจานากรดันดงดอนไต่เต่าไปเมืองป่อเจ้าปิตายามตะวันดาเตียงแล้วนาก็ไปหอดเวียงแก้วกำปีลาวัดทุนาครนาก็มีแลเมื่อนั้นเฮยาสาเกียราชเจ้าตั้งหลายหนุ่มเท่าโหนวสิทธาเจ้าสละเดดามาก็ปรึกษาโอกาสว่าเจ้าสิทธาหนุ่มน้อยได้เป็นพระยอดซอยจอมธรรมก็ปากันคือดาหูนว่าเจ้ามาสู่รานจาตานีสมกว่านาดีนั่นเราจักฮือดอเจ้าต้นยอดไปยังจอดตีในจ่าเขาแล้วก็ปินจารณาทวนทีนบ่มีตีแดนใดจักงามใสสระอาดเต้านี้โคทาลาสาธานในส่วนอุนทายานใหญ่กว้างแห่งพระเจ้าจ้างสนใจแล้วเขานะก็ยังจ่าไข่เก่าอูว่ากานาภัยจักไปสู่ส่วนอุนยานการว่าพระผู้บานไปหอดดกราธานาเจ้ายอดสิทธาตบุญดานะเข้ามาที่ไกลคือที่อารามใหญ่นี่โกดาพระปินตาปินเก่าก็ปะกันร้านตาดาหนุ่มเดาตั้งหลายสละเดดาพันภายง่ายบาทอยู่อริญาตไปส่วนญาติโยนิโคทาแล้วนั่งอาสนาเต้นแก้วอนาเขาหากแต่งดาไว้แล้วพร้อมไข่ในส่วนใหญ่อุนทายานก็มีแลเมื่อนั้นพระพุทธาตนสร้างสวาดหูแจ้งฝาดในใจว่าใส่วงใหญ่ปีน้องอาณามาเวทซ่องไหลลามเขานะบ่มีใจงามจุ้มจื่นบ่ต้องตื่นและเจยบานบ่สาตุการกุมเก่าย้อนมาหน้าเก่าเขามีสมกว่านาดีสอนบอกนะฮือมาหน้าออกสันดานนะฮือสายวงวานน้อยใหญ่ได้น้อมไว้ตนเฮากันพระปุณท่าเจ้าคืนแล้วนะก็เข้าชานแก้วจ่าตุนท่าชานมืออาภินายานเป็นกูแล้วพระเจ้าสละเด็ดขึ้นสู่ไปบนอยู่เวหนอากาศนะก็พันภายพระบาทเป็นตีหือฝุ่นทุลีลงส่วนยังที่อยู่เกตเก้าแห่งหัวเต้าเจ้าตั้งหลายแล้วยังได้ภายสำแดงยังอริยะแฝงมากลำหือเป็นลำน้ำและลำไฟ
พระจอมไตจริงกล่าวหมู่ข้าแด่เจ้ากูเมื่อแม่นมเจ้าบุญจูไปสู่ยังติอยู่พระฤาษีปอก็ไว้เจ้าหนึ่งตีไปแล้วอาณาปอไว้ลูกแก้วเล็กเก้ายามแหกนาปลูกเขาเมื่อก่อนป้อนนาก็เอาเจ้าน้อยอ่อนผู้ทอนไปสู่ที่นอนอาสานามิสาลีโสภาบ่ไรไตตนไม่จุมปูตาวานาดูบ่ายใจเขาบ่คายหนีพัดอัศรจันมีบ่ขาดตนเตาราดปีตาได้ไว้สาดอเดาทวนตาติญาเล่าไข่ปั่นปอก็ย่อบื้อพันใส่เกาไว้ตนตัวแห่งเจ้าสามตีตะทาในกาลายามนั้นอันระญาสลีสุนโทธนาไว้ป่าตาราปุณธาเจ้าส่วนอันว่าเจ้าภิกขุตั้งหลายอานังยังยายเป็นหมู่พร้อมนาอยู่โรงธรรมนะก็จะกำต้นเห็นขอพระปุณธาเจ้าได้เตสนาว่าอาวุโสดูราตนาตั้งหลายเหยหนุ่มเท่าข้าคือด้านเล่าสังกาว่าฝนโบกคารพัดนั้นน่าหาใหญ่อันตกลงใส่เขตห้องจุมตีน้องราสันถากวนเงิดอัศรจันนำนาแต่เล่าอนาพิงคู่เจ้าเจียนจ้าเสียงนั้นมาซาเศร้าสะดันดาวลงธรรมก็มีแลอาทาโคพาข้าวานายกาลานานาไซพระติไว้พุทธาหันพระพุทธาเจ้าสดาเดดามาก็ยังจ่าเสียงกาดพร้อมการไว้พระบาทนามัดสาการพระตนท่าลงอาญานยอดซอยจริงเก่าถอยพุทธชาว่าพิงข้าเวดูราพิงคุเจ้าตั้งหลายมวลโมอันหงเก่าอูสันใดจ้าหานาเล่ามาจวนใส่ลวดยั่งไว้บ่เจียนจ่าอาณาจาตินั่นเจ้าพิกคูตนชลาลาดก็โอกาสด้วยโวหารนมัสการไข่เล่าตั้งแต่เก้าลำดับมาพระสันถาฟังแล้วจริงไข่ข้าอุบแก้วจากำไปว่าหาฝนใส่โบกคารพัดนั่นแล้วอันตุกใส่โคตรเงายาติกาบ่ใจมีจาดนี่ปางเดียวเมื่อเรายังเตียวโลกสงสารกว้างพุ่งก่อสร้างสมปานมีมานานแต่ก่อนนะก็ยังห่อนมีมาปางเมื่อเป็นพระญาเวสสันตรราชเจ้าก็มีแลพิงข้าเวดูลาภิกขุเจ้าตั้งหลายอติเตกาเลพิงข้าเวสีวิลันเพนามาการังรัตชังกาเลสีพิงข้าเวดุราภิกขุเจ้าตั้งหลายอานังยังใหญ่สาผู้พร้อมนาอยู่ฟังธรรมจุงดาจำตินต่อยาขาดข้อลำดับไปเหิงเนินนั่นไก่ปังก่อนนับก็บ่พรสั่งข้าญายังมีพระญาตนหนึ่งใสน้ำเต่าไทยจื่อว่าศีลวิราชยะสะอาดลือเลืองสะเวยเมืองกว้างใหญ่นะมีชื่อไว้ว่าเจตุนตารณกรอนามีคงเขตคอนสีวิราชมีลูกน้อยนาจื่อสะลีสนใจย้ำถึงกาละวัยขึ้นใหญ่นะมีอายุได้17 ปีสมควรดีอภิเษกจริงเอานางหญิงเอกนอลาลูกพญาเจ้ามัทธาราชนาจือนางโดยนาถพุทธดี มาเป็นราชาเทวียอดซอยเต้าก็ป้อยเว้นเมืองสัมปดาติเรื่องมนโมนะลูกสืบอยู่แตนไปเล่นาทีนี้นะ
อันว่าพระญามันทาติราชนามีลูกน้อยนาสองหญิงสีเป่าปิงนสง่าพงคือนาเป็นสาวนามีใจข่าวสระอาดมักใส่บาทยอตานเหมือนเต้าหูบานตนปอนก็มีแลตีนั่นยังมีพระญาตนหนึ่งใส่อยู่บ่ไก่บ่ไก่เมืองพันธุมาตีนากรตนเต้าหูทอนเล็ดลาดกึดขานิงขวาดตังวานยังเต้าห่อจันพันธุมาตีลาจานก็ฮือเสนาผู้แควนนำเอาแก่นจันแดงกับดอกไม้คำแป้งกาหมากมาฝากเป็นปานาการถวายตนผู้บานพันธุมาติลาดก็มีแล้วยามนั้นพญาพันธุมาติราชราชาซ้ำก็เอาของฝากนั้นน่าย่อยืนให้แก่นางน้อยอ่อนตั้งสองหัวตามใจปองจากใจเตอเนอว่าอาณาส่วนนางดอจันปึ้งเปล่าผู้เป็นลูกสาวเต้าราชก็มีโอกาสเจียนจ้าหัวสองเล่าลานี้เล่าบอกว่าเอาของมากเต้าปั่นนาการเล่ากว่าเอายอตานป่าปุ้นถ้าเจ้าจักมีอานิสงส์แต่เล่านักหนาอนาสองรันจาติดาโดยดอกก็ไขสารบอกป่อแห่งตนอนาตานนี้มีกุศลมากเต้าป่อพระญาเจ้าก็ว่าดีก็มีหานและนาเตนั่นนางลันจาติดาตนปีนก็มีใจกรีเจยบานก็เฮได้นักการผู้แก่นมาบดแก่นจันแดงบ่อพรเป็นผงอ่อนสู้คู่มานหือบัวลิมอนการผ่องแผ้วส่วนนางน้อยแก้วลาจาติดาจ้างคำขาพูนชลาลาตกแต่งอาจเป็นดอกไม้คำหือกาตั้มห้องผ่านสีบัวระมวนดีพร้อมควายสองดงเอาไว้พี่น้องก็พรากจากห้องผังกาเอาไปปูจาพระปุณท่าเจ้านางผู้ปีเก้าสายสาลีก็ปูจาด้วยคันท่าดีจวนจันเหลือกว่านั้นก็เอาไล่ลาเอามาตากุติจูกรรมแล้วนางก็ตั้งกรรมหาธานาด้วยเตจาบุญสัทธานิไสอนาภูคาใดฮือของหอมเป็นตาลจุงเป็นบุญญาธิการผ่องแผ้วได้กระแก้วจากพยากันข้าเกิดมาไปนาขอฮือตัวข้าดอเนาเกิดเป็นแม่พระเจ้าตนท่าลุงยานแด่เตือส่วนนางราชาธิดาน้องไทยเอาดอกไม้เทียนคำย่อวางต่ำถวายเป็นตานแล้วอธิษฐานกุ้มเก่าตนขานี่เล่าเกิดชาติใดขอเป็นบุญใส่ส่งโยการเกิดอยู่หลุมฟ้าขอฮือข้าเป็นนรหันตาเกิดเขตดายนันนามีเครื่องปากาญาอันผ่าเสดลายจักเกิดงามดีอย่าฮือได้หนีก้อยกาจุงมีก่อนแด่เตอที่นั่นพระวิปันสีตนทรลัดดีบ่น้อยก็กล่าวต้อยขี่ญาอันมาโนปานิธานหาธนามักไฟมีภาการน้อยใหญ่สนาใดขอสมมาโนในไฟอ้างเป็นดังสาเป่าคำลำเล่มกวางสมฤทธิ์ทีและนาตั้งแต่นี้ไปนานั่งนอลาตั้งสองปั๊มเป็นบุญปองบ่อขาดได้เป็นนางนาสาลีมหามายาดอดเนาเป็นแม่พระเจ้าตาถาขาตาในกาลาบาทนี้แลนา
ปันดังนางลันจาติดาผู้น้องยามรากจากห้องเมืองสวรรค์บุญไถ่พันมาเกิดเอากำเนิดเมืองคนมีตัวตนโสภางามอาจได้เป็นลูกพญากิ่งกิสาราชบุญใหญ่นำมีลายลักษณ์จักไข่งามดีพระดับโดยคำสายสาลีผ่องแผ้วอนาเต้าตนแก้วผ้าปีตากะบะตังวงสาปีน้องอนามาเวทห้องเป็นปริวารมาใส่น้ำขานเจอซอยว่านางอ่อนดอยอุรัชชาทายามนางราชาติดาขึ้นใหญ่อายุใด16 วัดสาเป็นขนาดได้ฟังโอวาทธรรมเทศนาในสำนักพระสัทธาอนามีนามว่าการสาปาตนองค์อาจมีศีลสระอาจเข้าใส่นางมีหอลาไทยจมจืนปีติต้องตื่นยินดีสัทธามีได้ออกบวชกาตำทำแล้วหลวดนิพพานไปก็มีแลนาโหนสาติวาละวันนาเพติส่วนว่าพระญากิ่งกินสาลาเจ้าภาศาสพังกามิลาจาติดาบ่น้อย7 คนซอยสายสาลีนมีนางสามมานี้เป็น9 ตวน2นางดอดเนาชื่อสมณะคุณตาตวน3นานาชื่อสุมานีผู้ทวน4ชื่อสมณีปาสิกาปัญจะมาทวน5ชื่อนางธรรมมาตินต่อผู้ทวน6นางน้อยดอสุกัญญานางลัญจาติดาสุดซอยชื่อนางนาดน้อยสังฆาตาสีก็มีและนาอนาวานางสุกานายานันใสสร้างบุญไว้ไหลตามมีศีลงามบ่ขาดบ่ป้ามาตั้งตานภาวนากรรมมาทานตินต่อนบ่ขาดขอลำดับไปกานากาไก่ลาพรากวิญญาณจากเมืองคนดายนำตนเมื่อเกิดในห้องฟ้าเลิศกาเสมสีทางพุทธาดีชื่อว่านางพุทธาดีน้อยนาดดายเป็นเมียเต้าราชอินาตาอยู่มานมาใจจ้านก็มีนิมิตหาภาการภากุรยานเป่งปล่อยเกินแก่นางยอดซอยพุนสาดีนิมิตมีดังนี้ย่อมบอกจีสั่งหอนว่าสาลีบางอ่อนน้อยนาดจักก้อยกาดดับขันจากสารวันเตต้องลงสู่ห้องเมืองคนเต้าเมืองบนหูแล้วก็ป้านางแก้วพุทธาดีมาเหสียศใหญ่ไปสู่สวนดอกไม้อุนทายานดอกไม้บานเหลือแลกินหอมแห่เหลือลายแล้วนางบุญผายยอดซอยงามจืนจ้อยพุทธาดีนอนที่สีวิลาศงามอนาอาจป้อตาคุณอินาตาเต้าไทยก็นั่งอยู่ใกล้ตัวนางเต้าหอขวางยศเย้าจักปั่นป้อนกล่าวกำดีปอน10ป้าการมีนภเสดบังเกิดยาวไปเต้าก็จะไขโอกาสเป็นวรบาทกาถาว่าปุณสดีวาลาวันนาเพวารันสุตาสาวาปานธรรมพญาจารุบุมพังขียังตุยหังมานาโสปียังดังนี้พุทธาตีดูลางนางพุทธาดีโหผาเสดปอนอนาลัมเลิศสิมป้าการนิไซอนามีโลกไตโลกานังจุงอาจาบอกกล่าวตามมีแด่เตวาลันจีเมอาโหสังโกสัมภาผู้ตานามินสาราดังนี้เป็นต้นข้าแด่มหาราชเจ้าตนเป็นเก้า
สวงสวรรค์ยามขดับขันก้อยกาดจากภาศาสเมืองบนนขอใดนำตนไปเกิดในข้ากุณาณเลิศเต้ามัทธาลาดลาจาถึงวัยยาขึ้นใหญ่อายุได้16 ปีขอได้เป็นเทวีเตรียมบาทแห่งเต้าราชสีวิลาศลาจาขอมีแก่นตาเขียวงามตุกเมื่อดังตาเนื้อกวางท่าลายขอมือมีกิ้วภายกองก้อมดังทาท่าโนน้อมเลี้ยวงามขอมีนามมาก่อนยอดซอยว่านางนาดน้อยพุทธาเดียกันบุตรตามีหน่อเดานะมีใจเตียงเต้าอวยตานะได้โหดคนตุกผ่านกันอยากอนาตุกอยากเครื่องขี่ได้เปิงป่าละมีอยู่ไกลนั่งเขาได้ยินดียามขับผ้ามีต้องใหญ่อย่าสวดป้นควายเหลือผ้ามานนมก็บ่ยานย่อนหอยย้ำลูกน้อยอ่อนกินนมนะขอฮือกลมอุดมอย่างเก่าอันก่อนนาฝูงนี้ห่มขานาเล่านานำขอฮือผมขาดำอย่าได้งอกหากดออกบนหัวขอฮือมีตนโตเกียงอ่อนสู้คู่มานอาณาหนึ่งคนมีโตดผ่านนักใหญ่ขอฮือได้ไล่ไปปดออกคายจากคุกต่อขังกาอันปอนนาฝูงนี้ดังกล่าวจีมีสิมปาการขอตันจุงบาลาดานฮือแก่ข้าจุงจักมีแด่เตอสะโกเทวราชาส่วนอนาวาพญาอินตาเทวายศเย้าฟังอนังหากกล่าวขอปอนตนโหทอนนั้นใสอันว่าปอนสิมปาการนั้นใสจุงสมไฟเอื้อใจหมายเมื่อนั่งพันภายไปเกิดในกำเนิดเมืองคนขอได้นำตนไปสู่ในที่อยู่เวียงใจที่เต้าบุญใส่สีวิราชจุงจักมีแด่เตอตามาทางมะกาเซนโตสัทธาสัทธาสัพปัญโยพระพุทธเจ้าตนเป็นปิณเกาติโลกาจารย์ไขนิทานไปแจ้งพระจริงแสงเทศนาวาอิตังวัตตัวนามักขาวาเทวาราชาสุชัมปาติปุณสติยาวารังทัตตาอนุโมทินทาวาสาวดังนี้เป็นตนพิงข้าเวดุราภิกขุเจ้าตั้งหลายตนเป็นสายอริยเจ้าส่วนตนเต้าราชอินตาเจอมักขาวาแต่เก้าเป็นผัวนางนอเนาสุจาดามีศรัทธาผงแหวยังเชื่อยังดวงแก้วสามภาการได้ฮือตานบ่ขาดสางยังอาวาดเป็นตานได้ฮือปอนสิมภาการเลิศแล้วแก่นางแก้วพุทธสาดีก็อยู่ภาษาสาลีแหล่งลานติบุญจนาฟ้าเมืองสวรรค์ก็มีโดยภาการดังกล่าวมานี้แลดีสัทธาเลยอันว่าพระสิทธานี่นาเลยเจยจมเสพสางอยู่ในเมืองมิ่งกวางนอปู
ลีเจ้าก็มาอดขันติปาลามีแต่เงาหนอพระเจ้าสวดสดาเจ้าก็มารำเพิงการปาพระจาอยู่ก้อยก้อยเจ้าก็มีใจหิงหอยเนคำมาปารามีเจ้าก็มาเล็งหันยังนิมิตอันสี่ห้องเหตุว่าจักได้พ้นจากบ่วงกองแห่งสงสารและนาบัดนี้นาเจ้าก็มาได้ตั้งแสนสาวสาลีนางคานหมื่นห้องเจ้าก็มาได้ตั้งปินและปาดก็ห้องมาหัวลีลาเจ้าก็มาจากกรรมดีอันเลิศแล้วซึ่งสัตตาอามาตแก้วใส่ตั้งใจว่าตันจุงไปหามาจะไหนตัวเลิศแล้วกันห้าแก้วใส่อ่านคำฝังตีบคำแทบลายคำดาแต่งหอยหิ่งแดงสางเฮิงมาชีมายามมาซอยซอยสิทธาเจ้าตานจากดาไปเมื่อนั้นนาเสนาได้ใจหานแก่นกาไปหามาใส่อ่านคำว่าแต่งจำนำขั้วเครื่องพร้อมมาน้อมแก่ลาจาเมื่อนั้นนาดอพระพุทธาอรุณาขึ้นเมื่อหลอดแล้วขึ้นสู่ภาศาสแก้วตียปายบนเจ้าก็มาดูนางยะโสธลาเลิศเลี้ยวเล็งดูนาลูกแก้วนอใส่ใจพระหิตัวสิทธาเจ้าก็มาถือเอาสาลีกันใจเธอเอื่อนกาเลวบ่จ้ายังนอเตียวไปสิทธาเจ้าก็ไปสู่มาจะในตัวเลิศแล้วได้ขึ้นสู่หลังมาแก้วจืนเจยจมเมื่อนั้นนาสารถีผู้เก่นกาได้เกาะห่างมาเล่นสัมสารอาสยานตัวเลิศแล้วกันท่าแก้วเผือกงาขาวปอนเดินก็เดิกมาอ่อนจอนมาอัดสะดอนก็มากระตำเสียงวิงวอนฮีเห็นกาบแก๊กวิ่งย่อยนตุกซ้ำลงสายบาทสีถอยซ้ำใหญ่น้อยแล่นหกดียามนั่นดาวดวงดาวดาวีบิดเบี่ยงใจเจ้าก็มายกย่างย้ายญาตาลาไปไม่ถึงพระการเวียงใจอันใหญ่กว้างอันตันก่อสร้างประตูหาบดีเขียนขาดจดเสมันใส่จำกงมีคนเรือรังเห็นเหเฝ้าหนอพระเจ้าสิทธารำนาเปิงดูว่าตัวแห่งกูจักได้ถึงทรัพย์ปันอยู่ดวงผ่านแผ่วขอมมือมากันท่ากะแก้ววิ่งหนอป้าสาในคามพาการเวียงใจอันใหญ่กว้างป่องตาตั้งจ้องต่างไปสิทธาเจ้า
ก็มาขานิ่งใจโหหลอดแล้วจริงสัญญามามิงแก้วเฮือหกไปไว้ถือสายแกกคำซ้ำเตรียมแสมแสมาวิ่งแต่จากเวียงไปสัตตะสำเนียงเสียงสายเต้ามาดังสองกองมาจูห้องฝูงหมูตีปาตั้งฝูงโมอินตาก็อยู่บ่ได้ป่ากันตามแค่ไตและไฟเตียนเวทวางเวียงไปก่อนดาตบดินมาให้นำตางเมื่อนั้นนาพญามารตนใจหานแก่นกาลุกแต่ฟ้ารีบดาลงมีรีปนไปก่อนนามาเกิดอยู่ท่าที่หนต่างเสียงเครื่องคางเต้ามาดังส่งกองมารำร้องว่าเจ้าอย่านารอไปมันก็มาขนิ่งใจโหลอดนะแล้วว่าพระญามารกูจักมั่งเอาแต่นแก้วเมื่อปลุนเมื่อนั้นนาดอพุทธังกูตันหูแล้วจริงสัญญากันทากะมามิงแก้วรีไปไว้เข้าสู่ดงไรในเถื่อนธรรมไปถึงฝั่งแม่น้ำชื่อว่าอาหาโนมาเจ้าก็มานั่งหินศิลาผาอันเลิศแล้วนั่งเหนือแผ่นหินแก้วส่องใสไว้เจ้าก็มาสาซึ่งสัตตาอามาตแก้วเล่าสองตีว่าตันจงเอามากันทากะตัวดีงามเลิศแล้วกันท่าแก้วปอกหน้าเมืองเมื่อนั้นนาพระบุญเหลืองตนเลิศแล้วนั่งเหนือแผ่นหินแก้วส่องใสไว้เจ้าสิทธาตก็มาถือเอาสาลีกันใจดาบดำแก้วตัดขาดแล้วเกตนาโมลีลัดสมีใส่งามบ่อเศร้าหนอพระเจ้าขวางเมียบนสัจจตนตั้งก่อแล้วพระตนแก้วดำเปิงดูอาการกูจักได้ทันลัดพญาทรัพย์ปันอยู่ดวงเลิศแล้วนั่งเต้นแก้วส่องนาสายโยห่มเกศาแห่งกูอย่าตกลงมาลุ่มไตจุงค้างไว้อย่าลงมาเมื่อนั้นนาคุณอินตากูตันโหแล้วจริงถือเอาข้าอุบแก้วรีบลงมาฮับเอาเกศางามเลิศแล้วเอามือจูก่อไว้เพื่อเป็นพระธาตุเกศแก้วตีเมืองอินปลายเสาหินที่เมืองตันใต้หือเฮาตันตั้งหลายได้ปากันกราบไหวและปูจาใส่หยวงามเลิศแล้วฮอดใดชื่อว่าพระเกศแก้วจุวาลามณีทาปันนามก่อนกีบัดเดียวนี้ก็ยังหามีเล่าแลเด
สาวันละกาทางนินที่ตังขีญาสังวนานาวิเศษจาห้องเหตุตัดสาปนกันเก้าอันผ้าดำผ้าดาด้วยกาถาว่าใด19รากาถาก็บังกลมสมเลนสารเด็ดแล้วเต่านี้ก่อนแล้วสาธุสาธุสาธุนะจบลงไปอันนี้กันที่หนึ่งของเทศมหาจารย์เวสสันดรชาดกแบบเบาพื้นเมืองล้านนาภาคเหนือของเฮาเนาะถ้าตาญาติโยมได้ฟังแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจหลายคนก็ฟังไปโดยเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าไป ธรรมดาเนาะนั่งตั้งแต่เจ้ามาแล้วมาถึงตอนนี้ก็ยามบ่ายหลายคนก็รับไปแล้วเนาะแต่ว่าหมู่เฮาทั้งหลายมาฟังธรรมเอาบุญอานิสงส์มาเอาบุญเอานิสงส์เนาะวันนี้ยังไม่ได้ปั่นป้อนครับเจ้าใจเย็นขยมนี่ปัดเต้าใจห้อนแหละทุกเจ้ากันเนอะเจ้าภาพเก้าเจ้าสถานเนอะป่อบุญทาจีรโพน้องจำเนียนการทาทองและครอบครัวลูกหลานนะเป็นเจ้าภาพมา 3,300 บาทได้เป็นเจ้าภาพพอดีนำท่งเหมือนกันท่านอาจารย์ก็อยู่นำท่งเนอะท่านอาจารย์อยู่วัดน้ำทงอันนี้ก็ศรัทธาวัดน้ำทงแล้วก็อีกคณะหนึ่งคณะของบ้านจูดบ้านปงไตเนอะอันนี้อีป่อประเคนอันนี้อันนั้นของเปิ้นอันนั้นของเปิ้นอันนี้ป่ออันใหญ่ๆนั่นจะตังอยู่ในฮันละแม่บัวขี้แม่บัวเลียวใช้อุดพี่น้องบ้านปงไตออกทั้งพุ่นกันได้กะทั้งได้ออกไกลกว่าออกขวาพุ่นก็ได้กะทั้งได้ออกไกลมาตัวแทนแม่บัวขี้แม่บัวเลียวแม่ถนอมไผ่ลูกมาได้ลูกมาเป็นตัวแทนบ้านปงไตบ้านจุดบ้านหลายบ้านเนอะหมู่5หมู่10บ้านปงไตตัวใช่ประมาณเนอะอันนี้กะด้วยกันนี่กะแม่ถนอมมาอันนี้มาสบายไปนอนโรงพยาบาลวันนั้นอีแม่จะไปได้ไม่ได้หัววันนี้มาครับได้รอเป็นก่อนเอาถ่ายรูปพร้อมกัน1 2 3อาจารย์ปันปอนเนอะตอบศรัทธาไผ่มีน้ำหยาดน้ำเนอะแม่เปิ้นเอิญถามว่าตัวออกวันหยังก็เฮาก็คิดในใจออกไปไหนฮะอีเนาะออกวิทยุแม่ได้ออกสักเดือนนี่ตอนนั้นนะเปิ้นแปลงเวลาให้ออกเนาะแล้วมันใครได้อยู่แม่มันตัดเวลาสัก4 โมงนะทำวัดก็จะดีไปทำสอนละอ่อนแต่กำลังปิกมาเนาะมาเล่มได้จัดบางคนไปก็ตักมาถามว่าท่านมาหามออกรายการวิทยุก็จัดใครออกมันใครมีเวลาคือไปสอนหนังสือวันค่ำเนาะเลิกเรียน4 โมงปิกมาวัดกับหิมมีแหงสอนเน้นอีแม่ก็หูอยู่เนาะมันได้ย่างปากวันค่ำม.1 สมัยแม่มันขึ้นจากป.6 ไปหาม.1เหมือนใจโรงเรียนพระปริยัติมันเหมือนเนอร์เซอรี่เบิดกับแกเหลียกับสบงเตียวก็หล่องมันหิมได้อยู่ได้ย่างฉะนั้นเขาก็เล่มมีเวลาจัดกับเปิ่นก็ต้องขอสู่มาอภัยหลายท่านติดได้ฟังตัวแต่ก็มีโอกาสบางทีเขาไปเตะทำงานข่าวดาวห้องเตะทำงานมหาจารย์ห้องบางทีเขาก็มีโอกาสเขาก็ไล่โซดได้เปิ่นได้ฟังก็ขออนุโมทนาที่เปิ่นได้ยินนำเลี้ยงเสียงปากแล้วเปิ่นใครได้ยินแต่ว่าโดยโอกาสเนาะมันพร้อมในวันนี้ก็เหมือนกันได้มาสนองงานครูบาอาจารย์ที่เปิ่นจัดตั้งสำนักที่จะเผยแผ่ในเรื่องของธรรมะขออนุโมทนากับพี่น้องศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพบ้านเดียวกันกับเป็นเจ้าภาพในกันเดียวกันบุญห่วมกันโอกาสต่อจากนี้ไปให้มีน้ำหยาดน้ำมีน้ำหยาดกระหยาดน้ำจิตน้ำใจเนอยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปะทิตังตุมหังขิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
จันโทปนาระโสญาถามณิโชติละโสญาถาสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะพิวาตนะสีลิสนิจังพุทธาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุอ้าวขยมไม่ไหนขยายมาเอา ขยมนี่ใจห้อนนะคล่องเป็นคล่องแคล่วสุดยอดเอาซองใส่ให้อาจารย์ซองของอาจารย์นะเพื่ออาจารย์จัดอ๋อโอเคได้มันเป็นอย่างคนขับรถยอมยามกับยอมเห็นมั้ย2-3อ๋อท่านอาจารย์ทุกปิจุกเอาเดี๋ยวนะเรียนเชิญท่านนั้นพอต่อไปจะเป็นการศรัทธาพังเมื่อเดี๋ยวเนอะจะยินจะเป็นเรื่องเขาแรงอยู่บนต้องกว่าวันนี้ผมฟังว่าชีดขับกระเดือการที่สองหิมปานหลวงพ่อพระครูสังวรศิลปินลักษณ์เป็นจะเป็นองค์จะได้เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนานะครับโอกาสนี้ผมก็จะได้ขออาราธนานะครับหลวงพ่อได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามสืบสานตำนานเก่าอันแก่นะครับเก่าแก่คิดหลังก็คือเปตมหาจารย์ธรรมหลวงกับท่านพอวิไลสงฆ์นครลำปางท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าวาดวัดบรรพตสถิตนะครับผู้อำนวยการวิไลสงฆ์เจ้าคณะอำเภอวังเหนือก็ได้ปรึกษาหารือกันกับท่านมหาสมชาตินะครับได้จากันว่าเขาจะได้เตดมหาจารย์เพื่อจะได้สืบสานอนุรักษ์รักษาพระสงฆ์องค์เจ้าจะได้มีโอกาสได้เตดเทศนาสถาก็จะได้มีอานิสงส์ในการฟังธรรมนี้ได้บุญได้กุศลหลายอย่างอีกหนึ่งได้มีสมาธิ2มีความอดทนบากบั่นการดำเนินชีวิตครับก็จะได้อาราธนาครับกันหิมปานเจ้าภาพการหิมมาปานเนอะมานั่งท่าแต่เจ้าละอีแม่8 โมงไปตันก่ออาจารย์นี่หรอตันไก่แม่ถ้ามา8 โมงเป๊ะนี่ตันพอดี อีแม่กลัวมาตันกันตัวเก่านะแม่พัดวงพรมสายเป็นเจ้าภาพการเทศกันนี้เนาะแม่พัดวงพรมสายปีหิมมาปานเนอะไม่อยากเดี๋ยวก็เอาใส่ไม่อยากจุดเตียนส่องทำก่อนมัดด้วยกันนะ3 คนหลานครับอยากไม่อยากพัดวงพรมสายบ้านหนองยางไปฟังธรรมมหาจารย์จนจบถึงจะกลับทุกครั้งเลยที่วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางหรือว่าที่นาวัดบุญญาวาสบวาดที่ไหนอีแม่นี่จะบักเกยกลับก่อนเปิ้นจนจบนครกันจบแล้วก็ถึงจะกลับบ้านไม่ยาพัดวงพรมสายจุดถึง2 อันเลยไหมจุดเลยจุดบนก่อนจุด2 เล่มนะไม่ยาพัดวงพรมสายแล้วก็พี่น้องบรรลุกเนาะพี่น้องบรรลุกตัวเนอะเป็นเจ้าอันนี้ตัวกันเรียบร้อยอีแม่เอาเรียบร้อยเนอะพ่อจัน
เจ้าก็ขอนอบน้อมพระอาทรงตนศีนาสาจากได้เตสานาทำผู้ที่สองว่าหิมปานมาลำดับลำมาดาข้าก็ขออาราธนาตนบานบ่เศร้าได้เตสนาใส่กาปากาเก้าสัก2-3บ้างได้ใจเจอนาเจอบานขอนอบน้อมนมัสการพระคุณเจ้าจงเตสานาธรรมราตนังกะโลมาเสโยสสะหังวันตากราบไหว้ขอยกเยินเป็นสลานนามาบัดเดียวไม่มีสมณศรัทธาและโมราศรัทธาตั้งหลายถึงไปไหนและไปนอกไปในนั้นหมายมีท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือพร้อมด้วยท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยพร้อมด้วยศิษย์โยมเจ้าจุตนจุองแห่งห้องป้ายนอกนั้นหมายมีศรัทธาเท่าเก่พ่อแม่พี่น้องต่างลาก็ได้พร้อมใจกันมาปูจาฟังธรรมมหาจาตุพระเวสสันดรจาดกในข่าวข้างอันเพื่อเป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนี้สืบพืชหลานและลูกเต้าได้สืบนานไปเหตุนี้เราตั้งหลายหญิงใจหนุ่มเท่าจุงปะกันได้ตั้งอกตั้งใจฟังที่ถ้อยต่างเด็กหญิงใจใหญ่เท่าแก่สลาโซจุงปะกันมาตั้งอกตั้งใจฟังธรรมพระพุทโธอย่ามีใจโมโหตั้งจิตมโนอย่าได้ไหวหวั่นเซิงอย่าได้อิงเสาวิหารเติก
ปังอีกและนอฟังธรรมอย่าได้บิดาเบนลางทำกิริยาไปหลายแบบเบากวนเอาสองศอกก้มขาบและนอฟังธรรมย่อมือ10 นิ้วต่างบนศีรษะระนึกตามธรรมจนสุดบาทถอยตั้งใจให้ดีเข้ามาฟังธรรมนี้แล้วอย่าให้จิตใจนี้สำรวมอินทรีย์ของตนให้มันอย่าได้ทำจิตใจกาดไปเสียหนอต่างได้หนต่างอันนี้ก็ฮือพากันสายใจจำสินยอตานฮือหมดใส่ผ่องแจ้งอย่าได้ซ้ำบนว่าเจ็บหลังและเจ็บแอวมาฟังธรรมวันนี้ฮือฟังกันไปจนจบจนแผ่วตามเรื่องราวแนวหนทางมี8 เส้นหลอนบ่หูเตียงแต่ก็จักเสียหนอมัวเมาคงจมปูมนุษย์อย่าได้กว่าอ่านเก่าอย่าได้มัวเมาสนุกมวนเต้นป่าประธรรมจักมันหนีบเสียมืดและหนอมัวไปศาสนาเฮาได้มาเกิงงานภัยอย่าได้หวานไหวตั้งมันโนในจิตใจเตียงมันอ่านเมืองพระนิพพานนั้นเป็นที่สุขและนอเจยบานดังพระกล่าวไว้แจ้งบอกข้าสาอันเมืองพระนิพพานบ่มีน้ำกวากเสียนบ่ได้รับจัดเมียนเหมือนลูกหนอจุมปูอารมกุยานและอุดรคูวิเตหะแห่งห้องบ่เต้าตั้ง30 นานบ่เต้า10 หนอเมืองมนุษย์เรานะอันโลกนี้ดีหลายเต้านักหนาผู้ใดได้กินได้ทานและได้ปฏิบัติไปใจย่อมบ่ทุกข์ร้ายทุกสิ่งและหนออ่านตั้งโลกนี้ไปนะก็เหมือนกันย่อมบ่ร้ายยังสมบัติเตียงมันกี่ยาเราปั๊มเป่งนานจักตามและหนอตัวไปตั้นปั๊มเป่งแล้ว
อย่าได้ประกันทรงอาศัยพระภูวาในตั้นไข่เก่าแก่หากแม่นเตกบทจุหลอกลวงพังตั้นพระองค์นั้นอินดูสัตว์ลายประอากาพระองค์จริงประทานทลายดวงแก้วเพื่อให้สำเร็จแล้วแก่ผู้ปั๊มเป่งนะต้านประทานไว้บ่ได้ข้ามมาขาได้ปั๊มเป่งมาทุกคนแต่ใส่ต้านได้กล่าวไว้แล้วแต่จิตนาเลย เมื่อเฮาได้พบศาสนาแล้วก็บอกควรเพิกเฉยข้าใจเว้ยปากันปั๊มเป่งทำใจบอกควรละศาสนาเฮ้อเป่ามองได้บอกควรเฮ้อเป่าวางยังสามรัตนตรัยไปลาปุกละยิ่งใจฟังแล้วฮือจำชื่อได้แล้วบอกควรละศาสนาเตือนและนาขอกราบนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าก็ถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระพระสังฆาธิการพระสงฆ์องค์เนนจุโตนจุองค์ขอเจริญพรกับคณะสัทธาสาธุชนทุกท่านวันนี้อาตมาภาพพระครูสังวรศิราภิรักษ์เจ้าอาวาสวัดสายมูลตำบลแม่กาอำเภอสมบัติทองจังหวัดเชียงใหม่ได้รับนิมนต์จากท่านพาชมชาติชัตปัญโยมาเทศนาธรรมหิมปานในภูกที่2ในวันนี้ตามกำหนดนั้นอาตมาจะได้ขึ้นเวลาบ่ายโมง30 นาทีเดี๋ยวนี้มัน3 โมงป่ายแล้วพอศรัทธาญาติโยมทั้งหลายท่านที่มารถยนต์รถเครื่องรถเต็มเหมาเพิ่นมาก็เพิ่นจะปิกแล้ว หลายท่านหลายคนก็ปิกไปแล้วเพราะกำหนดมันเกินกำหนดไปดังนั้นที่เฮาอยู่นี่ก็ถือว่าโอ้ดูอยู่ด้วยความอดทนพอศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอาตมาจะได้เทศนาหิมปานพอสมควรแก่เวลาเป็นลำดับต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติรันเตตวะตะโตปุณตระกะเหสิยากุณติรัตติเตลำดับธรรมเทศนามาถึงหิมปานกันทวน2ขอกล่าวถึงยังนางพุทธดีอันเป็นเทวีของมัตตราชนางแก้วก็จุติกากาจากภาษาแก้วเวชโยนลงเอาปฏิสนวรองค์ราชเทวีแห่งพญาสรีมัตตราชอยู่ตัสมาศ10 เดือนนางก็เกิดมามีเนื้อตนอันหอมนาเป็นดังตาด้วยจวงจันทร์หิดดังอันพระปิตามารดาทั้งสองจึงเบิกบายรายสีใส่ชื่อว่านางพุทธดีงามลำเลิศนางแก้วเกิดจำเริญญา
โดยยศปริวารมากแต่ดิลีเมื่อถึงกาละอายุ16 ขวบเขาเจ้าก็ตะรงรูปโฉมพันวันนะอันงามมีผมอันยันยาวเกี่ยวมาถึงน้องคุณและอาถะในกาลนั้นพญาศิวิราชก็ฮื้อไปนำเอาอย่างนางธิดาฮื้อมาอยู่กับสนใจราชกุมารก็กั้งกลางโดยเฉตชัดในที่นั้นเป็นอัครมเหสีเป็นใหญ่แก่นารีนาสนมตั้งหลาย16,000 นางจะส่วนว่านางพุทธดีสลีวิลาศกันจุติกาจากเมืองบุญก็ลงปฏิสนธิในมนุษย์ชาติครบทัศมาศ10 เดือนนางก็ขึ้นใหญ่โจนอายุได้16 ขวบเขาเจ้าก็ตรงสุภรกณะอันงามก็มาอยู่กับกันกับสนใจราชถึงกาละเมื่อราชาพิเศษวันนั้นอาถาสักกูในกาลนั้นพญาอินตาก็รำพึงดูว่าปอน10 ประการอันกูฮือแก่นางพุทธดีกวนกูฮือโสมฤทธิตามกรรมแห่งนางทุสิ่งจะแลตะตาในกาลนั้นพระบรมโพธิสัตว์เจ้าก็เสวยราชสมบัติอยู่ตาวติงสามีอายุอันจักไก่เสี่ยงกันจุติกากาศจักได้เมื่อเกิดในภาษาเมืองบนพญาอินตาตนหูเหตุดีแล้วตนแก้วก็เข้าไปสู่สำนักมหาสัจเจ้าแล้วกล่าวกำกวรว่ามาริสะดูราเจ้าผู้หาตุกบ่ได้ในการบัดนี้กวนเจ้าลงไปเกิดในขกุลเมืองก่อนเอาปฏิสนในวระองค์ข้าอัครมเหสีราชติวีแห่งศรีวิราชมีนามชื่อว่าพุทธดีปั๊มเป่งปาละมีไปใจเป็นที่ใกล้ทรัตพญาสัพพัญญูก็ควรจะแลพญาอินเอาปฏิญญาณแก่โพธิสัตว์เจ้าเต่านี้แล้วเอาปฏิญญาณแห่งเทวบุตรทั้งหลาย60,000 ตนขอลงมาเกิดในเมืองโคนก็เมื่อสู่เต้นแก้วแห่งตนส่วนมหาสัจเจ้าก็จุติกากาศจากภาษาเวชโยนลงมาเอาปฏิสนกำเนิดเกิดในวระองค์แห่งพุทธดีแม้นว่าเทวดาหลาย60,000 ตนก็ลงมาเอาปฏิสนในเรือนแห่งอามาตย์60,000 คนจะแลในเมื่อพระมหาสัจเจ้าลงมาเกิดเอากำเนิดในท้องแห่งนางพุทธดีโตระหรินีความมักผาธนาในใจใครฮือสร้างศาลากว้านตาล6 หลังคือแต่ประตูเวียงตั้ง4และตัดติกลางเวียงกับใกล้คุ้มน้อยราชนิเวศมักเคยฮือเป็นเหตุคนตั้งหลายจ่ายเข้าของเป็นตานมีพระมารวันละ60,000 แสนคำเป็นขนาดส่วนสนใจราชสามีได้ยินโตระหรินีในโจรในใจราชติวีดังอันจริงฮือพามตั้งหลายตำนายตวายเหตุฮือรู้แจ้งเหตุจุประการพามตั้งหลายจริงไว้พระบาทไทยสนใจข้าเดมหาราชเจ้าตนมีสัตว์ตัวหนึ่งวิเศษใจสัตว์เพศสามานมีใจ
บานในอันจ่ายติตานรอยว่าเกิดวระองค์คารราชเจ้าเทวีเจ้าจะเล่นนาเจ้าสนใจได้ยินคำพามดังกล่าวดังอันใจชื่นยาวเจยบานจริงปรุงองค์การแก่คนทั้งหลายฮือแต่งเป็นสารละลายด้วยประการดังกล่าวนี้จำเนียนมาแต่มหาสัจเจ้าเกิดในขกุลมหากษัตริย์ธิราชคนทั้งหลายก็น้อมถวายของฝากมากนักกันานานับบ่ได้ด้วยตีจะอนุภาวะแก่นท้ายตนบุญเต้าขุนพญาต่างเตศบ่อาจจอดอยู่ใดก็น้อมมาถวายยังพระบาทปณการเป็นอันมากส่วนนางพุทธดีก็รักษายังกับพระโดยยศปริวารนานประมาณว่าได้10 เดือนบัวระมวลก่อนผาสูตรมหาสัจเจ้าตนวิเศษนางก็ใครตอดพันเนตรดูยังเวียงบอกยังเต้าสนใจเต้าก็ฮืออามาตย์ปดายังเวียงฮือวิราชจำเริญตาเหมือนดังเวียงเทวดาบนฝากฟ้าแล้วฮือนางน้องล่ามีหมู่เสนาโยธามาเวทล้อมเป็นปริวารด้วยราชญาณอันวิเศษจักตอดพันเนตรเวียงใจเมื่อนางไปรอดทำกลางต่อปอกาลมกัมมัจวาดอันจักคือโพธิสัตว์เจ้ากากาจากองค์นางก็สำแดงการกิ้วตองนางก็ตอดมานางก็อันบอกเหตุแก่เต้าสนใจที่นั่นสนใจยราชก็คืออามาตย์แต่งเรือนมงคลกวนผาสูตรในที่นั่นแล้วจริงคือคนเฝ้าเห็นรอดจุกั้มจุปายนางพุทธดีก็ได้ลูกใจโตนพาเสดอันเกิดแห่งองค์ตนในเรือนมงคลที่นั่นแลเมื่อนั้นพระมหาสัจเจ้าออกจากกับพระราชเทวีตนบริสุทธิ์วิเศษในพันเนตรขององค์แล้วเหยียดมือขวาไปกับแม่อัมมะคาเดแม่ใครเป็นตาลที่นั่นนางราชเทวีได้ฟังอย่างลูกแก้วปุตตาดูราลูกรักแก่แม่เจ้าจะฮือตานอันใดก็ฮือตานตามอันเปิงใจว่าอันแล้วก็ยังถงอันเต็มไปด้วยเงินและคำในที่ใกล้มือโพธิสัตว์เจ้าเหยียดไปนั่นแหละส่วนพระมหาสัตว์เจ้าเกิดมาหูอู้จาด้วยแม่มี3 จาติแต่ดิเลปางเมื่อเป็นโพธิสัตว์เจ้าโหมโหสถที่1และปางเมื่อเกิดมาเป็นพระเวสสันดรและปางเมื่อเกิดมาเป็นสิทธาตเป็นปางสุดปางซอยในกาลบัดนั้นก็มีด้วยอาการดังกล่าวมานี้แหละนะนิทิตังขียาสังวันนาวิเศษจะห้องเหตุยังหิมปานอันพดับพดาโดยพระคาถาว่าได้134พระคาถาก็บังคมสมเร็จดี สาธุสาธุสาธุเอาล่ะไปไหนท่านมหาวิทยาลัย
โศกมีไหนก็เหมือนเนอะ ออกสตาญาติโยมทั้งหลายอาตมาได้ออกอากาศเวลา6 โมงถึง7 โมงเนอะวันพุธเจ้าลองฟังเนอะวันพุธเจ้าเรื่องใหม่ละเรื่องใหม่เรื่องนางนวลคำจบลงไปสิ่งที่จัดที่แล้วก็ได้เอาธรรมมากั้นเรื่องอะไรอย่างนั้นจำไม่ได้ วันพวกนี้เมื่อเจ้าวันพวกนี้เนอะ6 โมงถึง7 โมงเรื่องจันทกุมารจันทกุมารนี่เคยฟังมาครั้งหนึ่งเมื่อ5-6 ปีที่ผ่านมาก็บอกว่าจะเอาทำอย่างมัตเตศมั่วทำอย่างมัตเตศก็เลยทบทวนเอาอันเก่ามาเทศฟังแหมพ่อสตาญาติโยมทั้งหลายอานิสงส์ของการฟังธรรมเพิ่นบอกว่าฟังครั้งแรกยังบ่เข้าใจฟังซ้ำกัน2 เตื้อ3 เตื้อจะได้เข้าใจชัดยิ่งขึ้นเป็นการตอกย้ำเข้าใจดีขึ้นดังนั้นฟังหลายๆเตื้อก็เป็นบุญเป็นกุศลแก่พ่อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเปิดฟังกันเนอะแล้วก็เพิ่มฮื้อแหม1 ชั่วโมงในวันอังคารเวลาเมื่อคืน2 ทุ่มถึง3 ทุ่มวันอังคารที่3ของเดือนวันอังคารที่3ของเดือนก็อาตมาก็จะมาปะกับพ่อศรัทธาญาติโยมแห่งครั้งหนึ่งในรายการมรดกธรรมกำเมืองดังนั้นใน2 รายการนี้ก็ขอฝากไว้ตัวทุกวันจันทร์6 โมงเช้าถึง7 โมงและทุกวันอังคารที่3ของเดือนเวลา2 ทุ่มถึง3 ทุ่มครับกันที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วเป็นกันที่2ในการพิมพ์พานนะครับซึ่งเตศโดยท่านพระครูสังวรศิลาพิรักษ์วัดสายมูลตำบลแม่กะนะครับอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่ครับผมขณะนี้กำลังรอท่านมหาสมชาติอยู่นะครับเป็นไม่ได้เอาไล่จื่อไว้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเมยาพัฒวงพรมสายพร้อมกับลูกหลานเนอะเรียนเชิญเลยแล้วก็คณะศรัทธาอีป่ออีแม่จากบ้านนั้นบรรลุกเนาะมาร่วมตัวเนอะประเคนต้นสตังพุ่นไม่อยากประเคนสำหรับทั้ง2 ตัวนี้สำหรับทั้ง2อันนะเดี๋ยวรอท่านอาจารย์ครับนะสำหรับท่านแหมอันสาธุอีป่อจากบรรลุกอีป่อเอามาเพ่โอเคเดี๋ยวมันจะได้นิมนต์กับในเมตตาหลวงพ่อเอาน้ำยาให้ไม่ยาเห็นเด้อยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเปปุเรนตุสังกปาโหปันนรโสยถามณิโชติละโสยถาเอวังโหนตุสัมปติสามีดีละอาจารย์ในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสลีสุภมังคลาอ่านผาเสดลำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้หมายมีสมณศรัทธาและมุรศรัทธาเราท่านทั้งหลายได้พร้อมใจกันน้อมนำมาซึ่งมัตุบุปาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้ลำเทียนจตุปัจจัยไทยวัตถุทานมาถวายเป็นกันเทศกันธรรม
ในข่าวครั้งนี้บุญกุศลที่สมณศรัทธาและมุรศรัทธาเราเจ้าข้าทั้งหลายได้ฮึทานในการฟังธรรมมหาจารย์ชาดกพระเวสสันดรในข่าวครั้งนี้ก็ขอจงเป็นบุญเป็นกุศลได้ปกป้องคุ้มครองรักษายังสมณศรัทธาและมุรศรัทธาเราท่านทั้งหลายก็ขอได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขในพระบวรพุทธศาสนาก็ขอทุกท่านจงมีอายุวันนะสุขะภละมีจกมีลาภพิมาก้าขึ้นปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางชอบธรรมก็ขอสมดังกรรมกรรมภาธนาของสมณศรัทธาและมุรศรัทธาอยู่เยืองจุปการนั้นจงจักมีสมดังบาทบาลีว่าสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวะตวันตารโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาตานาสิลิสนิจังวุธาปจายโนตาโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลาสาธุจบไปเป็นตอนเนาะก็เดียวสุมาแก้วทั้งสามไหวพระลาพระเนาะสำหรับสถาที่ลดรออยู่แต่ว่าถ้าภัยมาได้หีบไปไหนอีแม่ใจเย็นเชื่อฝนตกทั้งนอกอีแม่ไปใจนะที่หันปิดอยู่อันนี้นะเป็นพระเจ้าพระเจ้าตีอันเปิ่นจะเอามาถวายวันพุกวันนี้จะทำพิธีเบิกเดชให้เปิ่นเหี่ยก่อนพระเจ้านี้เป็นเล็กน้ำพีพระเจ้าอันพระพุทธชินราชเล็กน้ำพีอย่างดีเนาะเปิ่นทำมาถวายเป็นเป็นเจ้าภาพองค์หนึ่งอาตมาเป็นเจ้าภาพไว้กับกุฏิองค์หนึ่งเจ้าถวายวันพุกจะบอกศรัทธามันก็มีหลายหอมบักกล้าบอกแต่จะสักเอาเนอะเปิดซื้อพระพุทธรูปมาคือมันงามไปพอโต๊ะหมู่เก่ามันเหมือนงามหมอนช่องป้อง ไปเตียวพอโต๊ะหมู่ไปหันตีเปิ่นทำอยู่ตกอยู่14,000ตัดสินใจเอาเพราะมันแข็งแรงแล้วก็เหมาะพระพุทธรูปองค์นี้นักนะอาตมาได้ยกบ่ได้เพราะว่าแหงบ่ดีต้องพระหนุ่มๆยกได้นักเนาะเพราะฉะนั้นก็สั่งโต๊ะหมู่14,000ตอนนี้มัดจำเปิ่นไปแล้วยังมีสตังแก่กันจ้ะเที่ยวหน้าก็คงจะหันโต๊ะหมู่เนาะโต๊ะหมู่ก็จะเอามาตั้งแล้วก็เอาพระพุทธรูปประดิษฐานตั้งไว้เสร็จจบพิธีเรียบร้อยก็จะเอาไปประดิษฐานตั้งไว้ที่ศาลากุฏิธรรมวิพัฒน์อนุสรณ์เวลาศรัทธาไปหาอาตมาไปสวดมนต์ที่หันก็จะมีพระพุทธรูปองค์นี้นะใครจะเป็นเจ้าภาพโอ้อีแม่อินดูอาจารย์อีแม่ครับเป็นเจ้าภาพโต๊ะหมู่14กับบอกเนี่ยวันนี้ต้องหอมแต่หอมหลายหอมละแล้วก็พระพุทธรูปนี้เปิ่นมีเจ้าภาพแต่ศรัทธาญาติโยมที่หอมสมทบมาอาตมาก็จะเอามาประกอบพิธีก็เดี๋ยวนิมนต์ครูบาอาจารย์5 รูปเจริญพระพุทธมนต์เบิกเนตรนะศรัทธาที่ว่าอยากจะร่วมก็เปิ่นอยากจะให้ฟังเปิ่นเจริญพระพุทธมนต์ก็เป็นอย่างหยุดด้วยกันนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าหิครับก็มาว่ากันเนาะแล้วก็วันที่24เดือนหน้านัดพบกันเที่ยวหน้านี้จะแจกหวยนะ ตะกี้อย่างก็เบิ่มไอ้อย่างก็ตะกี้460 1460 3-4 รอบมันเปลี่ยนต้นสตางค์มาแต่ละรอบปักมันเต่ากันนะ1460นะมันต้องจำไม่แม่เขียนเอา อันนี้มันเกี่ยวกับเลขปุ่นเนอะมันเกี่ยวกับเขานะเขาได้บอกแต่ถ้าถูกปั่นกันคุณเกิงนะเอาละเนาะปล่อยจานนำอันนี่จิมป่องสุมาแก้วตั้งสั่งครับการเทศวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้ว ขอให้ศรัทธาทั้งหลายได้บุญกันนักๆในวันนี้เนอะต่อไปก็จะสุมาขันแก้วทั้ง3ครับโยสันนิสิโนวราโปธิมุเลมาลังสาเสนังมหันติวิจัยโยสัมโพธิมาคาเจอนันตาญโนโลกุตตโมต่างปันนามามีพุทธังต่างปันนามามีธรรมังต่างปันนามามีสังฆังจะโยโนมังพันเตอาจะคัมมายะถาบุลาเหยะถากุสเลเยมะโยหังพันเตปัต
จติโตปัฏฐายะปมาทังวาอาคัมมะอโยนิโสมนสิกาลังวาอาคัมมะพุทเทวาธรรมเมวาสังเขวะอาคาลังวาอากาเลมหากาเยนวาจาวามนัสสวะเตสังโนพันเตอาจายังอาจายโตปฏิคันนันตุอาญาติงสังวรยะสัพพังโตสังขมันตุโนทางเนี้ยต่อไปก็เป็นการไว้สาราพระเจ้ากราพระพร้อมๆกันนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิฟังลูกเดินนะเดี๋ยวบุญมันจะหล่นตั้งแต่เจ้ามาหีบทำเวลาหลวงพ่อพระครูสังวรศิลาภิรักษ์ได้เวลาเทศบ่ายโมงเนาะแต่ว่าก็มาเทศเอาตะกี้นี่ตอนนี้ขอกราบในเมตตาของท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีซึ่งเป็นประธานโครงการบริอู้อย่างก็อีแม่สักน้อยนะเพราะว่าเล่งเวลากันเนาะขอกราบเมตตาท่านอาจารย์ใหญ่พระมหานพดลสุวรรณเมธีได้พบปะกับศรัทธาเฮือศีลเฮือปอนศรัทธาเหตุกรรม โจโลไปโจโลมาเก่าเนาะงานนักงานหลายท่านอาจารย์ครับนิมนต์พบปะกับศรัทธาจิมครับแต่เจ้าละหล่นกันไปหล่นกันมานะท่านอาจารย์ก็งานหลายศรัทธาศรัทธาญาติโยมอิ่มบุญกันเนาะอิ่มบุญกันที่วันนี้เฮามารักษาวิถีไทยวิถีพุทธวิถีธรรมวิถีไทยของเฮาก็มีนักที่เป็นวิถีวัฒนธรรมไทยในเรื่องของวันลอยกระทงเตศมหาจาตุอันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิถีวัฒนธรรมไทยแล้วก็วัฒนธรรมไทยผูกพันกับ ศาสนาพุทธดังนั้นเฮาก็รักษากันไว้แล้วก็วิถีวัฒนธรรมไทยวิถีพุทธเนี่ยมันก็แฝงด้วยวิถีแห่งเฮามาที่นี่ก็ธรรมะถึงนั่นที่ได้ส่งหมู่เฮาได้เจอกันเนาะขันติธรรมบารมีธรรมถ้าเฮาบ่มุ่งมั่นแต่เฮามาบ่ถึงที่นี่นะดังนั้นที่เฮามาถึงที่นี่ก็ล้วนแล้วแต่ธรรมะได้ดลบันดาลเฮาได้มาเจอกันแล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลเนาะเมตตาของครูบาอาจารย์ที่ได้มาเป็นเนื้อนาบุญให้หมู่เฮาหลังงานหลวงปู่ดอยเปิ้นก็ทอสังขารมาไกลจากเวียงบ่อเป้ายังบ่อปอก็มาฮือคอคิดธรรมะกับหมู่เฮาแหมตีผ่านไปก็หลวงพ่อพระครูศีละอย่างก็อาจารย์ชาติสังวรศีละพิลักษ์เนาะตนตีได้ปาญาติโยมมานอกจากบ่ได้มาตัวเปล่า
เอาต้นค้าต้นเงินมาเตดแล้วก็บ่ได้เอาปัจจัยไปตัวได้มาเป็นกองทุนเผยแผ่พระพุทธศาสนาดังนั้นอาตมาภาพเนาะอาจจะเป็นในฐานะเป็นเจ้าของตีเนาะอาจจะบ่ได้มานั่งตลอดก็คอยขาดเหลืออย่างก็อยู่ตั้งหลังให้อาจารย์สมชาติได้คอยได้ประสานงานกับครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ในนามของพระสงฆ์ครูบาอาจารย์แล้วก็ในนามของวัดบรรพตสถิตก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณกับศรัทธาสาธุชนทุกท่านมาจากทิศทั้งสี่ที่ได้มารักษาสืบสารอนุรักษ์แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของวิถีวัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะเตดมหาจาตุเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่ชาวพุทธเฮาก็มักจะเอาเป็นแบบอย่างมาเป็นแรงบันดาลใจก็คือพระโพธิสัตว์ที่ได้เกิดมาเป็นพระเวสสันดรได้มีบารมีครบทำบารมีครบที่เรียกว่ามหาจาตุก็เพราะว่าเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่ประมวลบารมีทั้งหมดมาอยู่ในจริยาปฏิปทาของพระเวสสันดรแม้แต่ทานบารมีศีลบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีถ้าบ่มีสัจจะคนทั้งหลายที่ขอร้องว่าไปเตอะตอนหนึ่งก็คือพระเจ้าเจตลาดเจตุเดี๋ยวจะไปอู้เฮไปอู้พระบิดาเฮเปิ่นบอกว่าบ่ต้องเพราะเฮาได้ตั้งสัจจะแล้วว่าจะได้มาปั่มเปงปฏิเข่าวงกฏเป็นเวลาก็หลายเดือน 7-8 เดือนเนี่ยก็ขันติบารมีศีลบารมีบำเพ็ญพจน์นั่นจึงเรียกว่าเป็นมหาจาตุอันเปิ่นถึงเลือกเอาพระเวสสันดรเนี่ยมาปลูกฝังศรัทธาประชาชนเอาจริยาวัดของพระเวสสันดรตั้งแต่สุโขทัยมาละเนาะศรัทธาญาติโยมเฮาทั้งหลายก็สืบสารรักษาอนุรักษ์ลูกหลานได้ศึกษาตัวเฮาทั้งหลายก็ถือโอกาสได้บำเพ็ญบารมีเหมือนพระเวสสันดรตัวเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเนื้อนาบุญของเฮาทั้งหลายที่เครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาโดยมีครูบาอาจารย์หลายผู้หลายท่านเป็นลักคิดลักใจให้กับเฮาเนาะก็ขอบุญบารมีส่วนนี้ให้เฮาได้อยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุขได้ก็มาอยู่ที่นี่อาจจะได้รับความสะดวกสบายบางสิ่งบางอย่างก็ขอสุมาอภัยตัวเฮาก็สืบสานกันเดือนละครั้งเนาะเดือนหน้าแห่งครั้งหนึ่งแล้วก็เดือนในแห่งครั้งหนึ่งก็ในการศึกษาแล้วก็มารักษาประเพณีของเฮาอยู่ดีมีสุขกับทุกท่านนะเจริญพรวันนี้ก็อิดตึงกูเนาะท่านอาจารย์ก็เป็นห่วงกว่าห้องกันปอปตเต็มโต๊ะเนาะอันนี้คืออีปออีแม่ไปที่ไหนบ่ค่อยให้ตัวเก่าได้อดเนาะนอกจากบ่ให้ตัวเก่าได้อดแต่ให้คนอื่นได้อิ่มด้วยอันนี้ปณิธานของพระโพธิสัตว์เหมือนกันเข้าห่อป่ามาโดยเอากับข้าวเอากับป่าซึ่งปกติบ่ค่อยได้กินของเมืองอย่างอีมันเหมือนกันนะได้กินอิ่มวันนี้นะป่าจอมก็มีนะน้ำพริกน้ำปูก็มีนะโอ้หลายอย่างตอนนี้ก็จะทำพิธีเบิกเนตรพระพุทธรูปพระประธานที่ศาลาสิริธรรมวิพัฒน์อนุสรณ์ตอนนี้ครูบาอาจารย์หลวงพ่อท่านพระครูอุดมศิริทัศน์ได้เมตตาตาประธานสงฆ์ท่านอาจารย์พระครูโสพลพัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานท่านพระครูสุจิตบุญญโชติเจ้าคณะตำบลหัวเมืองปีไอใต้หัวของอาตมาก็ได้เมตตาเนาะมา
เจ้าได้เจ้ากราบในเมตตาครูบาอาจารย์มาพร้อมแล้วเนาะสาธุวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะปริตังภูธมังครังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาศายะปริตังภูธมังครังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคาวินาศายะปริตังพรูธมังครังสักเคกเมจรูเปคิริสิขารตเตจันทาริเควิมาเนทิเปรัตเทจักขเมตรวนะอารามวัตถุมิกิเตภุมมาจยันตุเทวาชรวิสเมยคะกันทัพนาคาติทันตะสัดดิเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอายัมพะทันตาธรรมสวนกาโลอายัมพะทันตาธรรมสวนกาโลอายัมพะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัสสะระนังกัจฉามินังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิสารนังกัจฉามิตันติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตันติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตันตินังกัจฉามิสัมพุทเทอันดาเวสัญจาสัญจาสหัสสังเขปัญจสัตตสหัสเนนามามิเจราสาอาหันเตสันธรรมันจาสังกัญจาอัตเลนะนามามิหังนามกาลาหันตัวสัมเบหุมปันดาเวอเนกาหันลายัมเบเวนะสันโตอาเสสันโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจาสังเกตัสสะสัตตสหัสเนนามามิเจราสาอาหันเตสันธรรมันจาสังกัญจาอัตตาเลนะนามามิหังนามกาลาอันโตสัมเบหุมปันตาเวอเนกาหันลายัมเบเวนะสันโตอาเสสันโตสัมพุทเทสันเดหัตจันตาลิสัสสังเกมิสันติสันตสหัสเนนามามิเจราสาอาหันเตสันธรรมันจาสังจานามังกาลานุภาเวนะหันตัวสัมเบหุปันตาเวอเนกาอันตาลานาสันโตอาเสสันโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเอติโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะวันเดนิดานะโมมหาสังฆสัมภิเวสุนดาเสรานิเดโนนะโมโอมาตัญญารัตถสารตนาตัญญาสัสสานุกังนะโมปัสสันดาสัมวัตโตตัญญาสัมเบนะโมกาลปะมะเวนะมิขันสันโตปันตวานะโมกาลาสวันเดหุนตุสัมปันดานะโมกาลสัตเตเจนะเวเดมิโหมิเตจาวาอาเสวนาจัมปาลานังปูจันจัมปูจานิญาณเหตัมมังคลาโมตัมมังปฏิโรโสจัมปูเบจังกัตตาปุญญาตาอันตสัมมาปานิทิจาเอตัมมังคลาโมตัมมังปะโหจาจันจสิปัญจเวนะโยสุมาเวตาจัญญาวาจาเอตัมมังคลาโมตัมมังมัตตาเบโตปันดานังพุทธันตาลาสะสังฆโหอานาโกลาเอตัมมังคลาโมตัมมังดานันจาธัมมจาเลญาจาญาตากานันจาสังฆโหอานาวาจานิกามเนเอตัมมังอาลันเตเวลันเตปัมปัมมาจัมปนาจาสัญญโมหะปัมมาโตจาดาเมโตเอตัมมังคลาโมตัมมังคลาวจานิวะโตจังกัดัญโยตังกาเลนะธัมมาสวานังเอตัมมังคลาโมตัมมังขันติจาโสวัจจสันตาสัมมานานันจันตสานังกาเลนะ
ใจธรรมังกลามุตตมัตตาโปจาพระมัจจาริญาจาอาริญาสัจจานันดาสนานิบานาสัจฉิกิริญาจาเอตัมมาบุญดาจาโลกันตเมเจตายาสนากัมปเตอโศกังเวลาจังเขมาเอตัมมังกลามุตตมาเอตาดิสานิกันตัวนาสัพพะธรรมปาลาสิตากาจันเตดันเตสัมมังกลามุตตมันเตมหามังกลาสุตังยังกินจีวิตังเอตาวาหุลังวารัตนัมปะเนดานาโนสมังอติตาทางกันเตนะเอตัมปิปุถะรัตนัมปะเนตาเอเตสุวันเดหนตุลากังอมาดัมปะเนตายะทัสสังกาสังกายโมเนสัมมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมาติกินจิเอตัมปิธัมเมปะเนตาเอเตนะสัจเจนะสุวันเดหนตุญะโมทัสเสโธปะเลวันนะเยสุจิงสัมมากายมะหุสัมมาเดนะเตนะสัมโมนะเวจติเอตัมปิธัมเมรัตนัมปะเนตาเอเตนะสัจเจนะสุวันเตหนตุเยปุกาลาจานิโยกานิหนติเตนะขินายาสุกันตัสสะสาวกาเอเตสุปินานิมหาปลานิเอตัมเปียปานิดาเอเตนะสัจเจนะสุวันเตหนตุมานาสะดันเหนะเนกามิโนโกตัมมาสะสนามิเตปันติปันตาอามาตังวิกายหาลาตาโมทานิปุตติงตัมปิสังเกรัตนะปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันเตหนตุขินังปุลานานาวันนาเดสัมภวังวิรัตจิตาสมิเตกินาบิชาอัมปิโลเนสันตานิพันติเทลายะทายัมปติโพอิตัมเปียตานัมปะเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวันเตหนตุเมตตัญจสัมปโลกัสสมิงมานาสัมภวัญเยตังอโดจันติเรยัญจะอาสัมปัทังอเวลังอสัมปัทันเดดัญจาลาเนสิโนวาจญาโนวาญาวดัสสวิกาตเมโทเทดายาบรมเมตังเวหาลังอิตามโหเทเทนจาอโนปกรรมศีลวัฏสะเนนะสัมโนกาเมโสนาหิจันตุกัมปัสสยัมปุณาเลติติกาลเนยเมตตาสุตังอัปปมาโนปุโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆตานิสิลิสัมปันนิอาหิเวสิกังสัตตปฏิอุณานามิสาลภุมุสิกังกันตเมละขังกันตเมปริตาโสหันโมภะคะวันโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานันเตกันตัมปะเลตังอเปตาญัญจักขุมาเอกาลจาเลสวโนอัสสะเมหะเลสวนัมปัตตเวปะภาสันตายาจักขุตาเวอะเลมูลติงเยพระมนาเวตกุสัพพะธรรมเมเตเมปารายันตุนามาตุบุตานานามาตุโพธิญาณโมวิมุตตานานาโมวิมุตติญาอิมันโสปะเลตังกัตวโมโลสัมปัญญิเตโมลัมปะเลตังอติโลเกศีลังกุโนสัจจะโสจัญญานุตตญาเตนะสัจเจนะกะหามิสัจจังกิริยามนุตตะละธัมมวรันตะเลตวมุมบังเกจิเนสัจจังปะละมะวัสสยะสัจจังกิริยามะกะสังหันสันติปังขาปันตนาวันจานามันดาเบดาจาเนกันดาจันตาเวดาปฏิกรรมสหัสเจกันเตไมหังมหาปัจจาลิโตสิกิวัสเสเสียเจสานิอุตังกังปันตัวยะถาสิกิสัจเจนะเมสัมโมนาเตเอสาเมสัจจปารามิเตญะโตหังภกิเนย
จันติญาจันโตนาปิจานาปิสันติจามปานาชีวิตังโพโลเปตาเตนะสันเจนะโสติเตหุนโตโสติกัมปัสสะสันติสังฆโตละมานาวิจัญโยตันถาวิเลยัมปิติปัสสติโพจังกาจัตตันถาปะเลสมาดุเปกาโพจังกาทัสเสนาโมเนนะสัมมาดากันตัมภะเวตัมปะหุเลกันตาสังวัตันติอภิญญาญาเนภานาญาจัมโพธิญาเอเตนะนาโสติเตหุนโตสัมปันตาเอกัสสมิงสัมมาเจนะโถโมกาลานันจังกัสสัมปังกิลาเนตุกิเตติสวะเตจาเยเตจันตังอภินันติตัวโลกามุจิสุตังคะเนเตนะโสติเตหุนโตสัมปันตาเอกันตาธัมมาราชาภิเกลัญเยนะภิปิลิโตตัญเยวะปานาเป็นตัวนาสันตาลันสมโมทิตัวจาอัมปันดาธัมมาวุฒาสิตานาโสเอเตนะเจนะโสติเตหุนโตสัมปันตาปายนาเตจาอัมปันดาตินันนัมปิมเหสินังมัตตาหัตตะกิเลสาธรรมดังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเตหุนโตสัมปันตายันตุนิมิตังอวามังคลัญจโยจามานาโปสะกุณสัสสะโตปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะเวนะสัมเมนโตยันตุนิมิตังอวามังคลัญจโยจามานาโปสะกุณสัสสะโตนุภาเวนะวินาสัมเมนโตยันตุนิมิตังอวามังคลัญจโยจามานาโปสะกุณสัสสะโตโอโลโลเบนังอันตังตันสังกานุภาเวนะเวนะสัมเมนโตลูกปันตาจาเนตุกัมปยาปันตาจาเนปยาจาเนโสกังหุนโตสัมเปเปปาเนโนเอตาวันตาจาอัมเหหิสัมปัตตังปุญญาสัมปัตตังสัมเปเตวาสัมปัสัมปันเตสิเตญาณานันทันโตสันทานญาสีลาลักขันโตสัมปันตาภาวนาปิลันตาหุนโตตังกันตาสัมเปบุญธรรมปะลาปตาปัจเจกานันจัญญังวะลังอะระหันตานันจันเตเจนะละกังปัญโสอิติปิโสมะกวะอะระหันสัมมาสัมพุทโธวิจาจัลลนะสัมปันโนสุขันโตโลกวิโตอนุตตโลปุริสธัมมัสสะเทวมนุสานังบุญโธภะคะวะติสวะโตตัณโมสันติติโกอาการนิโกเอหิปัสสิโกปัญญโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจงปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิเจภะคะวะโตสาวกสังโฆตาเลบุเลสาโยกาเนหัตตัมบุเลสาบุกาลาเอสัมภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยนายโยอัญจาลิกาลานิโยอนุตตรปุญญเกตังโลกัสสันติปังหุงสังหัสสะมาปิเนมิตันสามุตันตังเมฆาลังโอติตังกอลันสันเจนะมาลันดานาดิธรรมวิตินาจิตาวามุเนโตตันเตจันสัมภวตุเตจัยามังกาลานิมาลาติเลกัมมาปิโยติตัสสัมปะลาติโกวังกัมมะกัมมะดัตตัญญคังคันติสุตันตวิตินาจิตาวามุเนโตตันเตจันสัมภวตุเตจัยามังกาลานินาลากิเลงเยอันตัมโพธันลาวังกิจังกัมมัจจเนวะสุตาโลนันตังเมตตาโมเสกังวิตินาจิตาวามุเนโตภาวันตุเตจายามังกาลาเนกิตังกัมมัติหัตตาสุตาโลนันตังสังโฆเลมาลาวันตาอิเดมิสังฆตัมมโนชิตาวามุเนโตตันเตจัสสัมภวตุเตจายามังกาลาเนกันตโมดาลังเอวังคัมปินิยาจินจัญญาดุตาวาจนะจัญญากายมาเชนะโสมาเวเตนะชิตาวามุเนโตตันเตจัสสะภวตุเตจายามังกาลาเนสัจจังเวหายามันเตสัจจกวาดาเกตุงวันดาเปโลเปตามานังเตอันตาโพตังปัญญาป
เดียจิตตาวามุเนโตตันเตจันสัมภวันตุเตจยามังคลานินันโทปนันดาบูจังกังวิบูตังมาหิติงกุเตละเตละมาปัญญันโตอินโดปันเตสาวิเตนะจิตตาวามุเนโตตันเตจันสัมภวันตุเตจยามังคลานิตุกาเตเตบูจังเกนะสุตันตาตังจุติเมเดบังกามิดานาญาณาคันเตนะเวเตนะจิตตาวามุเนโตตันเตหัสสัมภวันตุเตจยามังคลานิตาปิกาลาอัตตกาดาโยวัจจโนทินาทิเนสลาเตมาตันเตตวนาเนกวิเวธานิจุปัตตวานิโมขังขามายานาโลสัมปัญโยมหากาลุนิโกนาโถอิตายาสัมปัปปานินามโพเลตวปาลามิสัมปะปะโตเตนะสัจจวัจเจนะหุนตุเตจายามังคลาจายันโตโมติยามุเลสังขายานันนันเทวัตโนเอวันตวังวิจโยจายามังคเลอัมบาลาจิตตังปันลังเกสิเสปันดาวิโปคาเลอภิเสเกอากัมปันโตปะโมดันเตสุนากันตันตุมังคลังตุปะภาตันสุโหเตตันสุกันโนสุโมโหโตปะมัจจานิโสปันตังเกนังกายกัมมังวาจากัมมังปัตตังเกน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 ังเนกันตวนาลัมปันตันเถปัตตังเกเนตุโขมุตานังอุปาโตสุขาสนาสุขาสังฆสัสสามาเกสัมมากันันตโพสุโขกาติโยเสโตจาเนตัสสามิงเยโกตาปฏิจายิโนสัมปันโนโสเสโตเทวมโนเสติวาลาปันติอันเตโจลติมาบาติจันติมาสนาโตกติโยตาปันติจายิตาปันติพระมโนตัมปติเตหัสสะอโลกัญญาปะละมาลัมหาสันตุเตปะละมันตานังวิสัสสะยัมเปเนปานังปะละมังสุขังนี่แหมเล่นรหัสเสน่ห์โตน่ะเดี๋ยววิโทนะครับเดี๋ยวตามเอาละครับหลวงพ่อนิมนต์หลวงพ่อเบิกโอ้อย่าสวดสัทธาปนมมือเนอร์พระเดชพระคุณหลวงพ่ออุดมศิริทัตน์ก็จะได้เป็นประธานเบิกเนตรสหัสเนโตเทวินโทติปจักขุงวิโสทยิสหัสเนโตเทวินโทติปจักวิโสทยิสหัสเนโตเทวินโทติปจักขุงวิโสทยิสัพเพพุทธาปาลาภตาปเจกานันจะยังภรังอรหันตานันจะเต
นาราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปาลาปันตาปเจกานันพาลังอรหันตานันจะเตเชนาราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปเจนันจะยังพลังอรหันตานันจะระนาราคังพันธามิสัพพโสเรียนเชิญเจ้าภาพเนอะแม่บัวเย็นจันทบถวายพระพุทธคุณกรรมพระพุทธพี่น้องศรัทธาตัวแทนญาติโยมนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่ถวายนี้ถวายพระพุทธก่อนพระพุทธปุ่นแล้วตะก้าอีแม่ตะเจ้าเลยกะไปด้วยปุ่นไหนของตัวเก่าด้วยนะลายลุ นั่นน่ะพระพุทธฮันน่ะเอาตามฮะกะเอาตามโต๊ะฮันน่ะน่ะการฮันตัวมันใช่กะน่ะสาธุอันนี้ตานกับพระพุทธรูปเนาะสาธุนะเรียนเชิญปนลงนานเกี่ยวมุนแม่เฟืองบุญเนอะมาจากแม่เฟืองอีปอประเคนหลวงปอใหญ่รูปที่หนึ่งปอผู้ใหญ่มาลุกขึ้นมารูปที่สองบ้านโยมแม่บัวขี้บัวเร็วแม่บัวเร็วกันเนาะแม่บัวเร็วชัยอุดรูปที่สามพี่น้องบ้านนี้แหมคนหนึ่งบ้านสี่หมวดเก้าอีแม่เอาสี่หมวดเก้ารูปที่สี่รูปที่สี่อีแม่โยมแม่อย่างก็แม่พิสมัยอันนี้รูปที่สี่เหรอรูปที่สี่เหรอแม่พิสมัยคนนี้เนี่ยแม่บ่เย็นเว้นไปรูปหนึ่งตั้งนะในแหมคนทั้งปุ่นเป็นอยู่ไกลเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยสถานแม่มีน้ำยาแล้วล่ะอันนี้ก็เป็นนั่นเจ้าภาพคุณแม่อย่างก็แม่ไปเย็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพมาเจ้าภาพคุณแม่สังวานตันเปงคุณโยมมนัสนันชัยลังสีพร้อมครอบครัวเปิ่นได้ไปสั่งทำเนาะพระพุทธรูปพระพุทธชินราชเป็นเปิ่นบอกว่าผสมเล็กน้ำพี่นะของเปิ่นทำมาถวายเพื่อจะเอาประดิษฐานที่ศาลากุฏิธรรมวิพัฒน์อนุสรณ์ซึ่งที่แรกท่านอาจารย์ใหญ่ก็จะเอาองค์ใหญ่ไปฮื้อแต่ว่าศาลาแล้วก็อาคารมันน้อยก็เลยกับโยมแม่เปิ้นว่าถ้าจะเอาองค์น้อยๆประดิษฐานโยมเปิ้นฮู้เปิ้นเลยยึดซื้อมาถวายก็ปูจามาถวายเนาะองค์นี้ 15,550 บาทนะก็องค์เล็กนั้นก็ได้ปูจามาเพิ่มเพื่อจะได้ประดับในโต๊ะหมู่บูชาก็ขออำนวยพรครอบครัวของโยมแม่บัวเย็นจันทบคุณประธานแสงดาวเป็นผู้ประสานมาอีกทีหนึ่งเนาะก็ขอขอบคุณนะที่แรกว่าจะซ้อเอาพระพุทธรูปองค์น้อยๆเต็มเนี้ยไปประดิษฐานก็ได้เป็นเนื้อนาบุญไปอย่างเหมือนกันเปิ่นฟังเปิ่นก็ซื้อมาถวายก็เป็นสิ่งที่ดีพระพุทธรูปเป็นสิ่งที่เขาเอากราบสาเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าเนาะศรัทธาต่อไปก็ครูบาอาจารย์จะได้เมตตาโมทนาเนอศรัทธาญาติโยมตั้งใจ5 ปอนด์
ยะถาวาลิวาหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชโตสัพเพปุเรนโตสังกัปปะจันโตปันนราโสยธามณิโชติระโสยธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัมปโรโควินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวันตนาสิเลสเนจังวุฒาปัจจายโนจัตตารมาวันตันติอายุวันโนสุขังอลังรัตนัตตายานุภาเวนรัตนาตายันเตอาจัสสะคารกัมปยาเวราโสกัสสันตุจมปันตาวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสัตโตชัยยสิทธิตานังลาภังโสติมังกายังสุขังบาลังสิริอายุจักวันโนจัมโพคังวุติจยสวาสัตวาสาจะอายุจะชีวาสินเดภาวันตุเตภาวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสสันดาโสติอัมภาวันตุเตอัมภาวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสสัตตาโสติอัมภาวันตุเตอัมภาวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสันดาโสติอาวันตุเตต่อไปจะได้พรมน้ำมนต์เนาะชยันโตโมทิยาโมเลสักยานังนันเดวันตโนเอวังตาวังวิจัยโยโหหิจัยยาสุจัยยามังกะเลอัปปาลาสิตาปันลังเกสิเสปัทวิปกะเลอภิเสเกสัพพวันดานังอังคัมปันโตปะโมทันติสุนากันตังสุมังคลังสุปัมปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตังพระมจาริสุปันตักขินังกายกรรมังวา
จากัมมังปันทังขินังปันทังขินังมโนกัมมังปันเนเตนเดมปันทังขินังปันทังขินังนิกตวานาลัมพันตันเดมปันทังขิเนครับพระสงฆ์แห่งกรรมนะครับหันตาตานิมายังพันเตอาบุสามะปาหุกิจจามยังพาหุกละริยายัสสถานิตุมเหกาลังมัญญาธาสาธุพันเตอ้าวไปหมู่กับบ้านกับนอนนี่ตีนอนมีเบลเลอะรอวันที่24นะนอนรอด้วยกันนี้เมื่อวานตีนั่งตั้งหลังเนอะช่วยกวาดช่วยเก็บเพียวก่อนก่อยกลับ อยู่ตั้งหน้าคนเท่ากลับบ้านเลยขอบคุณหลายๆเดี๋ยววันนี้วันค่ำเนาะขนาดนี่แบ่งเป็นยกนะของเดือนหน้าแหละอิ่มบุญล่ะตะกี้ไผ่ก็มาจ้าน่ะแม่ยังก็แม่ยังก็น่ะตีมาจ้าแล้วเปิ่นตะกี้ประเดี๋ยวนี้ปอสาธุได้เดี๋ยวฮือไอ้เบิ่มไปเอาเดี๋ยวต้องรอฮือใดก่อนก่อยไปน่ะบ่มไอ้บ่มไปเอาซีดีให้ตัวปีกับละซีดีมันจะซีดีอย่างก็แปดได้ตีเอาวางอันตีโต๊ะปีนี้เนาะมันจะอยู่เนี่ยตีหนังสือวางอยู่บนโต๊ะในที่ปีจัดรายการเนี่ยคอมพิวเตอร์อยู่ในอยู่ทางบนนั่นสีดำอยู่ในอันนี่มันขอบคุณหลายๆเนอะเดี๋ยวให้ไอ้เบิ่มไปเอามาให้นะแม่เด้อเหรอโอ้สุดยอดเลยบอกว่าปกติสุขภาพไม่ค่อยดีวันนี้ดีแบบผิดปกติจะได้มาวัดขอบคุณอันนี้โยมจากที่ไหนนะ มันห้วยฮีรีเหรอห้วยฮีขอบคุณอีแม่เนอะขอบคุณอีแม่หน้าตาแจ่มใสนะแม่ถนอมช่วยกันเก็บเป็นยางเก็บเป็นยางเพราะว่าอันนี่มีไผ่นักเจ้าได้ไหมหอมก๋วยเตี๋ยวแหละเจ้าเดี๋ยวไปอ่านอยู่ไปเช็คอยู่เจ้าน้ำมนต์เอากันอีไหมมาตักมาเอาให้มาน้ำมนต์ให้แม่ปนานตักให้เพิ่นละตักให้โยมนะตักน้ำมนต์ให้เพิ่นวันเกิดของไผ่ก็ลูกสาวแต่เจ้าวันเกิดไผ่ก็แม่บ่ขี้กะเร็วอายุวันโนสุขังพลังขอบคุณวันนี้เลยกะเปิดเตะทำให้วันค่ำเอาบุญให้เต็มที่เนาะอายุยืนแน่นอนนะได้ฟังเตะปิดของปล่อยอยู่บนกาปุ้นอันเจ้าเจ้าเปิ่นมีรถเข็นอย่าเก้าอี้มีรถเข็นก็ตู้ปีมีรถเข็นอย่าไปเนี่ยเดี๋ยวเอาไปออกก่อนเด้อเดี๋ยวหลักไปออกก่อนเดี๋ยวก็เอาเก้าอี้เขาแต่เจ้าเอาไปเขาไว้ใน
ฮะโทรศัพท์ไผ่อันยิบผิดไปอันบัดเดี๋ยวนี้โทรศัพท์อยู่ที่นี่ของไผ่เบอร์อย่างหู้นี่โทรศัพท์ปุหลองนานอยู่ที่นางตะกี้มีก่อนโทษได้ถุงกันเนาะมีโทรศัพท์ไผ่มีแผวรถเครื่องบุนี่ฮะของไผ่ฮะอ๋อนี่เรามีรูปดูเจ้าเดินเรานี่อ๋อตุ้ลุงดอนนึกอะ